กันมาใส่บาตรเฉพาะเจ้าวันนั้นที่บ้านของโยมแม่ลิโดยอยู่3 ปันป่ายสถารวมกับปัจจัยที่ได้ตลอดทางจากบ้านห้วยเลาะมาจนถึงบ้านป่าพลูบ้านบ้านห้วยละเนาะก็เอาไปรวมกับของที่โยมแม่ลิกับคณะของเปิ่นใส่บาตรในเจ้าวันนั้นก็ได้โอนเข้ามาแห่มโอนมาถวายเอามาใส่ตั้งบัญชีไว้จากนั้นก็ได้เดินทางไปที่บ้านของโยมแม่สายทองธัญแก้วเนาะโยมแม่สายทองเป็นแฟนรายการของคลื่นสีขาวมาเมื่อแล้วสตาหลายคนจะได้ยินเปิ่นโทรมาเปิ่นจะกำโครงกำกรกำข่าวกำเครือเปิ่นมีกรรมดีๆของศิลปินที่เปิ่นได้ประพันธ์บทข่าวจ้อยข่าวซอไว้ข่าวธรรมะไว้เปิ่นก็จดจำไว้ก็เอามามาในรายการตลอดศรัทธาจากหูจักเปิ่นก็มีโอกาสได้ไปแอวไปแวะไปหาเปิ่นก็เป็นบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะศรัทธาเรามีโอกาสได้ไปพบไปปะกับคนที่เปิ่นอยู่ในครอบครัวขึ้นสีขาวมาเมินเนาะเปิ่นอยู่ในครอบครัวขึ้นสีขาวมาเมินเปิ่นก็ได้เป็นที่หู้จักของคนตั้งหลายเปิ่นโทรไปหาอาตมาตลอดอาตมาก็คิดว่าจะคงจะมีสักครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปพบไปปะศรัทธาญาติโยมไปแอวหาเปิ่นถึงบ้านถึงจองจะเวลาเปิ่นโทรไปหาเขาจะได้หู้ว่าเปิ่นอยู่ที่ไหนบ้านของเปิ่นนะตัวหน้าตาเปิ่นเป็นยังไงเนาะก็สมใจนึกบางลำพูได้ไปหันแม่สายทองแล้วได้ไปหันแม่ลิแล้วได้ไปหันหลายๆแม่ที่บ่เคยได้หันกันกำเตื้ออย่างแม่ลินี่ความจริงก็หันกันบ่อยอยู่แต่บ่เคยได้ไปหันบ้านหันจองเพิ่นวันก่อนได้มีโอกาสไปได้หันบ้านหันจองของโยมแม่เพิ่นที่บ้านห้วยโทกเนาะอำเภอบ้านโฮงจากนั้นศรัทธาเมื่อมีศรัทธาญาติโยมจากสายยางเนอะอันตอนนี้ตั้งบริเวณตั้งตีอยู่ตั้งเพศนี่สายยางหายไปตุปีไผ่เตสายยางไปตั้งใดเอามาไว้ตีเก่ากำเดี๋ยวจะหดน้ำตั้งข้างพระธาตุตั้งอย่างเพศกำเนอะสายยางที่เอาไปจากตั้งข้างพระธาตุเพื่อเอามาคืนกันครูบาอาจารย์แจ้งเนอะเปิ่นจะอันใจหดน้ำที่ข้างพระธาตุใครเอาไปตั้งใดเอามาไว้ตีเก่ากำมันมาอยู่ตีเก่ามันก็ลำบากนะของมันเสาะหาอาจจะมีตีใจตีอื่นเนาะเสร็จแล้วก็เอาคืนมาจิบก่อนเราคือฟังว่าไปได้พบปะศรัทธาญาติโยมอย่างโยมแม่สายทองก็ดีโยมแม่เพนคนสู้ชีวิตก็ดีได้หันกันแล้วบ่เดียวนะแล้วก็โยมแม่สุแก้วโยมแม่สุแก้วศรีลาพรศรีเตี้ยนะอันนี้นี่ก็เขาก็ไข่หันเปิ้นได้เอาไปเอามาเดินทุดงครั้งนี้ไปได้หันกันเหี่ยมุดสถาแล้วอีกท่านหนึ่งนี่ได้ยินเปิ้นกันกิตติทรัพย์เรื่องลือเรื่องจื่อลือชาเป็นคนเท่าที่ใจถึงไปครับค่อยเปิ้นมีการมีงานมีกินมีตานของครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ไปก็คือปอทอนปอทอนแม่ตื่นบ้านแม่ตื่นได้ยินเปิ้นกันก็เลยมีโอกาสได้ไปที่อันเมืองลี้เนาะเมืองลี้ก็เหมือนกันสถานเมืองลี้นี่ที่แรกบ่ได้ตั้งใจว่าที่แรกตั้งใจจะไปตีตังเมืองลี้แต่พอเดินทางมาถึงแยกตีทุ่งหัวจ้างกับลี้ก็ถามญาติโยมว่าอาตมามีเป้าหมายจะไปวัดปากตังเจริญเดินตังใดดีเดินไปตังอันทุ่งหัวจ้างนี้ก็ว่าตังลี้อันใดใกล้กว่ากันมีเวลาแห่ม3-4 วันญาติโยมที่เปิ่นปะระหว่างที่อาตมาตัดอันลังเลอยู่3 แยกเนี่ยเปิ่นก็บอกว่าท่านอาจารย์ถ้าไปลี้นี่มันตันถ้าไปตังเพศนี่ตันอยู่ไปตังทุ่งหัวจ้างเถอะอีวะก็ตัดสินใจมาตังทุ่งหัวจ้างสถานพอสดมาตีป่าพลูมาตีบ้านห้วยโทกแล้วญาติโยมตังเมืองลี้แม่สุกันทา
โทรมาว่าโอ้ท่านอาจารย์โมอีแม่เขารออยู่ที่เมืองลี้เพ่อยากจะหันเหมือนกันลูกอาจารย์ว่าอินดูกันแล้วกะจำมาตั้งเพ่กะนะโทรมาบ่นน้อยใจกันก็เลยว่าอย่างไรดีก็ตัดสินใจให้ไม่ว่าเอาอย่างอีบ่ได้เดินจากแยกปุ้นมาก็เป็นยังแต่จะไปพบปะกับเปิ้นตีอำเภอลีเนาะนัดหมายกันว่าเอาอย่างอีเขาจะไปปะกับมูอีแม่เขาตีหน้าตีว่าการอำเภอลีก็พอนัดหมายกันเรียบร้อยก็เดินทางไปก็ยังมีแหมแม่หนึ่งโยมแม่ลัดดาเป็นเจ้าของร้านอาหารครัวมะพร้าวอำเภอลีเป็นแฟนรายการของคลื่นสีขาวมาเมินเป็นครอบครัวคลื่นสีขาวมาเมินวิทยุชุมชนคนเมืองลี้เปิดออกอากาศรายการของคลื่นสีขาวของเขาตลอดสถานก็ทำฮือสถายอีป่ออีแม่ตั้งปุ้นนี่เปิดฟังกันนักกันหลายเป็นหมู่บ้านเนาะซึ่งอาตมาเพิ่งได้รู้ว่าเปิดฟังกันนักก็ตอนที่ได้เดินทางไปถึงเนี่ยไปพบปะกับสถาญาติโยมพี่น้องบ้านหนองห้าตีอันเมืองลี้ตีนาที่ว่าการอำเภอพี่น้องตั้งหลังที่มีบ้านอยู่หลังที่ว่าการอำเภอก็มาล้อกันอยู่ที่หั่น10 กว่าชีวิตสถาซึ่งปัจจัยทั้งหมดของสถาที่เปิ่นฟังแน่นอนเพราะเปิ่นบอกว่าเขามาบ่ได้เพราะว่ารถที่แม่เป็นรถนั้นรถที่มาส่งที่เป็นรถเก่งเงียบกันมาว่าอันถ้าเป็นรถตู้คนจะมาหลายอยู่ท่านอาจารย์มีโอกาสอยากจะให้อาจารย์ไปนอนประจ้าบ้านอีแม่พ่องค่ะคนเปิ่นจะได้ไปใส่บาตรก็เลยบอกว่าเที่ยวนี้บาตันละอีแม่เฮยก่อยไปเที่ยวหน้าอู้กันที่ห้านเสร็จแล้วก็ไปที่บ้านของโยมแม่ลัดดาโยมแม่ลัดดาที่ร้านครัวมะพร้าวเนาะเปิ่นได้เลี้ยงถวายเพลที่ห้านตัวจากนั้นก็มีญาติโยมทั้งหมดที่เดินทางมาตัวเนี่ยก็มากินข้าวกินปลาโยมแม่ลัดดาเปิ่นเลี้ยงมดวันนั้นนะ10 กว่าชีวิตที่ปากันไปหันก็ไปเป็นการพบปะพี่น้องอำเภอลีเป็นครั้งแรกของอาตมาก็ดีใจพบปะกันแล้วก็ไปนอนที่ป่าจ้าบ้านนันป่าจี้ไปนอนไปจัดรายการที่ป่าจ้าบ้านป่าจี้หันวันนั้นสรุปแล้วบัดได้เดินสกรรมสถานเพราะจัดรายการ 3-4 ชั่วโมงตั้งแต่บ่าย3 โมงถึง5 โมงแล้วก็จากนั้นก็ทุ่มถึง2 ทุ่มนั่งจัดรายการเลยบ่มีเวลาได้เดินสกรรมเดินมาแหมวันจากป่าจ้าป่าจีมาที่ป่าจ้าบ้านแม่ตื่นระหว่างที่เดินทางมาโยมแม่สุกันธาก็โทรมาบอกว่าที่แม่ตื่นหั่นน่ะมีป่อหลวงนั้นเปิ่นเป็นแฟนรายการประจำไผก็ฮู้จักเปิ่นชื่อว่าป่อทอนว่าเขาก็ว่าเขามีเบอร์โทรเปิ่นอีแม่ถ้าอีแม่มีเบอร์โทรก็โทรเปิ่นแล้วเขาจะไปนอนที่ป่าจ้าแม่ตื่นวันนี้พอระยะทางแล้วน่าจะถึงอยู่จากนี้ไป20 กว่ากิโลน่าจะถึงก็อู้กันครับอีแม่เรียบร้อยชักจำลำป่ออันทอนเปิ่นโทรมาอันนี้ป่อทอนนะอีว่าอันนี้เขาอาตมาพระมหาสมชาติเขาจะไปนอนที่ป่าจ้าบ้านอีป่อเด้อแรงปะกันพุ่น5 โมงเขาจะโทรหาอีป่อมาต้องโทรมาเห็นแล้ว5 โมงเขาถึงไหนเขาจะโทรหาถ้าถึงป่าจ้าโทรไปอีป่อก็ไปหาที่ป่าจ้าแต่ถ้าเขาบัดถึงป่าจ้าเตือเขาอยู่ที่ไหนเขาก็จะโทรบอกเอาไปถึงงานกาดเมืองตื่นแม่ตื่นเนาะขับรถเครื่องมาไปแวะจอดอยู่หน้ากาดท่านอันนี้ท่านมหาแม่นก็หู้ยังไรก็หันธงนี่กันเปิ่นบอกว่าจะแบกธงมาทีนี้ก็บอกแม่นแล้วอย่างไรประเดี๋ยวนี้ปอบไปป่าจ้ามาแล้วบหันไผ่เสียคนก็จะไปหันอย่างเขากำลังเดินอยู่ก็พอพบปะกันเรียบร้อยโยมปอบเปิ่นก็ว่าเดี๋ยวปอบไปเอาขวาก่อนปอบจะไปนอนตัวอีนะเพิ่นก็ไปเอาขวาที่อันบ้านของเพิ่นเนาะบ้านของอีปอกก็อยู่แถวบ่อไก่จากอันตลาดแม่ตื่นตัวใดก็เพิ่นก็ไปเอาขวาที่บ้านเพิ่นมา
ไปเอาควาที่บ้านมาใส่ไต่มาพร้อมใส่ไต่ถุงปุ๋ย กระเป๋าเสื้อผ้าอย่างดีเอาใส่มาเต็มไต่โอ้ขับรถแซงเข้าไปอีปอครับอีแม่ซ้อนคนอายุ82 ปีขับรถเครื่องได้อยู่สถานว่าธรรมดานะเปิ้นก็ขับรถนำหน้าไปเอินใส่เฮาบักไก่น้อยเดียวไปเถอะเดินไป เดินโดยกลไปบักไก่นี่นะเล่นเอาขาหลักไปเหมือนกันจากตลาดแม่ตื่นไปจนถึงป่าสุสานป่าจ้าแม่ตื่นสถานไปถึงก็ปากันไปเที่ยวไปพัดบริเวณเมนเพราะศาลาเปิ่นปิดแป๊บขะแจมุดอีปอไปบอกเขามาเปิดไฟมาเปิดศาลาเขาก็หายเซ็บก็เลยบอกอีปอว่ามีปัญหาอีปอนอนที่นอนบนเมนนี่เนาะเที่ยวพัดบนเมนก็ปากันสองปอลูกนอนบนเมนหันนอนบนเมนโอ้เปิ่นว่านอนสบายอาจารย์อีปอนี่บอกกลัวกำแล้วไอ้เราบอกกลัวผีอีถ้าเป็นว่านะเป็นอายุ82แล้วไปกลัวมันอย่างแล้วเนาะอยู่มา82 ปียังบางหันเป็นตัวเป็นตินก็เถอะนอนโดยกันประจ้าแล้วก็อู้กันไปอู้กันมาอีปอเพิ่นก็บอกว่าวันที่วันปอก็อยากจะไปแต่บ่มีไผไปส่งถ้าจะเดินด้วยท่านอาจารย์ก็บ่ไหวก็เอาไปเอามาว่าเอาสายยางตัดตีต้นโพเนอะกับตีข้างเจดีย์นี่เนอะข้างเจดีย์นี่เอามาคืนกับข้างต้นโพสายยางขอกำจังพุ่นแล้วก็ตีเอาไปตะกี้น่ะเอาสายยางมาคืนกับท่านอาจารย์มาบอก2 รอบแล้วนะกระจายเอามาตีต้นโพนี่เนอะกับตีข้างเจดีย์ข้างประตูออกทางด้านนี่นะเอามาส่งจิมประกาศแล้วนะเด้อเข้าใจเดี๋ยวมาครั้งที่3นิ่มไหวแล้วเด้อเอาศรัทธาช่วยกันพอกำพระปีตู้เอาที่เอาไปตะกี้นะเอามาคืนเลยเอามาไว้ที่เดิมกำเนาะอาจจะเอาไปใจที่อื่นอยู่ถ้าใจแล้วก็ดีบัดแล้วก็ดีก็เอามาก่อนเถอะเนาะเอามาคืนก่อนช่วยกันหลายผู้หลายท่านช่วยกันหลายคนเนาะบางครั้งของต่างๆนี่มันก็จำเป็นจะรับซับเปลี่ยนกันไปเพราะจะอยู่ที่เก่าเนี่ยมันก็มันบัดถึงก็จำเป็นต้องย้ายไปเอามาคืนจิมเนอะรบกวนเอามาคืนกับท่านอาจารย์จะได้เอามาใจเอามาฮดแถวนี้เนอะแถวนี้มันแห้งศรัทธาญาติโยมที่มาถึงแล้วมาช่วยกันพอเนอะไปช่วยกันตอนนี้ตีเก้าอี้เนาะเก้าอี้มันเปียกเนอะศรัทธาทุกปีเอาไปทางผู้ถามที่อาจารย์ก่อนครับเอาไปแล้วล่ะไข่ตีมาถึงเนาะช่วยกันพอเนอะลูกเน้นช่วยกันพอตีเก้าอี้สีแดงแถวนี้ก็ได้เนอะเก้าอี้แถวตั้งหน้านี่มันเปียกเนาะมันเปียกมันเปียกหมอกเปียกเหมยเนอะก็ช่วยกันช่วยกันกันนี่เหี่ยกำช่วยกันมีผ้ามีอย่างไปเสาะหาเอาเนอะช่วยกันครูบาอาจารย์เป็นก็ช่วยกันอยู่ตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูก็ยังต้องทำเองเพราะบางส่วนเขายังบอกฮดกันแต่ท่านอาจารย์กว่าว่าเดียวถ้าคนมามันจะเป็นฝุ่นเป็นอย่างเนาะช่วยกันฮดกันนี่อยู่ช่วยกันเก็บกวาดแต่เจ้าก็เก็บกวาดปัดถูเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนพรมน้ำพรมน้ำมนต์เนี่ยก่อนโหดน้ำคือมันชุ่มฉ่ำเพราะมันเป็นฝุ่นละเอียดเนาะศรัทธาตอนนี้ช่วยกันเนอะพระสงฆ์องค์เนนของเฮาติมาถึงบริเวณวัดปากตังเจริญนี่แล้วทุปีทุอาวของเฮาก็ช่วยกันอยู่ช่วยกันพอกำเนอะทุปีหนุ่มทุปีเจริญท่านอาจารย์วันใหม่ก็มาช่วยงานกันตั้งแต่ตี 3 ตี 4แล้วเนาะมาช่วยกันสกรรมนี่ถ้าศรัทธาญาติโยมมาเขาก็ฮดได้แล้วเนอะทางด้านหน้าพี่แหมสัก
สักกรรมนี่ถ้าญาติโยมเปิ่นมาเขาก็บ่สามารถจะหดได้แล้วตอนนี้ก็ช่วยกันประพรมกันหดน้ำหดท่าเฮือเรียบร้อยหดน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะได้7 เก้าอี้เนอะ7 เก้าอี้7อย่างเฮือเรียบร้อยเตรียมผ้าไว้เลยลูกเนนเตรียมผ้าเตรียมอย่างไว้จิมมาช่วยกันตรงนี้เนอะนอกจากนี้ก็ศรัทธาพี่น้องชาวบ้านบางพ่องก็กำลังเอาหงตาลมาปอกก้าแม่ขายต่างๆปอกก้าเอาชุดสีสะปะสะเปดศรัทธาที่จำเป็นสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเปิ่นก็เอามาเนาะน้ำกาของขายมีงานอย่างอีกครูบาอาจารย์เปิ่นก็อยากจะสงเคราะห์บ่ได้ห้ามบ่ได้ปรามอะไรอย่างบ่เอากะจังรางวัลอะไรอย่างสักอย่างบ่คิดกะสถานที่แต่ก็ขอรบกวนหมู่เฮาช่วยรักษาความสะอาดเวลาตั้งของตั้งอะไรอย่างไว้ก็ขอให้ตั้งมันแบ่งปันสถานที่จิมแบ่งปันสถานที่สำหรับรถลาที่เปิ่นจะเตียวไปเตียวมาเพราะมีการขนของจะมีรถเข้าออกอยู่ก็รบกวนว่าช่วยกันพอช่วยกันดูแลจิมถ้าเฮามาตั้งชิดตั้งในพื้นที่ที่เป็นถนนหนทางมันก็จะทำให้ถึงเวลามาพบเธอเกิดการจราจรติดขัดมันก็จะเดือดร้อนเปิ่นเขขยับเปิ่นเขย้ายเดี๋ยวเขาก็จะโอ้อันของเต็มแล้วจะย้ายอย่างไรมันก็จะเป็นพิษเป็นเถียงครับอปพลคนที่เปิ่นจัดการสถานที่เนาะก็รบกวนเนอะรบกวนช่วยพินิจพิจารณาทำให้เหมาะให้ควรในเมื่อครูบาอาจารย์เปิ่นเมตตาให้เฮามาก้ามาขายแล้วเฮาก็อนุเคราะห์ดูแลพอกอยอย่างที่มันบดีบางามช่วยกันพอกันดูถ้ามากะกุ้มกะขายอย่างเดียวมันก็เป็นน้ำก้าของขายเฮาอย่างเดียวแต่ถ้าเฮามาหารว่าอันนั้นอันนี้พอจะช่วยเปิ้นได้ช่วยแหมก็ได้บุญไปตัวเนาะสถานี่ก็บอกกล่าวกันเนอะพี่น้องหมู่เฮาบ่ได้รังเกียจถ้ามาขายกับน้ำก้าของขายเลี้ยงครอบครัวลูกหลานตันเต้าเป็นประโยชน์คนมาเปิ้นหันของดีของมีราคาของจำเป็นเปิ้นก็จะมาซื้อมาหาอันนี้ก็อนุญาตให้มากะมาขายได้ตีบ่ได้หวังบ่ได้ห้ามเนาะแต่ว่าขออย่างเดียวต่ออันช่วยกันดูแลจะให้มันกีดขวางการจราจรขอบคุณครับสถานบุญทั้งหลายเน้อโยมพ่อโยมแม่ที่เดินทางมาถึงแล้วบางพ่องก็ช่วยกันดูแลห้องน้ำห้องท่าปัดกวาดเช็ดถูห้องน้ำห้องท่าได้บุญใหญ่เนอะเตรียมความพร้อมอย่างบักครบอย่างบักปุ้มตีห้องน้ำห้องท่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ดีอย่างก็ดีเนอะถ้าหมู่เฮาตีเป็นครอบครัวขึ้นสีขาวมาถึงก่อนช่วยกันพ่อกันก้อยเพราะบางครั้งบางทีครูบาอาจารย์ก็บ่ใจงานเดียวเนอะงานสถานที่นี่ตอนเราเตรียมกันมา10 กว่าวันนะได้ขนาดนี้บ่ใจว่าคนเป็นร้อยเป็นพันช่วยกันนะคน3-4 คนช่วยกันมีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่อยู่ในวัดในวาสถาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาแห่งส่วนหนึ่งช่วยกันจัดช่วยกันตั้งช่วยกันเลี้ยงช่วยกันวางไว้ให้มันเรียบร้อยวันนี้ก็วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องพร้อมที่สุดแล้วนะพร้อมบ่พร้อมก็ต้องพร้อมอันใดบ่กุมบ่ปอก็คงจะปอแต่ส่วนสถานที่ต้องเรียบร้อยต้องสะอาดสะอ้านพร้อมที่จะต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงพี่น้องต่างเมืองฝางถ้าจะเดินทางมาแล้วเนาะโยมแม่จงดีเชื้อกันทาพร้อมกับพี่น้องเมืองฝางทราบว่าโยมแม่จะมา3-4 กันรถตู้พี่น้องต่างเชียงไฮ้เนาะเวียงป่าเป้าโดยเฉพาะเวียงป่าเป้าทราบว่าตอนนี้เดินทางออกมาแล้วเนาะโยมแม่จีรพันธ์โมป้อแล้วก็หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเฉพาะสายงานของโยมแม่จีรพันธ์โมป้อนั้นทราบว่าตอนนี้มีอยู่3 ตู้นะตะวานี้แม่แจ้งมาว่ามี3 กันตู้แต่ว่าของหลวงปู่แหมก็มีอีกส่วนหนึ่ง
เนาะน่าจะหลายตู้อยู่เหมือนกันนะสำหรับของหลวงปู่หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินนั้นก็จะมีแหมส่วนหนึ่งรถส่วนตัวไอ้อย่างเนาะก็จะมีแหมตู้หนึ่งเนอะแล้วก็ตังตะวานี้มีสายงานของจมแม่จงดีเชื้อกันทาเปิ่นแจ้งมาที่อาตมาส่งไลน์มาเดี๋ยวขออนุญาตดูไลน์ของเปิ่นรู้สึกว่าจะมีศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นให้ดูไลน์ของเปิ่นรู้สึกว่าจะมีศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นให้หอมมาผ่านโยมแม่จงดินดีเปิ่นก็ท่าฟังตีบ้านว่าอันตั้งปุ่นเปิ่นได้ฮับและยังเอกกันเนาะ โยมแม่เปิ่นก็แจ้งมานี่ว่าท่านมาหามีโอกาสประชาสัมพันธ์แจ้งให้เปิ่นทราบจิมเนอะว่าปัจจัยนั้นอีแม่โอนไปให้แล้วนะเปิ่นโอนมาแล้วแต่ว่าเนาะศรัทธาญาติโยมอาตมาขอดูคำว่าเป็นรายการของไผ่พ่องโยมแม่จงดีเชื้อกันทาตะวาเปิ่นส่งมา เป็นแม่โยมแม่จากอำเภอฝางเนอะศรัทธาญาติโยมแม่บัวพัดแม่บัวพัดทำบุญดังนี้แม่บัวพัดกุหลันจ้ะแม่เดี๋ยวนี้ล็อกไปจื่อไม่นี่แม่บัวพัดกุหลันบ้านต้นสารฝางถวายอาจารย์สมชาติ200ทยายท่านพระครู200นะเป็นกาน้ำกาไฟแล้วก็ถวายวัดม่อนฤาษี200ประกาศถึงแล้วโยมแม่เนอะอันนี้เปิ่นร่วมบุญมาเปิ่นฟังอยู่ตั้งบ้านตอนนี้ตั้งพี่น้องเมืองฝางเนาะนักตะวาที่เปิ่นรวมยอดกันได้นั้นรวมทำยศเป็นยอดอยู่ที่2,900นะ2,900โอ้ดูอันนี้มาเอาบุญก่อนตันนี่มาล้างห้องน้ำเรียบร้อยเลยนะคุณโยมน้ำเพชรเนาะอันนี้ก็เป็นคนใจบุญสุนทรทานผมไม่เอา แม่เอามาลาไปห้องจื่อเป็นพิษจะเปลี่ยนจื่อเป็นว่าเอาติ๊กเห็นว่าสุมาเตยโยมแม่เอามาลาแม่ลิมเนาะโยมแม่เอามาลาสุบาโยมแม่เอามาลาหน้าคล้ายกัน2คนพี่น้องนี่โยมแม่เอามาลาเราจะไปอาบน้ำอาบท่าก่อนมาล้างห้องน้ำแต่เจ้าราชธาตั้งแต่ตี 4ป่ายแล้วนะรวมยอดตังเมืองฝางนะโยมแม่จงดีแจ้งมาตะวาได้2,900แล้วแต่วันนี้ยังเพิ่มเติมมาแหมอยู่ดูยอดเงินเข้าถ้ามาอีกจะส่งรายชื่อและโอนเลยทีเดียววันนี้มีปฏิบัติธรรมพุทธรักษาอนุโมทนาบุญนะสำหรับโยมแม่จงดีเชื้อกันทาสายบุญผู้นำบุญสะพานบุญของเมืองฝางดูแลพี่น้องต่างเมืองฝางนะพี่น้องต่างเมืองฝางบางครั้งเปิ่นมาบ่ได้เปิ่นไปบ่ได้เปิ่นก็จะฝากที่โยมแม่ โยมแม่จงดีนะคอยส่งมาฮื้ออันนี้ก็โยมแม่จงดีก็แจ้งมาแล้วสำหรับสายงานของหลวงปู่เนาะวันนี้ก็จะนำมาถวายกับท่านอาจารย์พระครูที่วัดปากตางเจริญเลยหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินบัดเดี๋ยวนี้ก็จะมี3สายงานเนาะที่เขาสมทบรวมกันบัดเดี๋ยวนี้จะเอาร่วมกันนะหลวงปู่ว่าท่านอาจารย์สมชาติทุดงมาส่วนหนึ่งของหลวงปู่ส่วนหนึ่งของพี่น้องเมืองฝางส่วนหนึ่งเอามาเปาะกันว่าเปาะกับเปาะเนาะเปาะกันก็จะได้หลายหน่อยคนละเล็กละน้อยถวายกันก็เป็นได้นามครอบครัวคลื่นสีขาวของอาตมาภาพนั้นพี่น้องเมืองฝางก็โอนผ่านมาทางวัดปากตางเจริญแล้วก็แจ้งมาที่อาตมาก็มีสถานปัจจัยเฉพาะของพี่น้องลำปางเนาะแล้วก็ของหลวงปู่ก็เช่นเดียวกันก็ปัจจัยเฉพาะเวียงป่าเป้าเพราะมีติเปิ่นโอนมาจาก
ที่อื่นก็มีคุณโยมปิยมาศเนาะอันนี้หอมเหือกับโยมแม่แก้วแม่แก้วบ้านทุ่งบ้านหัวตุ่งสามัคคีเป็นโอนมานี่160 บาทอนุโมทนาบุญเนอนี่ก็แม่ยายเย็นตาปิ๋วแจ้งมาว่าวันนี้จะมา2 ตู้โยมน้องบุญที่ราโยธาก็แจ้งมาว่าน้องก็จะออกเดินทางแล้วนี่บุญที่ราโยธาอยู่บ้าน4 หมวด 9สถาบ้านหนองยางบ้านหนองยางโยมน้องบุญที่ราโยธาแล้วก็โยมแม่ศรีนวลสุรินทร์มงคลจากบ้านหนองยางก็จะเดินทางมาแล้วสกรรมก็คงจะถึงนะประมาณ8 โมงป่าย9 โมงป่ายก็น่าจะถึงแล้วก็มีศรัทธาญาติโยมจากบ้านฟ่อนเนาะจากบ้านฟ่อนจากบ้านทุ่งหัวจ้างบ้านโถกหัวจ้างบ้านทุ่งหัวทุ่งสามัคคีบ้านนาฟานบ้านนาดูบ้านนาดงอันนี้จะมากันจากลำปางวันก่อนปนานมุนบ้านแม่เฟืองซึ่งเป็นแฟนรายการมาเมินแล้วศรัทธาญาติโยมอีป่อว่าอีป่อก็ไปนะตู้อีนะตะวานี้โยมแม่ทาโทรมาว่าท่านอาจารย์บัดเดียวนี้บัดได้ไปแล้วอย่างเอาแม่ไปมีอีป่อเอาอันโควิดมาแปดกัน ติดวัดเห็นแล้วมีไผไปตัวแล้วนะก็เป็นอย่างเนาะถ้าฟังอยู่ทางบ้านก็อนุโมทนาบุญกับปหลวงนานเนอะขอบคุณหลายๆที่ตั้งอกตั้งใจจะมาแล้วก็มีอุบัติเหตุมีโรคภัยเกิดขึ้นก็มาบ่ได้มาก็กว่าจะเอามาแปะเปิ้นก็บ่มาละนะมาก็เป็นอย่างฟังอยู่ทางบ้านอนุโมทนาบุญกับอีป่อเนอะอยู่ยังบ้านยังจองก็ยังติดตามให้กำลังใจโอนปัจจัยโอนสตังมาช่วยอยู่หลายท่านหลายคนเปิ้นก็โอนปัจจัยมาช่วยตลอดนะสถาอาตมานี่เป็นอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ครูบาอาจารย์เป็นสื่อกลางให้ครูบาอาจารย์เนาะระหว่างศรัทธาญาติโยมกับครูบาอาจารย์เป็นมีกินมีตามที่ไหนอาตมาภาพและตุลุงยองส่วนใหญ่ก็จะทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญเนี้ยให้ศรัทธาญาติโยมเปิ้นได้รับทราบเพราะถ้าบ่มีไผทำสื่อกลางตรงนี้นะครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่เปิ้นบางครั้งบางทีก็อาจจะบ่สะดวกในการจะแบบที่อาตมาและตุลุงเนี่ยกันเนาะอันนี้โยมแม่จงดีเพิ่มมาแหมแม่บัวพัดอันนี้ไปทางใดยอดอันนี้ยอดแจ้งไปตะกี้แล้วเนาะเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเนอะอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับโยมแม่จงดีที่แจ้งไปให้กับทางท่านอาจารย์พระครูสุเมธโยมแม่จงดีนี่ร่วมบุญอาหารที่ท่านอาจารย์พระครู 2,000 บาทแม่จ้อยเมืองใจ100 บาทแม่ศรีนวลสิทธิวัง100 บาทแม่นิพามูลเทียน100 บาทแม่บัวพัดกุรัน200 บาทแม่สายทองที่ยศ200 บาทวิสาแม่ของทองสายหนองยาวแม่อุยสาวันนั้นไปแล้วไปแอวบ้านอีแม่แล้วแม่อุยสา100 บาทแม่ของคุณโยมสายทองหนองยาวรวมกันเป็น 3,000 แม่จงดีต่อยอดอีก200เนี่ยเป็น 3,000ท่านพระครูสุเมธนี่อันนี้อีแม่เปิ้นบอกว่าขอเลขบัญชีน้อยนะท่านพระอาจารย์พระครูก็คงจะส่งไปแล้วลงทานสำหรับพี่น้องจากตังเมืองฝางเนาะส่งภาพลงทานมาวันนี้ลงทานเมืองฝางเตรียมกันเนาะตอนนี้ก็คงจะเดินทางมาถึงแถวพื้นที่แถวตังเจียงดาวเจียงดาวตังแถวเพละนะพี่น้องตังเมืองฝางถ้าแม่บุญปันห้วยงูในนะแม่บุญปันใต้เหียงถึงไหนแจ้งบอกจิมเนอะวันนี้เปิ่นมีของหวานลู่นี่หันนั้น
กล้วยข้าวต้มมัดนี่ข้าวต้มมัดเนาะแม่บุญมีตาเหียงถึงที่ไหนแล้วแม่บุญปั่นตาเหียงถึงไหนแล้วแจ้งจิมพี่น้องต่างเมืองฝั่งกำลังเดินทางมาเนาะแม่ยายแสงล่าเก้าอี้เปียเดี๋ยวจะต้องเช็ดตะกี้เพราะว่าหดน้ำอยู่กล้วยเปิ่นงามแต่แม่อมาลาแล้วอย่างไรเอารถเครื่องมากะเจ้าเอารถอย่างมาแล้วรถจะนั่งไปเกมเนี่ยนะมันอย่ามาจับแล้วจะไปเปลี่ยนขวาที่ไหนเดี๋ยวนี้ไม่ใบหรอกจะสาธุนะแม่เนอะขอบคุณหลายๆบุญรักษาให้แม่อยู่ดีมีสุขได้ทำห้องน้ำห้องท่าล้างห้องน้ำห้องท่าเนี่ยศรัทธาญาติโยมบุญใหญ่บุญหลวงเนอะคนใดจังเอาก็ได้คนได้มันจังคนได้มันสนใจก็มันได้นะคุณโยมสุรชาติโอนมาแห่มพระอาจารย์ครับผมและครอบครัวจะร่วมทำบุญอาหารพระสงฆ์ที่วัดม่อนฤาษีด้วยครับผมโอนเงินเข้าบัญชีมาแล้วอันนี้จะต้องโอนไปให้เปิ้นนะโยนเข้ามา600 บาทอนุโมทนาบุญเนอะอาหารพระสงฆ์วัดม่อนฤาษีแม่ทองเครือชัยคันธานางสาวธัญพัฒน์กีรตาพันกุลแม่บุญปั่นมาแล้วเจริญปอนอีแม่ถึงไหนเจ้ากำลังถึงที่ไหนก็บ่ฮู้มาแต่งถึงมาแต่งอยู่เจ้ามาถามเขาถึงไหนเขาหมูวันนี้ได้กินข้าวต้มมัดแน่นอนเจ้าเดี๋ยวจะท่าข้าวต้มมัดเนอะเจ้ากินอย่างเตี้ยจะท่าข้าวต้มมัดอีแม่กันเจ้าเดินทางปลอดภัยอีแม่ก่อยมาเจ้าแม่บุญปันตาเหียงเดินทางมาแล้วนี่ศรัทธาญาติโยมเริ่มทยอยเดินทางมาแล้วได้ฟังเสียงตะกี้โยมแม่ซิมมุนีแก้วโยมแม่ซิมมุนีแก้วเจริญปอนนี่แม่ว่าอย่างใดแม่ซิมมุนีแก้วครับแล้วจากลำปางล่ะนี่ไงอันของสีเหลืองแล้วเห็นอยู่เด้อหอมอย่างก็น้อยกันเทศเจ้ากันเทศ100แม่ซิมมุนีก็อันหอมดีว่ากันอันละห้องน้ำตัวเองเจ้าก็เปรียบอันว่าหวังได้สีตัวเองเนี่ยลูกไปลืมเนอะเจ้าอย่างละร้อยเนาะไปเก็บตังเอาตังนาโอเคได้เลยแม่จัดตุเนอะจัดตุพี่น้องไม่ทราบเสมอว่ายังได้เจ้าเจริญปอนนะก็จะโอนให้ตังไปร่วมทำบุญที่ม่อนฤาษีกันเนอะเจ้าสาธุบุญอีแม่อยู่ดีมีสุขไปของไปมีแค่คนเดียวเนี่ยมันเป็นยังฟังอยู่แต่ว่ามันมีไปเนาะมันเป็นยังกะอนุโมทนาบุญไปเนอะฝากใจไปร่วมบุญกันนะเจ้าสาธุบุญฮักษาเจ้าสาธุเจ้าศรัทธาญาติโยมแจ้งให้ทราบว่าฟังกันอยู่เนาะขอบคุณเนอะพี่น้องตังเวียงปะเป้าล้ออีแม่ถึงไหนประเดี๋ยวนี้แจ้งให้ทราบด่วนโยมแม่จีราพันธ์โมป้อโยมแม่บัวรวยเริงจริงโยมป้อโยมแม่โยมป้อทั้งหลายพี่น้องตังวังเหนือเนี่ยวันนี้อันตังวังเหนือชมรมผู้พิการอำเภอวังเหนือโยมแม่ปราณีวัฒนาสวัสดิ์ก็จะมาเจริญปานแม่วันนี้เทพพนมมาจากเจ้าแม่แม่ถึงไหนแม่เขายังบอกก็เชื่อแม่เขาจะเอาข้าวจีมานั่งแม่เขาจะเอาข้าวจีมายังไม่เข้าใจมาแล้วหิวข้าวเนี่ยข้าวจีนี่บัดนี้จะถึงยังจะถึงไหนเชื่อตายแล้วกว่าจะมาถึงมันก็อิ่มแล้วก็ทั้งเพียเข้าใจมีโต๊ะกันเนาะมีกะว่าต้องห่วงเจ้ามีกะหามมาก็ชอบพี่น้องเวียงป่าเป้าจะเอาข้าวจีมาสาธุ
เจ้าวัดสาเจ้าเอาแม่วันนี้เทพพนมพร้อมคณะจะเอาข้าวจีเวียงป่าเป้ามาเนาะวันนี้ปะท้อนได้กินข้าวจีแน่นอนข้าวจีเวียงป่าเป้าเนาะต่างศรัทธาญาติโยมจากเวียงป่าเป้าเนอะหลวงปู่ร้องถึงไหนแล้วหลวงปู่นี่ปฏิทินเท้ามาวันนี้ก็จะจ่วยเนอะถ้าเอามาวันนี้ก็โอ้จ้าพ่องได้ข่าวว่าอันเล่งทำอยู่นะกว่าจำแล้วนะปฏิทินของดีอันปฏิทินของหลวงปู่มิเหมือนของใครนะมันเหมือนอย่างไรหลวงปู่โอ้มันมีคาถาว่ะคาถาอยู่ในหันปฏิทินของหลวงปู่นี่อันถ้าใจสุดปีแล้วก็เอาใส่กรอบได้ว่ะมีหัวครูบาอาจารย์อยู่หันครบเลยศรัทธาโอ้หลวงปู่ตั้งใจทำงามเด้อศรัทธาอาตมาหันแบบที่เปิดอันได้ส่งมาให้แล้วปกปฏิทินศรัทธาได้ปูจาปฏิทินของหลวงปู่เนอะเอาเต่าปีแล้วก็30 ปีก่อนก็30แล้วนะปูจาเพื่อจะเป็นการใจใจในการที่หลวงปู่ไปสั่งพิมพ์ก้าอย่างก้าต่างๆเนาะเสี่ยงไปหลายหมื่นเหมือนกันนะที่สำคัญก็คือเราจะได้ร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างวาบูรณะเสนาสนะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆในวัดวาอารามวัดม่อนจอมพอของหลวงปู่ตัวศรัทธาปฏิทินเฮาต่างได้ทำบุญตัวนะคะเนาะที่สำคัญก็เป็นปฏิทินที่บอกเลิกงามยามดีอย่างต่างๆหมดแบบล้านนาแบบเมืองเหนือของเฮาจะขึ้นบ้านใหม่วันใดจะแต่งงานวันใดจะค้าขายอย่างใดเนาะจะทำพิธีมงคลวันใดถึงจะเหมาะจะสมวันใดมันเป็นวันเก่ากอง10 กองนะวันใดที่เป็นวันใจอย่าโจกวันมหาโจกวันมหาลาภมันอยู่ในหันมดตามแบบเบ้าของงานต่างล้านนาต่างเหนือเฮาเนาะโอ้ศรัทธาพี่น้องต่างลำปางฟังอยู่รู้นี่เจริญปานโยมแม่ปราณีแม่เอาสาวอันหนึ่ง30เจ้าแม่บ้างอันแม่เอา30 อัน30 ใบเจ้า30 ใบเนาะเอาบันห้วยนี่พ่อแม่ใครย้ายนั้นเป็นว่าจะหอมให้เป็นคำเจ้าห้องน้ำย้ายอย่างก็ย้ายนั้นแม่ได้โอนแม่ย้ายนั้นสมบูรณ์นะเจ้าแม่นั้นสมบูรณ์แหละอีแม่จะหอมตัวใดก็แม่ย้ายนั้นสมบูรณ์นี่100ที่ห้องน้ำนะเจ้าทำบุญห้องน้ำแล้วก็ทำบุญที่หมดหรือสี100เจ้าแม่นั้นสมบูรณ์เนาะเจ้าสาธุนะแม่เนอะเจ้าบุญฮักษาแม่มณีแม่ปราณีเจ้าแม่ปราณีแม่สมใจปีบ้านใหม่ถึงไหนแม่พระเจ้าถึงไหนแล้วอยู่ในต้นมิโลอยู่ไหนตรงไหนอยู่วัดนะตอนนี้จัดรายการอยู่นอกเพกาจ้ารับปิงรับปิงก็กดไปก่อนเดินทางอาจจะอยู่ในช่วงสัญญาณบ่ค่อยดีเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะก็เดินทางกันมาเรื่อยๆภัยเดินทางถึงไหนแจ้งให้ทราบกันเนาะตังเวียงป่าเป้านี้ออกเดินทางมาส่วนหนึ่งแล้วแม่บัวรวยแรงจริงแม่จีรพันธ์โมป้อแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงเนาะเป็นน้องตังเวียงป่าเป้าเนอะหลายท่านแม่ลาพรก็ทราบว่าได้มานะโยมแม่ลาพรจากเวียงป่าเป้าเหมือนกันเนอะแม่ยายเย็นตาปิ๋วแม่ยายเย็นแม่สมใจเนาะนี่เป็นมาด้วยกันเนอะตังแม่สมคิดราชบุรุษหรือว่าแม่บัวเงินร้านต่องลาดนานี่วันนี้อีแม่บ่ได้เอาลาดนาไปหนาท่านอาจารย์มันบัดสะดวกนะนั่งรถเปิ่นมาเป็นยังขอตัวมาก็พอแล้วตัวได้มาช่วยการช่วยงานเปิ่นก็พอเนาะตอนนี้ล้อตุลุงมานี่สตาโคศกประจำงานโคศกลักเป็นอย่างใดบอกว่าตะวาถ้าจะอ่อนแก่เต็มทีเพราะว่าตะวานี้ท่านตุลุงนี่เพิ่งออกกรรมปริวาสมาถึงวัดก็ไปปะกันพอดีบักคืนก็มาปะกันที่นี่
โอ้จะกลับไป พอดีตุลุงจะกลับนี่อาตมาก็เข้าไปหาท่านอาจารย์วรรณชัยอยู่รถจับทีแรกว่าจะเปิ่นเอารถปิกอัพไปส่งตุลุงแล้วอาตมาจะลวดติดไปลงป่าจ้าตัวเอกะโอ้เร็วมาแห่มกรรมตุลุงมีแล้วเขาว่าขี่รถเครื่องไปแล้วอ่ะ ซ้อนรถเครื่องไปแล้วบัดเจ้านี่มาจำเดียวนี่เนอะอันคนขับรถอันประสานกับท่านอาจารย์วันไวประสานตุลุงกันครับตุลุงยองเนาะจะได้สลับสับเปลี่ยนกันตุลุงเปิ้นโอ้ไปมีแฟนครับแฟนรายการเป็นนักแฟนรายการที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองเวลาไลฟ์สดกาเวลามีงานถ่ายทอดสดอย่างนี่บ่ได้ยินเสียงตุลุงเปิ้นจะง่อมหาตุลุงกันเปิ้นจะเข้าใจเข้าใจจาตุลุงเนี่ยเปิ้นเป็นคนที่ชำนาญในพิธีกรรมพิธีการต่างๆเนาะโอ้แม่สุขคำปะแล้วเจริญปอนอีแม่เจ้ามาลูกมาก็วันนั้นแม่ได้ไปห้อมวัดวัดหมอนฤาษีแม่ได้พาไปเจ้าอันลูกออกคือแม่200เด้อวัดหมอนฤาษีเนาะอาหารเนาะแล้วก็วัดประจันเจริญหอมแล้วเนาะวัดหมอนฤาษีได้หอมเจ้าแม่ปักจันเจริญโอนแล้ววัดหมอนวัดหมอนฤาษีนั่น200แล้วก็แม่เอาอันเธอลูกเดินทาง300เด้อเจ้าแม่เป็น500แล้วก็อันเจ้าเธอต้องคอยโอนเธอลูกงัดจัดการได้เด้อเจ้าแม่เดี๋ยวจะพักตนให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าวันผูกจะไปถวายวัดหมอนฤาษีแล้วแม่เจ้านั่นวัดมาขึ้นได้วัดหมอนฤาษีเนี่ยได้หอมนะเจ้าบุญรักษาเด้อแม่เด้อเจ้าขอบคุณโยมแม่เจริญปอนแม่ทิพย์กาพังไม่จ่าเจ้าอันนี้ของอนุโมทนาตัวนี้เจ้าอันนี้ตังนั่นเจ้าโอนไปแล้วเจ้าแม่หันแล้วได้เอาหอมให้แม่เรียบร้อยแล้วเจ้าสาธุเนอเจ้าซ่อมกาเห็นเนอะกาพังกับซ่อมกาเห็นกะเจ้าสาธุโยมแม่เจ้าเป็นน้องบรรแรงศรีปีดาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางคุณโยมสุรชาติบอกว่าฟังอยู่อาจารย์ชัดเจนดีนะเจริญปอนโยมแม่เล็กกาพังกับซ่อมกาเอกโยมแม่เล็กรับแล้วแม่เล็กปาวลีอินสุวรรณแม่จะขอท่านมาช่วยร่วมบุญกับท่านคิมกับตู้ลุงดอยนะเจ้าแม่จะโอนสตังค์บ่ต้องโอนเตี้ยบ่ท่านมาแวะหาแม่ที่ร้านมาแวะดีกว่าแม่จะเอาหนังปฏิทินล่ะแม่จะเอาปฏิทิน10 เนาะแล้วแม่จะหอมท่านรวมกับท่าน300ของตู้ลุงเนี่ย300แม่จะโอนตังไป1,000โอนไปให้ท่านคนเนาะเจ้าได้เจ้าแต่วันนี้จะไปซ่อมใยของหลานสาวที่รับปริญญาอยู่นะเจ้าเพราะจะลืมท่านละก็จะลืมกันนี่นั่นเนาะเอางานมันยุ่งดินดูแลลูกหลานได้ไหมสาธุเนอะเจ้าขอบคุณจะจัดให้แม่จิมเนอะเจ้าแม่เจ้าแม่จะโอนให้ท่านแล้วกันแล้วแม่จะโอนให้นะเจ้าแม่สาธุเจ้าแม่เล็กปาวลีอินสุวรรณเนอะร้านปลาสวยงามหน้าบิ๊กซีลำปางคุณโยมแม่เย็นใจคำเจริญปอนแม่ย่าเจ้าอันพ่อมหาแม่นาที่เปิดจังโอนสตังไปเปิดเอามาพาเปิดคือห้องน้ำวันการมันหนีลอยแล้วก็ลูกสาวแม่มันกำลังไปสแกนหน้าตะวันนี่มันสแกนนานแล้วล่ะกะเจ้ากำลังไปสแกนหน้าแล้วเปิดพามา300ฮื้อมาหาไปเนี่ยอย่าหำ200เดี๋ยวจะโอนไปฮื้อเด้อเดี๋ยวจะเอารวมกับอาหารรวมปักตังเจริญรวมการเดินทางหมดจะทำบุญให้เปิ่นถึง3 ปีงานแล้วท่านมหาจะมาบ้านแบบไหนเลี้ยวงานไหนแล้วงานวันที่22แต่ว่าจะเดินกลับนะแล้วงานแล้วก็จะเดินกลับเที่ยวนี้จะเดินไปเดินกลับมาเจ้าไม่เข้าใจเจ้าแม่อันถ้าว่า
มันมาหามามันจะยำเดี๋ยวนี้แม่ไปบอกคือเปิดหมู่ญาติพี่น้องมันมีหลายคนเดี๋ยวแม่จะไปบอกคือเปิดจะมาล้อกันทีเดียวบ้านแม่นี่แน่เจ้าดีละสาธุเนื้อแม่เนื้อไว้ตาเจ้าเนาะเจ้าบุญรักษาแม่เย็นใจคำบ้านทับหมากอำเภอเมืองจังหวัดลำปางอนุโมทนาบุญขอบคุณกับอีแม่เนื้อท่านอาจารย์วันใหม่ ติดต่อตุลุงได้แล้วยัง โอ้อีแม่ลืมยังลืมปิดกันนี่ไม่ใช่ สถานเนอะเอาพี่น้องเมืองลี้มีไผมาจ้าวันนี้นะมานั่งท่านี่คนเนี่ยพี่น้องเมืองลี้นี่พี่น้องเมืองลี้น่าจะมาแอวหาการพ่องหน้าเนาะสถานตอนนี้เนอะบรรยากาศตีหน้างานตีวัดปากตางเจริญตอนนี้ศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ตึงคนหนุ่มคนกำตึงลูกหลานได้มาช่วยกัน7 กวาดปัดถูเนาะตะกี้ก็หดน้ำพรมน้ำเพราะว่าถ้าห้อมพรมนี้มันเป็นฝุ่นคนมานักมืดนะว่าเอามาบอกตัวอย่างเนาะศรัทธาญาติโยมที่มาถึงแล้วเนื้อไผ่จะสืบชะตานะก็เขียนชื่อเสียงเลี้ยงน้ำแล้วก็เอามาหยอดใส่อันไหนบอกหยอดนี่ชอดใส่บาทหลวงเลยนะนึกว่าบาทน้ำเราบ่ใจละเจริญพรแม่เฉลียวร่องนอดตัวไอ้แม่ท่านแม่ไม่ได้พร้อมจักบาทท่านพร้อมมุดเต้นแม่ได้ก่อนอ่ะแตนได้กะ จะไปลืมใจนะวัดการเจริญหน่อยแล้วเขาเอาหมดเลยสีหน่อยเดี๋ยวแม่ค่ะนะโอ้เนื้อเลยเดี๋ยวตอนนี้แม่ว่าเป็นวัดนะว่าแฮมไหมแม่เฉลียวเจริญหน่อยประธานอาจารย์น้องหมดเลยสีหน่อยแล้วแต่จะโอนให้ท่านรู้เนอะสาธุบันทึกไว้แล้วจะได้จำเลยนะก่อนนะจ้ะศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้โยมแม่เฉลียวร่องนอดเนาะโทรมาโยมแม่บ่ได้มาเนาะบ่ได้ไปแล้วเป็นวัดตึงตลาดไม่ใช่วัดเนี่ยต้องเอามา8หัวได้ไปนะไอ้ขนมแม่เสาสุดาจันทร์มาอยู่ห้องบ้านเฮาแล้วมั้ยล่ะแม่เสาสุดาจันทร์มาละอีน่ะอยู่ห้องบ้านเนอะศรัทธาญาติโยมเนาะพี่น้องจากตังแม่ขาจารย์เวียงปะเป้าความจริงติหลวงปู่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่นี่เวลาอาตมาอยู่ถ่ายทอดสดอีปันโทมาได้เนาะวันนี้ก็จะต้องเดี๋ยวต้องไปไล่จดพอไผ่พ่องติเปิ้นฮือหอมฮือเปิ้นนี่นะหอมห้องน้ำหอมอาหารเนาะวันนี้ก็จริงๆแล้วก็เน้นติของวัดปากตางเจริญของเขาแต่ศรัทธาญาติโยมบางส่วนนี่เปิ้นก็อยากจะฝากให้หอมติวัดบ่อนฤาษีวัดบ่อนฤาษีวันผูกทั้งหมดนะศรัทธาติเปิ้นอันร่วมพิธีอยู่ภาคกลางคืนที่มานอนด้วยกันนี่เขาจะไปตานไปตักบาตรติวัดบ่อนฤาษีด้วยกันแล้วก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่วัดบ่อนฤาษีด้วยกันในวันพรุ่งนี้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านอีแม่พืชใจใดไหลใจตันไข่ร่วมบุญกับครูบาอาจารย์เปิ่นแต่เปิ่นมานักมาหลายอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารก็ได้เนอะศรัทธาแจ้งมาได้เนาะครูบาอาจารย์เปิ่นก็ทำงานด้วยกันนั่นแหละท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรก็ถือว่าเป็นผู้ที่ดูแลเนาะดูแลช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์การงานของท่านอาจารย์ใหญ่พระครูสุเมธธรรมเสวีมาโดยตลอดมีครูบาอาจารย์กลุ่มที่เปิ่นทำงานด้วยกันอาตมาภาพได้รับใจเปิ่นก่อหันวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ในกลุ่มนี้เปิ่นช่วยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคนใดจ้างอันใดก็ช่วยอันนั้นชุดสีขาวมาแล้วนั่นมาจากต่างใดต่างจังหวัดกะมาแล้วชุดสีขาวมากันแล้วเนอะภัยที่จะร่วมสืบชะตาวันนี้เขียนชื่อเสียงเรียงนามใส่ในกระดาษเนอะแผ่นกระดาษมีบริการก็อีปอแผ่นกระดาษ
มีติโต๊ะกล่องอำนวยการเขียนเรียบร้อยแล้วก็เอาเน็บกับปัจจัยเหียเนาะแล้วก็เอามาใส่ในสลุงหลวงนี่เนอะบาเดียวนี้บ่มีไผไปนั่งตั้งกลางสักคนนะมีสลุงหลวงนั่งให้เฮาจะตาวันเดือนปีเกิดของท่านจะอยู่ในหันแล้วถ้าเขามาได้ก็อีแม่จะเขียนให้ลูกให้หลานไปโอ้จะไปเป็นอย่างเนาะเขียนไปเลยนะอันกับปุจจาต่อใดป่อแล้วแต่เจตนาเนาะเอา400-500 ตัวตะกี้หันของอีป่อ1เขตของคนอื่น400-500เนาะอีป่อนี่เอาเปรียบกันนี่อันนั้นกันเนาะเอามาแล้วแม่เลี้ยงใหญ่ลูกตั้งใดมาเนี่ยเอาแม่เกษณีป้านายมาแล้วเราหันใจไก่ทรงผมนี่เหมือนไผนี่มาแล้วอีแม่ศรัทธาญาติโยมมาแล้วเนอะผ้าแห้งมาหน่อยปะทอนมาทานี่ ปะทอนมาทาพี่น้องฝ่ายต้อนรับนะฝ่ายรอต้อนรับพี่น้องเมืองลี่เมืองตื่นมาถึงก่อนนี่วัดขนาดเดียว เขาไปนอนพุ่น2-3 วันแล้วอีลูกบอกให้เขานี่นะพี่น้องต่างเมืองลี่เมืองตื่นมาถึงก่อนแล้วนะเขียนวันเดือนปีเกิดเนอะศรัทธาญาติโยมเอาไปจอมในสลุงหลวงหั่นในบาทน้ำมนต์หลวงหั่นเขียนให้ลูกให้หลานตัวก็ได้เนอะลูกหลานที่เปิ่นจะอันมาใส่บาทนี่นะเอาใส่เอาเขียนชื่อเสียงเรียงนามให้เปิ่นแล้วก็เอามาใส่ในสลุงหลวงนี่เนาะก็ต้องขอบคุณเนอะศรัทธานาบุญท่านเจ้าทั้งหลายที่โทรแจ้งมาว่าโอ้เดินทางแล้วถึงหั่นถึงนี่ก็จะได้หู้นะว่าโอ้ไผมาพ่องแม่ครูลาวันกุยคำได้แจ้งมาว่าอีแม่ไปก่อนแล้วท่านอาจารย์นี่นะเจริญปอนแม่เฉลียวมีเพิ่มอยู่กะตะกี้บัดจบตะกรรมลืมหยังจะหอมวัดตะการเจริญ100แล้วก็มนต์400แต่ก็จะหอมผ่าน100นะเดี๋ยวแม่อุ่นกันรู้เด้อ300ได้เลยเนอะแม่เนอะอนุโมทนาบุญโยมแม่เฉลียวจากร่องนอดเนาะตอนนี้ศรัทธาตังเพก็เวลา7:08 นาทีเนอะเวลาที่พิธีอย่างต่างๆก็9 โมงครึ่งศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงที่ไหนแจ้งแล้วก็ตั้งที่มาถึงแล้วเนอะอีป่อยอีแม่ตั้งหลายที่จะสืบผู้ราชตาอย่างเนาะเขียนจู่เสียงเรียงนามของท่านเรียบร้อยแล้วก็เอาครับผมอาจารย์ครับเขียนเรียบครับผมครับผมอาจารย์ครับเนอะศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ตั้งหลายที่เปิ่นก็ทยอยเดินทางมาถึงแล้วเนาะตอนนี้สักจำลำตุลุงเพิ่นก็จะมาเนอะตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนแต่ตอนนี้มีภาระมีธุระเพิ่นเลี้ยงลูกหลายเนาะพระภิกษุสงฆ์องค์เนนสามเณรน้อยตีวัดพระธาตุดอยน้อยอยู่กันหลายตุลุงนี่มีหน้าที่ตื่นเช้ามาต้องดูแลลูกพระลูกเนนทำกับข้าวกับป่าหากับข้าวกับป่าคือลูกพระลูกเนนฉันเรียบร้อยถึงจะมาได้ประมาณ8 นาฬิกาก็คงจะมาถึงที่นี้ตอนนี้ก็จะสำรองไปก่อนเป็นโฆษกงานขั้นรายการตุลุงไปก่อนเนาะมาตังเพศเนอะศรัทธาญาติโยมแต่เจ้ายุงนักแก่ลำไป สดไปอยู่ตีแจงบ่เดี๋ยวนี้ยุงบ่พอมีแล้วก็จะอยู่ตั้งกองอำนวยการไปแล้วเนอะไผจะมาให้มาหอมมาได้เลยเนอะไผจะมาเอากระดาษจะเอามาเขียนซองมาเอาซองได้เลยเขียนซองจะเสิร์ฟโหราจตาเขียนจตาวันเดือนปีเกิดนะโห
วันเดือนปีเกิดของท่านเอาไปจอมในบาทหลวงบาทใหญ่ท่านเอาไปจอมในบาทหลวงท่านใดเนาะศรัทธาญาติโยมที่มาถึงแล้วเนาะแม่ครูป้านายแม่ครูเกษณีได้เดินทางมาพร้อมกับคณะกับญาติธรรมของเพื่อนแล้วอนุโมทนาบุญคนมาเจ้าก็ได้บุญก่อนเนอะ คนมาเจ้าได้บุญก่อนคนมาบรรลุก็ได้บุญบรรลุนะมาถึงมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันศรัทธาขณะนี้ต่างที่วัดปากต่างเจริญของเฮาเนาะศรัทธาเริ่มทยอยกันมาแล้วเนอะชุดสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาทยอยมากันหลายท่านหลายคนแล้วโดยเฉพาะที่เป็นอยู่ใกล้ๆตั้งเชียงใหม่ตั้งแม่ริมแม่แตงตั้งแม่ออนสันกำแพงหางดงพี่น้องสันปะตองพี่น้องจำตองดอยหล่อของเฮานี่โอ้ก็มากันหลายแล้วพิธีจะเริ่มประมาณ9 โมงเกิงนะพิธีเป็นทางการแต่9 โมงเกิงเสิร์ฟโหราจตาฮือกับศรัทธาญาติโยมครอบครัวของเฮาคลื่นสีขาวของเฮาท่านอาจารย์เป็นผู้ที่มีเมตตาโอ้จะสิ้นปีแล้วก็อยากจะฮือคุณงามความดีต่างๆที่เฮาสั่งสมอบรมกันมาตลอดปีนั้นแล้วก็เอามาแบ่งมาปันกันเอามาสืบชะตาศรัทธาญาติโยมบางท่านบางคนตลอดปีป่วยกระซอกกระแซะป่วยอดแอดกันแล้วก็บ่มีโอกาสจะได้ทำบุญสืบชะตาเฮือกับตัวเก่าเพราะว่าการจะสืบชะตาแต่ละครั้งแต่ละครานั้นมันก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างอยู่ศรัทธาญาติโยมนิมนต์พระสงฆ์ตลอดถึงเครื่องในการสืบชะตานั้นก็ต้องครบต้องพร้อมต้องอาศัยกันตะเตรียมกันบางคนก็เลยบัดได้เนี้ยเฮือตัวเก่าเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาตลอดปีอยากจะทำท่านอาจารย์ก็หันว่าโอ้ก่อนจะสิ้นปีนี้สืบชะตาฮือกับศรัทธาญาติโยมครอบครัวคลื่นสีขาวญาติโยมตั้งหลายเป็นเหี่ยกรรมก็อาศัยโอกาสในช่วงนี้ที่หมู่เฮาได้มาพบมาปะกันโดยเป็นงานประเพณีของวัดต่างๆเจริญการส่งน้ำพระธาตุส่งน้ำพระเจ้าทันใจแล้วก็วันนี้จะมีการปล่อยโคมเนาะที่ท่านอาจารย์ได้แจ้งไปในรายการกำหนดการอย่างต่างๆช่วงของตอนเจ้านี้จะมีการสืบชะตาการห้องน้ำพระสงฆ์ฉันเรียบร้อยแล้วศรัทธากินข้าวกินป่าแล้วไผ่จะไปพักผ่อนจะไปแอวจะไปวัดหม่อนฤาษีก็ไปจะไปวัดหม่อนห้วยแก้วก็ไปแอวแสวงบุญกันหรือจะไปพระธาตุจอมตองก็ได้จะไปท่านอาจารย์วรรณชัยขุนแปะก็ตันอยู่เนาะไปตันแต่ว่ารถจะต้องดีหน่อยขึ้นดอยไปหรือว่าจะไปกันที่อันวัดพระธาตุดอยน้อยติตุลุงยองเปิ่นอยู่นะก็ขึ้นไปแอวได้วันนี้อาตมาภาพเองจะมีครอบครัวจากตังลำปางโยมแม่โยมน้องเปิ่นจะมาก็จะปาเปิ่นไปแสวงบุญปาไปแอวจะเลินปอนอีแม่อันนี้เขียนแล้วเนาะโอ้สาธุโยมแม่อำไพคำสุขเปิ่นถวายร่วมบุญกับโครงการทุกดงเตยเนอะก็จะได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพห้องน้ำเตยกันอีแม่ได้บุญได้กุศล2 ต่อถวายอาตมาก็เป็นบุญอีกส่วนหนึ่งอาตมานำไปถวายแหมอีแม่ก็ได้บุญด้วยกันไปเนาะขอบคุณอนุโมทนาบุญกับแม่อำไพคำสุขเนอะขอบคุณอนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงวันนี้ได้ร่วมบุญได้ร่วมกุศลสร้างบุญด้วยกันคนเฮาเป็นว่าการที่เฮาได้มาพบปะกันนั้นมันบ่ใช่เรื่องบังเอิญบ่มีอะไรอย่างบังเอิญในโลกใบนี้เฮาเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็ดีเฮาได้มีเรื่องทุกอกทุกใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ดีศรัทธาญาติโยมล้วนแต่มีสาเหตุล้วนแต่มีเหตุที่มันเคยเกิดมาก่อนแม้กระทั่งการได้พิษพองบ่องใจกันนะที่จองกรรมจองเวรกันมาเพิ่นก็บอกว่ามันบ่ใจแค่เป็นเฉพาะชาตินี้ที่ผ่านมามันก็เคยเป็นอย่างอันมาก่อน
ฉะนั้นตามหลักการของพระพุทธศาสนานั้นเปิ่นบ่ให้ผูกถือตื้อเวรกันบ่ให้ได้ถือโทษโกรธกันจนจองเวรจองกรรมกันเพราะมันเป็นสิ่งที่จะติดตัวเข้าไปข้ามภพข้ามชาติก็ต้องรู้จักในการบริหารจัดการบ่ให้มันเป็นบาปเป็นกรรมที่ผูกพันพัวพันกันไปต้องให้อภัยในพุทธศาสนาสอนให้คนทั้งหลายรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันคนเฮามนุษย์ย่อมจะมีความผิดพลาดสี่เท้ายังรู้พลาดนะนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะสัตว์สี่เท้ายังรู้จักผเลิศศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นนี่เขาก็ต้องมีอย่างผิดพลาดไปก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันต้องบัดถือโกรธโทษโกรธกันบัดถือกรรมถือเวรปล่อยวางปล่อยวางให้อภัยการปล่อยวางนี้ศรัทธาญาติโยมต้องฝึกต้องฝนเหมือนกันนะเวลามีคนมาด่ามาว่ากาหรือว่ากระทบกระทั่งกันด้วยประการอย่างกันแล้วแต่ถ้าเขาบัดถือโทษโกรธเขาถ้าเขาปล่อยวางได้ง่ายเขาก็สบายใจเร็วแต่ถ้าปล่อยวางบ่ได้นะเขาด่ามาเขาด่าตอบเนี่ยมันก็จะเป็นเรียกว่าก่อเวรก่อการทะเลาะวิวาทมีการทะเลาะวิวาทมันก็ความสุขมันก็หายไปทะเลาะวิวาทมันบ่ได้จบนะศรัทธาโกรธกันเกลียดกันด่ากันบุกกันตีกันนี่เอาไปเอามาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีเป็นความพ้องร้องกันถึงลงถึงศาลก็มีเสี่ยงเงินเสี่ยงทองบางครั้งอาจจะบ่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าทำข้อบาดหมางเคยฮักกันเคยชอบกันเคยเข้าใจกันแต่ต่อมานั่นพิษข้องมองใจกันด่ากันกลายเป็นบาคบบาจาบาอู้บาจากันแล้วโกรธเกลียดกันไปก็มีอันนี้อย่างใดจ้าหอมอย่างเอาประกาศให้หน่อยเดี๋ยวจะเอาใส่เขียนแล้วยังเขียนแล้วโอ้ลูกที่ไหนตั้งใดมาโอ้คนก้านแก้วสุพรรณคนก้านแก้วมีเสื้ออันขาวเนาะเสื้อขาวยาวๆมีก่อนเอาให้ปวดหลวงนี่ก็มาก้านแก้วหมื่นอภัยขายผ้าสิ้นผ้าเม็ดเราถวายวัดปากตางเจริญ100 บาทอนุโมทนาบุญเนอะแล้วก็นายเมืองทองนางอุบลชัยพรหมมาบ้านป่าตานอำเภอป่าซางลำพูนขายผ้าขาวพื้นเมืองเหมือนกันอนุโมทนาบุญเนอะเอาใส่หีบใส่ตู้ไว้เลยอนุโมทนาบุญนะศรัทธาญาติโยมโยงไปโยงมาปฏิทินทั้งหลายปฏิทินที่ไหนขอมาเล่มแล้วเอาปฏิทินมาเล่มหนึ่งพอก่อนสาธุปฏิทินแจกกะของท่านอาจารย์กันค่ะสาธุจ้ะถ้าปฏิทินของหลวงปู่นี่มันตันอีนะอันนี้ของท่านอาจารย์เอามาแจกโอ้นี่วัดปากตังเจริญโอ้วัดนางแลนี่เป็นพระธาตุเนาะโอ้อันปฏิทินพระธาตุเจดีย์จำลองสร้างถวายพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลสร้างถวายโดยหลวงพ่ออินผลอินทพโลพุทธศักราช 2559 เปิดสร้างมาจนถึง 2566 เอาพระธาตุที่ไหนพ่อมีมดเนาะจะทานปฏิทินล้านนาอันนี้เอาไว้แจกมืดปุณเนอร์อันนี้มีปูจาแต่มีแจกเนาะศรัทธาที่มาถึงแล้วเนอะห้องน้ำห้องท่าใครจะไปชมห้องน้ำใหม่ก็ไปพอเลยเนอะห้องน้ำใหม่ต้องสวยงามเนอะศรัทธาแม่ครูไปพอเห็นปะงามเหลือของงานปตท.ก่อนนะไปพอได้เลยเนอะวันนี้โยมแม่อมราก็มาเพียวมาพัดปัดกวาดเธอตั้งแต่เจ้าล่ะมาตั้งแต่ตี 4ป่ายแม่อมรามาเพียวพัดปัดกวาดห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็กลับไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนควาพุ่นละนะ
ห้องน้ำซึ่งท่านอาจารย์ได้สร้างใช้เวลา1 เดือน พอดีสถานเจริญปอนอีกไหมร่วมบุญล่ะจะเอาแม่กล้าผ้าเนาะแม่เลี้ยงลูกทางใดมาโอ้คนดอยหล่อนี่เนาะ แม่กล้าขายผ้าบ้านดอยหล่อร่วมบุญมาชื่ออะไรหยังใส่ไปแล้วชื่อหยังก็รอดคำอุปนันแม่รอดคำอุปนันอนุโมทนาบุญแม่รอดคำเนอะอยู่ดีมีสุขคือได้มั่งมูลตุนเต้าได้มาห่วมกินห่วมตานกับครูบาอาจารย์ที่วัดปากตางเจริญในวันนี้ขอให้แม่ได้อยู่ดีมีสุขคือได้มั่งมูลตุนเต้าได้เป็นเจ้าทรัพย์เจ้าของทรัพย์สินเนืองนองเงินทองไหลมาเทมาเนอนิมนต์ฉันเจ้าละอีปอจะสลับสับเปลี่ยนนี่เนาะได้ปอนานมาเดี๋ยวตอนนี้เปิ่นจะฉันที่ไหนเตรียมพร้อมแล้วยังโอ้หน้าศาลาเนาะเอาไปฉันก่อนเอาตอนนี้ปอนานเปิ่นมาแล้วเปิ่นจะได้สลับสับเปลี่ยนบอกเวรบอกเคนใหม่คือครับปอนหลวงนานกำเดียวก็ตุลุงยองจะมาก็จะได้สลับสับเปลี่ยนกันต่อไปเอาเจริญปอนอีปะครับขอความสุขความเจริญมีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนชาวพุทธชาวทั้งหลายในช่วงเจ้านี้นะครับเขาก็มีการเตรียมบอกว่าเป็นสถานที่ก็ดีเครื่องอุปโภคบริโภคทางวัดก็มีกันถึงกรรมการถึงศรัทธาช่วยกันเพี้ยวช่วยกันปัดเพื่อจะได้ต้อนรับบรรดาคณะศรัทธาสาธุชนที่จะได้เดินทางมาร่วมในงานสืบชะตาราศีว่าเต้าแต่นั้นกลางค่ำกลางคืนของคืนนี้เวลา 18:39 นาทีหรือว่า 19:39 นาทีก็จะเป็นการสวดอิติปิโส108 จบซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่4ซึ่งคณะศรัทธาวัดปากกลางเจริญพร้อมทั้งท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากกลางเจริญก็ได้จัดเพื่อมีการทำบุญสืบชะตาราศีและสวดอิติปิโสซึ่งเป็นปีที่14แล้วฉะนั้นก็เชิญชวนจะคณะศรัทธาทั้งหลายต่างบ้านต่างจองต่างจังหวัดบอกว่าจะเป็นลำพูนเชียงรายลำปางแพร่น่านได้ยินเสียงนี้แล้วอยากจะมาร่วมในงานสวดอิติปิโส108 จบของทางวัดปากตางเจริญแล้วก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้มาร่วมกันนะครับขณะนี้ก็มีสาธุชนศรัทธาท่านทั้งหลายต่างบ้านต่างจองก็ได้ทยอยเดินทางกันมายังวัดปากตางเจริญเริ่มทยอยกันมาบอกว่าจะเป็นศรัทธาต่างเชียงใหม่ตังลำพูนตึงลำปางนะครับเพิ่นก็เริ่มทยอยมาเพิ่นเดินทางมาไกลครับเพื่อจะมาเอาบุญเอากุศลร่วมกันกับทางวัดปากตางเจริญเมื่อมาถึงแล้วก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้ใส่ขันแก้วทั้ง3 ขันดอกไม้หลังจากนั้นเขาก็นั่งรอเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีในงานสืบชะตาราศีซึ่งจะมีขึ้นในสายๆของวันนี้ประมาณเวลา9:30 นาทีนะครับเราจะได้เริ่มพิธีทางศาสนาได้เริ่มสืบชะตาราศีคือกับบรรดาศรัทธาท่านทั้งหลายนะครับพร้อมทั้งกันนี้เวลากลางค่ำกลางคืนเวลายามแรงมานะครับก็จะมีการสวดอิติปิโสโดยพระสงฆ์จำนวน300 กว่ารูปในค่ำของคืนนี้ที่เพิ่นจะได้เดินทางมาสวดอิติปิโสเพื่อเป็นสิริมังคละหรือว่าสิริมงคล
กับศรัทธาท่านทั้งหลายนะครับ ที่ได้มาร่วมในงานสืบชะตาและงานสวดอิติปิโสของวัดปากตางเจริญนะครับบุญกุศลนั้นเมื่อเขาทำแล้วมันตึงบันดีไปไหนนะครับเพิ่นว่าสุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะครับสุขนั้นเป็นสุขตั้งใจครับท่านที่เคารพสุขตั้งใจเขาบัดสามารถที่จะเสาะตั้งอื่นได้นอกจากเขาจะได้มาทำบุญร่วมกันเพื่อแสวงหายังบุญกุศลอันที่เราอาจจะได้เอาไว้เพื่อเป็นภาระปัจจัยเป็นบุญกุศลที่ตัวเรานะครับบอกว่าจะเดินทางเดินทางไปทางใดขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ด้วยบุญกุศลนี้ที่จะทำให้เราได้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายบัดเต้าแต่นั้นก็ยังจะได้ความสุขทางใจแห่งอย่างหนึ่งคือเราจะได้เกิดตึงหาว่าโอ้เราได้มาทำบุญร่วมกับวัดปากตางเจริญป่นมากันรวมกันหลายตึงต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านต่างอำเภอนะครับบอกว่าในจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นแม่แตงแม่ริมอำเภอฝางเป้านะครับดอยหล่อจอมจองนะครับก็มาร่วมกันทำบุญสุนทานในวันนี้นะครับร่วมกันมาสืบชะตาราศีร่วมสวดอิติปิโสร่วมกันโดยพระสงฆ์ทั้งหมดกันก็มี300 กว่ารูปในค่ำของคืนนี้เวลา18:39 นาทีนะครับอาจจะเป็นพิธีการสวดอิติปิโสนะครับในช่วงช่วงสายนี่นะครับก็อาจจะเป็นการสืบชะตาราศีโดยพระสงฆ์องค์เจ้าที่จะเดินทางมาโปรดเมตตาสืบชะตาราศีที่วัดปากตางเจริญจำนวนพระสงฆ์ถึง39 รูป39 ตนบ่ควรพลาดละโอกาสอันที่เป็นบุญกุศลอันนี้เนอะอันนี้ได้ยินเสียงนี้แล้วก็มีใจอยากจะมาร่วมในงานจังวัดปากตางเจริญแล้วก็ออกจากบ้านจากจองของท่านมาได้นะครับเวลามันก็คืบคลานไปทิกๆนะจากชั่วโมงก็เป็นนาทีจากนาทีก็จะเป็นวินาทีมันขยับเข้าไปใกล้เวลาของการที่เราจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับบุญกุศลนั้นเมื่อเราทำแล้วมันจึงบัดนี้ไปไหนนะครับท่านที่เคารพทั้งหลายเหมือนกับเราทำอันใดก็ได้อันนั้นเหมือนถ้าปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกพืชก็จะได้พืชผลที่เราปลูกไปดังนั้นฉะนั้นวันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีของสาธุชนนะครับที่จะได้มาร่วมกันทำบุญในงานสวดอิติปิโส108 จบนะครับในตอนค่ำตอนเย็นเวลา18:39 นาทีนะครับเวลาของการที่เราจะได้มาร่วมสวดอิติปิโสกับพระสงฆ์ถึง300 กว่ารูปนะครับบนจะได้เดินทางมาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านได้เดินทางมาในวันนี้เดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายที่หลายหนเหมือนกันนะครับตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้นะที่เพิ่นจะได้เดินทางมาร่วมในงานสวดอิติปิโสของวัดปากตางเจริญฉะนั้นทางวัดปากตางเจริญก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนสาธุชนคนเจ้าพุทธเฒ่าทั้งหลายนะครับไล่มาร่วมในงานกุศลครั้งนี้งานกุศลของวัดปากตางเจริญนั้นได้จัดเป็นงานประจำปีผ่านพ้นมาแล้ว13 ปี13 ครั้งโดยกันครั้งนี้เป็นครั้งที่14ปีที่14ที่หมู่เฮาคณะศรัทธาท่านทั้งหลายก็จะได้มาร่วมกันนะครับสำหรับคณะศรัทธาที่เดินทางมาต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับต่างอำเภอก็ดีเดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยงานจะเริ่มขึ้น
อ
พระอาจารย์ชาสุภัทโทผู้ถือธุดงค์เดียว
อันนี้ก็กระเดียวนักเรียนรอดก่อนไล่ดงเนี่ยกะใช่กะนึกว่าบ้านเป็นด่านเมืองกับอีกต่างงานปดจานก็ก็งานนี้นะทุลุงผมน้ำหนักลดไป2 กิโลการจะรับพักผ่อนเมื่อวันก็เดียวเปิ้นโถห้องแต่เมาะอีนะอดเอาพี่นานเสิร์ตนี่ก็เป็นกำลังสำคัญทางวัดนะเป็นประชาสัมพันธ์ได้เวนตาลได้เพราะเปิ้นเป็นนักร้องเก่าแล้วนักมวยเก่าด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะพี่นานเสิร์ตนี่ทีมงานของแดงศรีวิชัยดูนะโปรโมเตอร์ค่ายมวยดังจากแดงศรีวิชัยวันนี้ยินดีต้อนรับพี่นาน74นึมัคคณายกจากวัด7 ลินพี่นานมาแต่เจ้าแล้วจะได้มาเป็นโอกาสน้อมเวรเกณฑ์ตาลเนาะเจริญพรจ้ะก็เดี๋ยวท่านผู้ช่วยจัดให้เนาะเดี๋ยวโฮงตาลท่านสอนนาเรศทำลงทิพยคุณเอาโฮงตาลมาแถมแล้วมันดึงกว้างเนี่ยเพื่อใจอันสถานที่กว้างหน่อยด้วยโฮงตาลของท่านสนะ วันนี้มาปัดจิตอาสาเนี่ยเนาะจิตอาสานี่ศิษย์วัดพระบาทอุดมเนี่ยพี่นานจิตอาสาเนี่ยกระเดียวห่อเนอร์น้องรอดอมาดังเวตั้งตัวอาจารย์มาตะกี้น้องเจจัดที่ไหนน้องเจเอ้ยจะจัดที่บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้รอดอน้องกะน้องรอดอขอมาให้เรามาเลยดูลุงอ่านก่อนเนาะเอาแล้วแหกหมานก่อนตามนี้เดือประกาศรายชื่อรายนามนะแล้วก็บอต่อแต่นั้นก็มีนายกว้างนางเดือนจอจันนี่ตานห้องน้ำจำนวนแถม1 ซองตานไปหน้าตัวเนาะจอจันนี่ตระกูลก็อยู่ทางวังกู่ปะนึกนะเอาใส่ไหนเอาจอมนี่กะทางวังกู่นี่ก็จอจันก็มีนักเนาะโอ้อันนั้นขึ้นสีขาวทางใดนี่มากันเป็นแลบเชิญตอนนี้เลยนะอาจารย์มีอย่างเพิ่มเติมอันนี้อำนวยความสะดวกลดกันเนาะจะมากันหลายนายอยู่กันโอ้มาสาวไปรถน้องจากสองแคววิทยาคมเนอะอาจารย์เพิ่นนำมาสาวกว่าท่านด้วยกันจะมาอำนวยความสะดวกให้กับรถลาเนาะก็เดียวเอาจัดไปแล้วนะจัดเป็นจุดได้เนาะจัดเป็นจุดขอบคุณอาจารย์เนิ่นนำนักเรียนรอดอจากโรงเรียนสองแคววิทยาคมน้อมนำเอาละอ่อนมาจัดระเบียบรถมาแห่งการรถจิ๊บนี่มันก็หันเหรอโอ้รถแลนด์รูเวอร์เลยนี่ เอาจัดระเบียบรถเลยในรถอาจารย์เนาะเอามาแล้วอันนี้พ่อบุญตันป่าไล่จากเจดีย์3 ยอดเนอะมาเจ้าวันนี้เจดีย์3 ยอดมาแล้วก่อนหน้าเนาะลำเลียงมาเลยตอนนี้น้องจากรอดอมาเอานกหวีดมาตัวกันเนาะ เป่านกหวีดตัวอปพลฮอตัวนึชลบมาจัดระเบียบรถมากันเป็นแลบนี่พอเนอะอีแม่เขา เพราะฉะนั้นญาติโยมตะกี้พวกแกวัดว่าภัยจะสืบจะตาเนาะอีพ่อก็ดีอีแม่ก็ดีลูกเปิ้นมาพ่อแม่ได้มาเขียนชื่อฮั่นเดี๋ยวพี่หนันมานี่ก่อนจะอ่านจิตอาสาถ้าภัยจะเขียนแล้วเอามาใส่ในบาทหลวงบุญเนอะบาทนาบุญนะอันนั้นบาทใจบาทน้ำมนต์นะบาทซอง โอ้แม่น้อยอินยาสีมาแล้ว อันนี้โอ้สลีมอมจื้นเมียงขอบคุณแม่เนอะเดี๋ยวเขียนชื่อก่อนดียิมประกาศอันนี้กันเทศก็ศรัทธาญาติโยมอันนี้หมายมีเนอะสกุลคำฟูชัยชนะนะแก้วคำมูลสุริยะ
วงศาอันนี้เปิ้นเป็นนั้นจิตอาสาเด้อคณะญาติร่วมทำบุญน่าจากสารปีฝางลำพูนเชียงใหม่ดูไปอยู่หลายบ้านนะร่วมทำบุญมาแบบ1 ซองครับนี่แต่พระเจ้าปูจาขันตั้งเนื้อธรรมยตาอาจารย์ท่านพระมหาก็จะไปตั้งหลักตั้งลำไปเดินมาทำไมนะตั้งหลักตั้งลำที่สุสานบ้านห้วยทังเนอะเพราะว่าเปิ้นก็ยังเตียวยังนี่เด้อเปิ้นเตียวล้ำมาเปิ้นจะปิกไปเตียวใหม่จะถึงนี่ประมาณ9 โมงเนอะอันนี้กันภัยจะร่วมทำบุญกับต้นธรรมยตากับท่านมหามาปักยอดนี่เลยเน้อโยมเนอะอันนี้มันการเทศเนาะขอบคุณเนอะอันนี้แม่น้อยอินยาสีเอาเมียงมาถวายตุลุงตัวภัยจะสืบจัตตาขันตั้งแล้วก็ขันตั้งธรรมยตาตัวแล้วก็ตามอัธยาศัยเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไปเบอร์โทรศัพท์ต้องเขียนลง เอามาใส่ที่บาทหลวงเนอะแต่ถ้าทำบุญธรรมยตานะพี่นานปักทำแล้ว ต้องขอบคุณเนอะตอนนี้ทางผู้ช่วยว่าท่านนันเลศทำลงที่พิยคุณเปิ้นเอานาฬิกาหลวงมาครับขอบคุณเนอะท่านสสเนอะกระเดียวประเดี๋ยวนี้เปิ้นกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางกระเดียวก็คงมาถึงนะฮะตอนนี้ท่านมหาไปตั้งหลักตั้งลำใหม่ท่านมหาสมชาติชาตะปัญโยกำลังออกเดินทางจะไปตั้งหลักที่ป่าเหี้ยวปักกันที่ป่าเหี้ยวที่ป่าเหี้ยวห้วยทังโอ้ขอบคุณเนอะอันนี้พี่นานอินสมเตปินพี่นานเจ็ดสีเปิ้นก็ร่วมทำบุญกับห้องน้ำเป็นจำนวนปัจจัย300 บาทเนอะขอบคุณพี่นานอินสมเตปินหรือว่าพี่นานเจ็ดสีเนอะอันนี้ก็มัคคณายกจากวัดเจ็ดลินนะงานบ้านเปิ้นแล้วไปละนะ16 17ทันโอ้บัดถึงด้วยกะ16 17นี่พระเจ้าตัดไหวลูกนิมิตเนอะที่วัดเจ็ดลินนะอาจารย์ท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะบุตรเปิ้นก็จะมาโดยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทางพี่นาน74ได้มาทำหน้าที่เป็นมัคคณายกโดยพี่นานเปิ้นอู้ม่วนจ่าหวานแล้วก็จ้างกระโลงแล้วก็สวดมนต์เก่งนะพวกตุลุงเล่มเทียบเท่าพวกแล พี่นานนี้เปิ้นสวดเก่งไหมบ่าว่าจะเป็นสังโยกก็ตามสวดมนต์เมืองก็ตามเนาะต้องขอบคุณนะวันนี้ได้ความอนุเคราะห์จากพี่นานเจ็ดสีจะมาทำหน้าที่เป็นมัคคณายกพร้อมกับพ่อจานเฮานี้จะเลทั่วไปนะพี่นานเสิร์ชเอาแล้วเนอะน้องจากโรงเรียนสองแคววิทยาคมรอดอเปิ้นช่วยยกช่วยอย่างเวลาว่าเปิ้นมีหงตาลมาเนาะคนเปิ้นมาน้อยก็ช่วยยกตัวช่วยบริการขอบคุณอาจารย์ด้วยเนอะที่เปิ้นเอาลูกศิษย์ลูกหาได้มาถึงที่แล้วนะตะกี้ก็ยกนาฬิกามาแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณทางท่านสสตัวนะฮะสสนเรศทำลงที่พิยคุณก็สืบจัตตาเนื้อขันตั้งนโยมเนื้อธรรมยตาโดยเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเฮาตัวนะจะไปใส่ในบาทเนื้อถึงตอนเย็นบุญนะทำบุญธรรมยตานี่สดายโยมได้อาจารย์มหาก็จะมาถึงนี่เวลาประมาณ9 โมงก็จะเดินตั้งลำใหม่พระจะปูจานน้ำนะโยมเนอะปูจานน้ำอบน้ำหอมน้ำขมิ้นส้มปล่อยสุกกันโทอัมพิโรตการน้ำอบน้ำจันมาปูจาได้แล้วก็พระจะมาปูจมปูจาจัดการห้องน้ำห้องสุขาก็เจริญพรมาจดเอาลายใหม่เอาชื่อรถอ้อมไปจอดลายธาตุพุทธโยมเนอะลายธาตุพุทธนะโอ้อันนี้บุกเดี่ยวเต็มลำรถตู้พี่น้องตังใดลำปาง
โบลำปางมาแล้วพี่น้องลำปางหลายดอยนางหลายดอยขุนตาล ลำปางเมืองเขียนหลังนครบุกเดียวเต็มลำรถตู้ผมมาส่องรถตู้ก่อนเนาะท่านมาหาเปิ้นเตียวปิกแล้วเด้อเปิ้นเตียวปิกเดี๋ยวเปิ้นจะมาแล้วเปิ้นจะไปตั้งลำที่ป่าเหี้ยวปักกันที่ป่าเหี้ยวมาเลยสถานพี่น้องลำปางลงรถตู้ก่อนลงรถตู้ก่อนเดินรถตู้วนไปจอดได้หลายธาตุบุญวันนี้โชเฟอร์เป็นกันเองป้อนหนานกับโหเป็นป้อนหนานนี่ไหนลุงทอนลุงทอนไปใกล้บุญมานี่แม่เอาอย่างปักยอดแม่ชื่ออย่างแม่แสงจันทร์ธรรมขันธ์บ้านเจดีย์3 ยอดมากับป้อบุญตันเนาะแม่เอาไม้ดีแบงค์เนาะไม้ดีแบงค์บ้านเป็นอย่างเขียนซองก็ได้ไหมเขียนซองแล้วเอาซองบนเขียนครับนี่ พี่น้องหลายปิงเจดีย์3 ยอดเน้อมากันแล้วหอมธรรมยตาของท่านพระมหาทรงชาติแถม100 บาทแม่แสงจันทร์นะฮะธรรมขันธ์พี่น้องเจดีย์3 ยอดแม่พองพันธ์วงสายะทำบุญตานห้องน้ำอุทิศบุญกุศลไปหาป้อนหนอแม่กำป้อนหนอในกำแล้วก็แม่อุ่นด้วยเนาะแม่นกะแม่อ้วนปัญญาศรีแต่60 บาทเจ้า แม่พองวงสายะอันนี้ก็กินตานไปหาแม่บุตรนางสาวติ๊บกุณสิ่งตัวแถม20 บาทเนอะเขียนชื่อเลยเขียนชื่อหมดเนอะเปิ้นหอมนะว่าลูกหลานเปิ้นฟังอยู่ทางบ้านบุมีแม่แสงจันทร์ธรรมขันธ์เจดีย์3 ยอดจำนวนแต่100 บาทเนอะแม่ผ่องวงสายะอันนี้ตานไว้ภายภาคหน้าตานห้องน้ำจำนวนแต่400 บาทสาธุอนุโมทนาแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมแม่ผ่องพันธ์วงแม่ผ่องศรีนะสุมาด้วยว่าผ่องพันธ์อะไรเตือนแล้วกันว่าผ่องศรีนะเจ้าผ่องพันธ์นะด่าคนเท่าแม่ผ่องศรีมาเป็นดีกับแม่ผ่องพันธ์เมื่อกันเนี่ยกูได้ไปกูได้หอมถึงวันเฮ้ยตู้นั้นประกาศเป็นชื่อกูมาทำแล้วรถตู้แม่พี่น้องลำปางแม่ผ่องศรีวงสายะตานประหาป้อปั่นในนิคมเนอะนางผ่องพันธ์นะหรอชัยสิทธิ์แถม12เนอะพี่น้องลำปางกินข้าวกันมาแล้วก็ข้าวต้มมีนะแม่ผ่องศรีวงสายะตานประหานายสุรพลนางงานะฮะมาปัญญาศรีแถม12นะฮะแล้วก็มีเพิ่นก็ยังตานเจ้ากรรมในเวรแถม12เนอะสาธุเนาะสำหรับพี่ไอโชเฟอร์สารถีคนขับรถเฮาวนรถไปจอดไหลธาตุบนนึกก็รถตู้มาแถมกันนึงแล้วอันนี้รถเจ้าหน้าที่เนาะได้โรงเรียนก็ได้เนาะมีนางแม่แสงจันทร์ธรรมขันธ์เจดีย์3 ยอดร่วมทำบุญห้องน้ำแถม100 บาทเนอะเจริญพรเจ๊ไพเขาเนาะในโกศลนางยุพินจอดจันตันเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดจำนวนแถม12ในโกศลนางยุพินจอดจันตันไปหาปอดติ๊บแม่รัดคำรัดกันแล้วก็ตันไปหาป่อบุญมาแม่ฟันกุณาแถม12เนอะสาธุตำบลห้องน้ำเนาะทำบุญห้องน้ำไอ้แม่ยังนี่เราตัวหนังสือว่าครอบครัวของคุณแม่อัมพาพันธ์ชัยเมืองยองเจ๊ไพอันนี้สืบชะตาเด้อสืบชะตานี่แม่เอาไปใส่ที่บาทหลวงนะเนาะใส่ที่บาทหลวงแม่อัมพาพันธ์ชัยเมืองยองบ้านเรือนสายทองบ้านเรือนบ้านทำบุญห้องน้ำปักตานเจริญดำ100 บาทเนอะอันนี้แม่ยังแม่สุมาลีเนาะแต่ทำอันนี้ปักเลยธรรมจตาแม่สุมาลีบ้านอย่างไรบ้านใส่ทองเนาะแถม100 บาททำห้องน้ำเนาะยินดีเนอะแล้วก็มีป้อบุญตันแม่แสงล่าป่าไล่บ้านเจดีย์3 ยอด
ปัดสังละปูนตานห้องน้ำแถม100 บาทเจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะไปกุฏิได้เจ๊ไพก็เนี่ยนะไปกุฏิถึงละปูนเชียงใหม่นะโอ้แล้วก่อนพี่นั้น จากนั้นก็คณะศรัทธาเด้อจากนั้นก็คณะศรัทธาญาติจากนั้นก็คณะศรัทธาที่มาแล้วเด้อจะสร้างห้องน้ำก็มาได้จะปักยอดปักปลายก็มาได้พี่เดี๋ยวไม่หนีบแบงค์มีก่อนเดี๋ยวพอดวงเอ้ยดวง ซ้ายก็ดวงขวาก็ดวงตายก็ดวงอีกเหลืออ๋อตัวเป็นแกวาดดูพอเข้าหันหมดกาไอ้ดวงเอาไม้ดิมแบงค์มากำตู้ก็ยังพอผมนี่เตียวผมกี้อะไร เตียวอย่างเพชรเทศเป็นอย่างเนอะพี่น้องลำปางนะกระเดียวพี่ไอเอารถไปจอดตำบลนะน้องจะดีน้องเดียวพอป้นด้วยนะสำหรับรถนะสำหรับรถนะก็พอป้นตัวเดี๋ยวขึ้นป้นไปจอดหลังธาตุบนละเด้อโรงเรียนก็ได้ภัยมาก่อนได้เปรียบเด้อเจ้าฮะใส่เป็นกล่องแอปแล้วเนาะเอาวางได้ไหนอ่ะเดี๋ยวถามผู้ช่วยต้องเอาไปที่ศาลาหลังคาแดงอ่ะเด้อศาลาแล้วเดี๋ยวพอกันเด้ออันแม่บ้านเขาบอกกันเด้ออีแม่เพิ่นเอาเข้าแอปมาถวายเพลมีที่นั่นแล้วก็เอาไปไว้ที่คุณเด้อไม่หีบมีหรอตั้งนี้นี่เป็นรถทุเจ้าจอดเนอะแล้วก็ศรัทธานี่ไปหลายธาตุพุ่นนะตัวพี่ต้อมเพิ่นมาบอกเนาะเอาละไม่หนีบแบงค์มาแล้วเนอะจะได้ไปที่ถามหาไม่หนีบแบงค์ก่อนมาเรียนเจริญปอนได้ญาติโยมดีแต่กับตุงสืบจตานะแต่กับตุลุงมาได้พอสักกรรมแม่ครูอาจารย์เพิ่นบอกว่ามีตุงด้วยเนอะหรอพระเจ้าปุจจาตุงนี่แม่ครูอาจารย์ตุงนี่ตัวเท่าใด100 ต่อ 100ว่าต่ำต่อต่ำแล้วหมอกำให้สักบาทแล้วนู่ตังวัดเขาแบ่งไป25 ใบอีแม่ก็จะตังใบ100มาแลกเอาต่ำต่อต่ำนะได้กำให้บุญเอาไปแขวนที่หลวงพ่อทันใจบุญนะที่หลังพระทันใจบุญนะสดากระเดียวโชเฟอร์สารถีรถจอดรถวัดวันนี้รถวัดพระคุณเจ้า20 กว่ากันกันเด้อกะไว้ว่า40รถวัดนะตั้งพี่น้องตั้งครูบาอาจารย์ตั้งลำปางเวียงป่าเป้าตั้งเชียงใหม่เพิ่นจะมากันหลายวัดหลายวามาสืบจตาดังนั้นวันนี้พอจะมาห้อมกันจตามาตอนนี้แม่ตามเจตนาหรือมาจดแล้วลำเลียงคือผู้ช่วยลำเลียงมาตุลุงประกาศเนาะเจริญพรเจ้าจดเอาลายหมายเอานามพายจะให้เจ้าหอมการสืบจตาการสืบจตาปูจาขันตั้งตามมัธยศัยแล้วก็จะใส่บาตรพุ่นเนอะจนถึงตอนเย็นพุ่นนะศรัทธาญาติโยมแล้วก็ทำบุญกับธรรมยตาโดยเอาเจริญพรโยมเนอะสาธุอนุโมทนาเจ้าสาธุเจริญพรขอบคุณกับครอบครัวของอันนี้เปิ้นขายแหวนขายสร้อย ในอเดกนางกมลวันจันตาใหม่ก็เจดีย์3 ยอดเนอลูกหลานร่วมทำบุญมาแถม100 บาทเจ้าสาธุกาแม่นไข่มาเนอหิมาก้าขึ้นคนเข้าร้านนักอันนะ
เช็ค1 2มาแล้ววิทยุบรรลุเนอะแต่ว่าเปลี่ยนทันไหมบ่ได้อ้าวพี่น้องศรัทธาที่มาแล้วก็เจิญได้เนอะตอนนี้มีเพิ่มเติมแถมนะฮะแม่สมใจบ้านกล้วยนี่กันเนาะบ้านกล้วยอย่างไรกล้วยหลวงเนี่ยเนาะโอ้ร่วมตามบุญห้องน้ำแดม100 บาทเนอะแล้วก็มีนางจันเพ็งคำล่าร่วมทำบุญการไปหาสุรพลคำล่าแถม100 บาทเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการโดยเล่นเจิญได้โยมได้กึศใจได้ค่อยใจเติงจากปูจานน้ำอบน้ำหอมปูจาตุงก็มาได้เนอะตานตุงนี่อายุยืนว่ะ ตานจอดตานตุงเพราะว่าใส่ไปเรื่อยๆไม่ใช่กะท่านประครูว่าจัดการการสู่เขาจัดการเลยกะโตสำคัญกับน้ำแบบมีในห้องน้ำเนี่ยจัดการเลยท่านพระครูว่าใจไปเตื้ออีดูแม่เพนคำเขื่อนนึกบ้านกล้วยเนาะลำปางร่วมทำบุญมาแดม1 2เนอะแล้วก็มีจัตตาณตานห้องน้ำแม่สุขานเนี่ยเนาะอินนันชัยนะฮะบ้านกล้วยลำปางแถม100 บาทตานห้องน้ำแม่เรือนคำอินนันชัยพร้อมด้วยครอบครัวลำปางแถม100 บาทเด้อทำบุญห้องน้ำแถม100 บาทแม่บุญบานเพชรผานะฮะบ้านกล้วยฝายร่วมทำบุญมาแถม1 2อนุโมทนาเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานกันเนาะเอาไปจะร่วมทำบุญปู่จมปู่จานน้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำอบน้ำหอมสุกกันโทอัมบิโลตกะน้ำอบน้ำจันก็เจิญได้เนอะปูจาตุงโดยนะบางคนมาถามนะท่านมหาไม่ไหนเปิ้นไปธรรมญาตาพุ่นธรรมญาตาเดียวก็เจวมาเนี่ยเนาะวันนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงป่าย9 โมงป่ายนี่เราก็จะมีการทำพิธีในการสืบจัตตาแล้วสืบโพลาจัตตาให้กับศรัทธาสาธุชนญาติโยมเดี๋ยวมันป่นละก็ยังมีเพิ่มเติมเนอะใหม่มีนายเจริญพันธ์เทพพรหมวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญแถม1 2อันยังแม่สุพันธ์เขื่อนแก้วพร้อมด้วยร่วมทำบุญบ้านกล้วยหลวงลำปางแถม1 2อันนี้อย่างแม่อันนี้ช่วยการห้องน้ำท่านมหาสมภารเจ้าเอาให้ท่านมหาเหมือนกันเนาะแล้วนั่นเขาว่าให้แม่อันนี้ของท่านนะโอ้อันนี้แม่วันนีเนาะเครือคำหล่อมันหน้าค่ายทำบุญกันเตดตุลุงอันนั้นมันใบปันหมดแล้วเอากระมือไปหมดเนาะเปิ้นจะเตียวอยู่แม่อัมพรพรหมเทพพรหมวงศ์สร้างบูรณะห้องน้ำนี่เนาะความครอบครัวแถม1 2ตามนี้ไหมแม่จันแก้วแสนเงินความครอบครัวพี่น้องบูรณะห้องน้ำแถม1 2แล้วก็มีแถมนะฮะศรัทธาพ่ออินแม่แก้วจันตาใหม่บ้านเรือนใส่ทองร่วมทำบุญจำนวนห้องน้ำแถม50 ห้อง50 บาทตุลุงก็ปั๊มเป๋อท่านผู้กองชัยพรทราบแล้วเปลี่ยนเสียจากงานบ้านแล้วมาเด้อผู้หมวดชัยพรพิมพ์สมุดมีเพิ่มเติมแถมนะฮะแม่เรือนโมนอยู่สบายนี่อันนี้มาจากบ้านตำบลเวียงการหลงเวียงป่าเป้ามาแล้วนี่จังหวัดเชียงรายมาแล้วดูอันนี้บุกเดียวเอารถตัวแท็กซี่มากันพิเศษเนาะก็เดียวก็ไปจอดตั้งหลังท่าพลเนอร์พีไอโชเฟอร์
แม่อุยติบมีใจนี่บ้านสันมาเค็ดตำบลเวียงการหลงบูรณะห้องน้ำแถม200 บาทเน้อโอ้อันนี้คณะคุณโยมของนางสาวพันนิตาพรหมมินทร์แม่ทองคำพรหมมินทร์มาแล้วฮะอ๋อพระเจ้าฟอนเจ้าทรงโดยจ้างฟอน9 โมงเนาะตุลุงหูมันนะเจริญพรเจริญพรพระเจ้าฟอน9 โมงเนาะเดี๋ยวช่วยเปิ้ลนะอปพลน้องจากโรงเรียนสองแคววิทยาคมช่วยเปิ้ลยกของโดยเนาะถ้าไผ่จะหอมเพลนทุเจ้าต้องไปที่ศาลาบุญเด้อเอาไปหอมกับที่ศาลานางล่ำไมยารังสีบันสันมาเค็ดเพิ่นก็อยู่เวียงการหลงบุญนะเวียงป่าเป้าร่วมตามบุญห้องน้ำจำนวนแถม200 บาทเนอะอนุโมทนาสาธุกันเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเนาะเมื่อมาถึงแล้วนะอันนี้ก็โยมพันนิตาเขานี่เพิ่นจะฟ้อนปูจาเรียกว่าพุทธเนร9 โมงไปแม่มีอย่างเพิ่มเติมมาได้โยมเนอะเดี๋ยวจะเอาตั้งใดนี่นะเนาะเจริญพรเจ้าเดี๋ยวถามนี่นะท่านผู้ช่วยตุลุงก็หาตัวเบิ้ลแบบปะนะบนศาลาบุญเนาะบนศาลาบุญเนาะที่ตามวิธีกับเจ้าตี้อะไรกันเดี๋ยวถามท่านพระครูเดี๋ยวพ่อจะเอาเข้าพิธีครัวมาตานเดี๋ยวพ่อจะมามานี่แหละท่านพระครูมันเดี๋ยวมาแล้วเจริญปอนเนอะศรัทธาญาติโยมเนอะโอ้วันนี้ขวายมากับคนนักมาเนอะโอกาสในตอนนี้ฮะโอ้ไปถามผู้กรรมการมั้งกะตุลุงไม่รู้เรื่องเลยไม่กล้ามาถามใครของวะไปถามเพิ่นตั้งนอกวะมีเพิ่มเติมอันนี้นางอาภาพรแก้วยานุรักษ์อันนี้ร่วมทำบุญตานไปหน้าแถม20 บาทแล้วก็ตานห้องน้ำแถม20 บาทเนอะปักเลยพี่ปักเลยก็เอาญาติตาแถม20 บาทเนอะรวมเป็น60 บาทเนาะอนุโมทนาเด้อเอาญาติโยมไปจะห้อมกันสืบชะตากันตั้งเนาะปูจากันตั้งปูจากถาแต่ก็ตามมัธยาศัยบริบักบริแบนเด้อเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เอาไปใส่ที่บาทแก่นใหญ่พุนะที่อันกระโจมสืบชะตาพุนะแล้วก็ทำบุญธรรมญาตาก็ปักยอดที่นี่เลยนะที่ตุลุงนี่ใส่ขันสินขันสูมาก็ตั้งปุณนึขันสินขันสูมาก็ที่ขันใหญ่นะใส่ไปเด้อโอ้พี่น้องเวงตะการก็มาแล้วแม่จันเรือนใสแม่เดือนเพ็ญทิมวังก็มาแล้วศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาก็เดี๋ยวก็ดีแล้วเนาะเดี๋ยวก็ดีแล้วแดดมันหลวงกับเดียวมันเป็นยังไงทุลุงเบนหน้าคือตะวันนี่ก็ถ้าทุลุงเบนหน้าไปทางตะวันนี่ปวดตาเหลืองเมืองมืดหมดแม่เจมันเสียวทุลุงให้ไปถ่ายรูปทุลุงนะไปเปิดแฟลชด้วยว่ะแม่อัมพรเด็กหญิงธัญญาสิริปาบ้านปักตังเจริญทำบุญห้องน้ำจำนวนแต่100 บาทสาธุอนุโมทนาเนาะเจริญพรโอ้ศรัทธาญาติโยมเนอะไปลืมมือถือดูจัดงามเหลืองทุลุงกันเนี่ยไอโฟนเหรอเนี่ยเดี๋ยวกันเด้อ
มาฮับเลยเนอะมาถ่ายเอาไอ้ซาวมือถือจัดงามเนี่ยนะมันมีขอบสีขาวนะเนี่ยมันมี0818นอ่ะดูอันนี้เวลากะเนาะ8 โมงมันนี่มันเวลาเนี่ย0818นเนี่ยมันจะชื่อคนกะอันนี้เวลากันเนาะไอ้น้อยเข้ามาแล้วช่างนิ้วทองคำชัตเตอร์ถ่ายตุ้ลุงเลยเนาะถ้าไผ่ตกมือถือเอาตกหล่นนะนี่นะมาฮับได้เนอะเอาฝากไว้ที่ผู้ช่วยนี่นะมาฮับได้มาถ่ายเอาไปตอนนี้ก็คณะศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินต่างมาแล้วก็ดีนะได้ร่วมรำบุญไปแล้วก็ดีก็ขออนุโมทนาสาธุการยกมือ10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วไก่เก้าเกศาอาหังวันตาโอ้แม่กะหอยจะร่วมด้วยช่วยกันแต่มาถามเลขที่วัดนะหมอใช่กะอ๋อจะทำบุญแม่กะหอยเพิ่นคืนกำไรให้แก่ทางวัดจะขายของเนาะแม่กะหอยได้กับจดชื่อก่อนก็เอาใส่ซองก็ได้เขียนชื่อก่อนจ้างฟ้อนเข้ามาแล้วเด้อก็จะฟ้อนถวายในเวลาปุ่นเด้อใกล้ที่จะเข้าพิธีก็จะฟ้อนถวายแล้วก็กำเดียวนี้พี่น้องตังลำปางพี่น้องตังลำปางมา2-3 การรถตู้แล้วก็พี่น้องตังเวียงป่าเป้านี่เปิ้นจะเอาละอ่อนมาสวดมนต์โดยท่านมหาเสาแก้วพระครูปริยัติรัตนโชติเนาะครูบาดอยเขาเนาะเอาแม่เดี๋ยวประกาศก่อนเนาะเขียนชื่อบ้านด้วยกันเนาะถ้าเปิ้นถามนะเขียนชื่อบ้านด้วยแม่หมอกแก้วเดียวใจแก้วเดียวนะเนาะพี่น้องจากบ้านโทกน้ำพระโทกหัวช้างเนาะลำปางสืบจัตตา50 บาทแม่หมอกแก้วเดียวนะบ่ต้อง2 แก้ว อันนี้นางสาวสุขปู่อินปู่เงินเนาะปู่เงินอันนี้แม่กาหอยเนอะร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะเจ้าของการแม่นใครมาเนี่ยแม่กาหอยได้เดี๋ยวลุงประกาศก่อนเนาะอันนี้พี่น้องศรัทธาต้าไม้มีแม่อันนี้แม่ไผ่แก้วเทพนันวงพี่น้องทำบุญสืบจัตตาแดม40 บาทแม่เอาไปเลยใส่ในสลุงหลวงพุ่นเด้อแม่คำน้อยจันในนาพี่น้องบ้านหนองผ้าขาวร่วมทำบุญห้องน้ำเนาะวัดปักตังเจริญ1,000กันนะ1 อย่าง100ใส่ศูนย์3 ตัวกันนะเดี๋ยวเอาไปพุ่นอันนี้พี่น้องดังใดลำจวนปัญโยแม่การ่วมทำบุญเนอะแม่กาขายของหน้าวัดเฮาสร้างร่วมทำบุญมาแต่1-2เนอะการแม่นไข่หมาเด้อปีนานเมืองเหรอว่าได้ปีนานเมืองเนี่ยเป็นหัวหน้าปกกากันเดียวสดาญาติโยมโชเฟอร์ก็จะได้ขยับขยายนะฮะสำหรับรถโดยสารเนาะใจเย็นๆก่อนเพื่อนเอาครัวลงอยู่ตุ้ลุงช่วยเพื่อนยกของโดยเนอะเอาน้ำมินินโยมได้พระจะบูชาน้ำอบน้ำหอมนะใส่ที่นี่นะที่เป็นขวดเนี่ยผู้ช่วยว่าตามเจตนาวะเด้อพระจะมาปูจานน้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำอบน้ำหอมสุขันโตอามิโรตกะส่งน้ำได้เลยนะหลวงพ่อทันใจได้ไปสารสลงปุ้นได้ใส่บาทหลวงปุ้นดูสำหรับการสืบจัตตาแม่ใส่แล้วเนาะขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาเจ้ามูลสัตตาทั้งหลายเพื่อหายพ้นเสร็จจากยังป่าประเคาะภัยตัวร้ายต่างหลายเคาะผีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเพื่อมันหอมมันหายได้ตกไปตามเส้นไหมไหลไปตามเส้นฝ่ายนำมาเสยังจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามนึก
แม่มนัดปันนี่กะแม่มก็แม่มนัดปันแม่มนัดนันนี่เนาะมนัดตันนันต่อเต่ามันตกไปชัยวงการเด้อพี่น้องบ้านร่วมทำบุญเด้อบ้านลมวัวอีกอันจำนวนห้องน้ำแบบนึง2 บาทเด้อโยมเด้อแล้วก็แม่มนัตตนันนี่ก็ชัยวงการบ้านลมวัวห่วมตามบุญสืบจตาแด่ม20 บาทไม่เอาไปสืบจตาบุญหนึ่งเขียนเลยเขียนใหม่เลยเจริญพรแม่บัวผันจันเป่งอันนี้บ้านหงงัวนะหงงัวเจ้าเขียนลมงัวว่ะหนึ่งเพื่อนฟังบัทีสันปัดตองเนื้อตานห้องน้ำแต่1 แล้วบัดเต้าแต่นั้นก็มีเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมแม่บัวผันจันเป่งบ้านหงงัวสันปัดตองร่วมสืบจตาแต่1 นึงเป็นอย่างอันนี้ร่วมสืบจตาแต่100 บาทโยมเด้ออันนี้ธรรมยาตรานะธรรมยาตราแม่จดชื่อก่อนแม่สิรินทิพย์แม่สิรินทิพย์บุญเลิศเนาะปิดหน้าปิดตาเนี่ยมันใครหันหูทีนะได้มาหน้าเตรียมตีเนาะคุณแม่สิรินทิพย์บุญเลิศร่วมทำบุญมาแถม300 บาทยินดีหนักๆเด้อสดาญาติโยมประกาศนะร่วมทำบุญนะก่อน1 บริจาคสร้างห้องน้ำปรับปรุงโรงครัวอีกแต่ข้อมูลมาแล้วเนอะตามเจตนาเนอะหลังงานอิติปิโสจะเริ่มสร้างห้องครัวใหม่เนี่ยบริจาคตามเจตนาอันนี้ข้อที่1นะโยมนะข้อที่1นี้เป็นหมายความว่าเพื่อจะมีการบริจาคสร้างห้องน้ำแล้วก็ปรับปรุงโรงครัวตามเจตนาถ้าว่าเราหลังจากหมดงานเนาะแล้วงานอิติปิโสแล้วจะเริ่มสร้างห้องครัวใหม่แล้วอันนี้ก็ตามเจตนานะโยมเด้อ2ร่วมสืบจตาโดยเขียนชื่อโดยตนเองนะและก็ให้ผู้อื่นญาติมิตรพี่น้องเขียนชื่อแล้วก็นำปัจจัยแล้วก็ชื่อไปใส่ลงในบาตรกลางซุ้มนะในบาตรกลางซุ้มมันตัวนะขอบคุณแม่คำแก้วการุณวงศ์เนอะเพิ่นฝังหอมตุลุงมาให้นะบ้านหัวฝ่ายเนาะฝางนะพี่เนาะฝางเนาะเดี๋ยวจดพูดก่อนเดี๋ยวเอาจดซองแล้วก็3ร่วมปล่อยโคมว่าวไฟเนอะร่วมปล่อยว่าวไฟกลางคืนนี้จำนวน100 ลูกลูกละ100 บาทลูกละ100 บาทประจะปล่อยเคาะปล่อยน้ำเนอะสถานเนอะเขาก็จะนำมาปล่อยในหัวเจดีย์นะเวลา20:29 นาทีคืนนี้เนอะพอจะปล่อยเคาะปล่อยน้ำเนอะโยมเนอะจะปล่อยเคาะปล่อยน้ำเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามก็มาบูชาได้เนอะลูกละ100 บาทแต่กันเนาะตุงแล้วเนี่ยอาจารย์เนาะปัจจะตานตุงเนอะตานตุงนี่อายุยืนชุดละ100 บาทนะแจ้งความจำนงใหม่แต่จะมาบูชาจ่อบูชาตุงกำลังจดเอาลายใหม่เอาชื่อศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็ยังมีเพิ่มเติมแถมนะฮะอันใหม่มีคำปันนี่กันเนาะคำปันกากันเนาะร่วมรำบุญตานไปหน้าแถม1 แล้วก็นางบุปผาทรเทพตานไปหน้าแถม1 นางตาสิทธิกิจอันนี้ตันเป็นหน้าพร้อมครอบครัว40 บาทเอาแม่ยังไม่เอาอย่าเจ้าอันนี้โดยน้อยเนาะแม่คำปันกากะแม่คำอยู่บ้านนี่เนาะแม่อยู่บ้านนั้นห้วยทรายกันเนาะแม่คำปันกานี่น่ะเปิ้นเป็นพี่ของหลวงพ่อเนาะ
อันนี้แม่คำเชื้อเกื้อการุณวงศ์เปิ้นทำบุญกับพระครูอภิวัตร200 บาทบ้านหัวฝ่ายฝางเด้อเด้อแม่น้อยอินยาสีลำปางนะฮะสืบจตาแถม100 บาทเด้อแม่มาลัยมีนัดก็ไผ่หมอกบันดงสันเนินนะฮะลำปางสืบจตาเอาไปอธิษฐานเลยใส่บาตรหลวงเลยนึกแม่จันสมฟูตานพ่อเพชรฟูตานร่วมสืบจตาแถม100 บาทขอประกาศเนอะพี่ให้โชเฟอร์สารถีคนขับรถบอใบไม้ยอยักษ์9681เชียงใหม่9681เชียงใหม่ย้ายกรรมด้วยที่ลานจอดรถนะไปย้ายกรรมรถพี่ให้กันตุลุงนี่บอกห้ามฝากไว้นะตุลุงก็ขี้ลืมนะแม่พัชรีปวงคำนะฮะบ้านแม่หญิงบ้านแม่หญิงลำปางเนาะร่วมตามบุญสืบจตาโดยเนาะอนุโมทนาเด้อแล้วก็ใครจะฝากอย่างตุลุงนะตุลุงขี้ลืมนะขนาดตุลุงก็ยังลืมเนี่ยนะมันเพิ่งบ่ได้นะสัญญาไม่แน่นอนมีแม่พิกุลวงแก้วบ้านแม่หญิงลำปางสืบจตาแม่มาเอาไปแล้วก็แม่ญาติก็แม่มาดเครือบุญมาก็ร่วมทำบุญเนาะบ้านวังเงินแม่ทะลำปางบ่ดุตานห้องน้ำแถม100 บาทเนาะนั่นก็โทรศัพท์นะประกาศทำการนะลงเนอะโทรศัพท์นี่นะเปิดนอกปิดสีขาวทางในนี่มันเป็นแก้วเลยเนี่ยโทรศัพท์ตะเปิบจะใหญ่เนอะแต่เบิ่มสั่งบ่ฮู้นะเจริญพรโยมกนกพิชัยนามาแล้วเดี๋ยวต้องประกาศเนาะเจ้าได้เดี๋ยวขอประกาศอันนี้ร่วมทำบุญเนินน้ำห้องน้ำโดยวัดปักตังเจริญสัสิพรกันทรฮะเหมวัฒกิจนี่เนาะแต่พร้อมครอบครัวบ้านห้วยงูในเนอะ200 บาทนะแล้วก็แม่บัวแก้วศรีวิชัยบ้านห้วยงูในทำบุญแถม1 ซองแม่พ่อสมศักดิ์แม่โบพัดคำอินตาบ้านห้วยงูในเนาะอันนี้ตานม่อนฤาษีแถม1 ซองทำบุญห้องน้ำวัดปักตังเจริญหมายเมนางเสายศอ้ายนายสุรกิจนะสวนดอกนะห้วยงูในแถม100 บาทแล้วก็มีพ่อชุ่มแม่ชุ่มจาปัญญะกับบ้านสันทรายหมู่3 500 บาททำบุญห้องน้ำวัดปักตังเจริญแล้วก็มีแม่รัตนาพรเชิดชัยฤทธิ์บ้านห้วยงูในแถม100 บาทเนอะมีแม่สุกันธามณีขัดบ้านห้วยงูในร่วมทำบุญก้าอาหารม่อนฤาษีแถม1 ซองแล้วก็ยังตานห้วยงูในกดตานปักตังเจริญห้องน้ำแถม1 ซองเนอะแล้วก็ยังตานม่อนฤาษีแถม1 ซองมานางพวงเพชรคำฟูเมืองฝางอันนี้ตานที่วัดดงฤาษีม่อนฤาษีมาได้เลยแม่นางพวงเพชรคำฟูนะทำบุญก้าอาหารวัดม่อนฤาษีแถม1 ซองแล้วก็ตานวัดปักตังเจริญแถม1 ซองและแม่กัลยาดวงตาร่วมตามบุญห้วยงูในฝางแถม1 ซองเนอะแม่กัลยาดวงตาพร้อมครอบครัวเนอะอันนี้ทำบุญกับท่านมหาสมชาติแถม1 ซองแล้วก็มีลุงป้อนานสุวรรณแม่อำไพชัยนาเนอะห้วยงูในเนอะแถม1 ซองแล้วก็แม่บัวคำฟูห้วยงูในแถม100 บาทเจ้าสาธุอนุโมทนาเนาะอันนี้เนี่ยบักกอกครูบามาหลายก็มากอกครูบาด้วยบักกอกครูบาเจ้าศรีวิจัยวัดพระบาทพระพุทธบาทอุดมนะน้ำบ่อสาวาจากหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางฝากมาให้พ่อบุญธรรม
สังคำฟั่นยังมาเด้อก้าพระบุญธรรมสังคำฟั่นบ้านโป่งหนองเวียงป่าเป้าเนี่ยมีเบอร์โทรตัวแล้วก็น้องทองคำน้องทองคำเวียงป่าเป้าตัวนะแม่บุญปันไม่ยังแม่นวลธรรมดานี่ก็สืบจัตตาเด้อไปสืบจัตตาโอ้ปีนานเมืองมาแล้วปีนานเมืองตาใจกรรมการวัดโบสถ์น้ำดิบร่วมทำบุญแม่กับนางถ่าทองสายธรรมขันธ์น้ำดิบเนินเด้อ100 บาทยินดีปีนานเด้ออันนี้พ่อสมแม่บุญปันตาเหียงบ้านห้วยงูในทำบุญห้องน้ำวัดปากตางเจริญ100 บาทเนาะอันนี้ทำบุญครับตุลุงเลยเนาะแม่บุญปันยินดีเนอะโอ้ขอบคุณนะแม่เนอะอันนี้นายประสิทธิ์แม่เรโนเนาะชัยวงศ์ขอบคุณแม่เนอะมาแต่พระจะตานตุงมานะโยมดูตานตุงนี่อายุยืนนะชุดละ100 บาทบูชาน้ำอบน้ำหอมเอาไปเลยนะแม่สมใจมีบ้านใหม่เนี่ยนามสกุลก็มีบ้านใหม่นะ พี่น้องร่วมทำบุญจากลำปางแต่100 บาทเนอะนายทานนางทรโพธินะทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหานายบรรพตมหาวงทองแต่1 ซองแล้วก็ยังตานไปหานายอินสมโพธิแต่1 ซองแม่สมคิดราชบุรุษบ้านบวงเงินแม่บวงเงินเนาะร่วมทำบุญหลานตองนะหลานตองลาดหน้าลำปางด้วยเนาะหลานตองลาดหน้าลำปางเอามาโดยพ่องก่อแต่200 บาทเนอะเจ้าแม่ภาวินีเนาะนายภาวินีล่าอินเชื้อเนาะลำปางแถม100 บาทเนอะสาธุสาธุแล้วก็มีนายโคบายัสแม่นะครับเพิ่นเขียนมานะนายโคบายัสนี่กันเนาะโคบายาชิโอ้สุมาเนอะถ้าจะเป็นญี่ปุ่นนะเนาะโคบายาชิอันนี้คุณจันทิพย์แล้วก็อินตะปัญญานี่ห้วยงูในนะโยมเนาะร่วมทำบุญห้องน้ำแถม200 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะประกาศเป็นฉบับที่3มือถือไผ่ตกหล่นหายมีพลเมืองดีเก็บได้ขอบสีขาวด้วยนู่เป็นขอบสีขาวตัวถ้าเป็นของไผ่ผู้ใดก็มาฮับตัวนะมันจะมีเบอร์0836นออันนี้มันเวลาก็เจริญพรต้อนรับพระหลวงวัชรพรหมเสนใจนะพระหลวงบ้านสิริมาแล้วไอ้น้อยเนาะเปิ้ลล็อกกันแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวให้ไอ้น้อยเปิด1บริจาคห้องน้ำปรับปรุงโรงครัวเสร็จจากงานอิติปิโสแล้วจะเริ่มก่อสร้างแล้วนะโยมนะโรงครัวใหม่นะจะได้สร้างโรงครัวใหม่แล้วสราญาติโยมไปจัดการโรงครัวนึกบริจาคได้2ร่วมสืบจัตตาเขียนชื่อด้วยตนเองให้ผู้อื่นได้ญาติมิตรสหายบริวารญาติมิตรเขียนลงไปนำปัจจัยไปใส่ที่บาตรกลางซุ้มมานึกในบาตรแก่นใหญ่กลางซุ้มมานะน้องมีอย่างครับฮะน้องบันไดมาแล้วได้เป็นของน้องเด็กนี่เป็นนั้นน้องเรียนรอดอนักเรียนรอดอเขาเนาะของมันบันล่างหายนั่นละดูของมันบันล่างหายตุลุงว่าเดี๋ยวตุลุงเปลี่ยนเนี่ยมันขึ้นเบอร์เหมือนกันนะ แล้วก็คืนนี้เนอะยอมเนอะกลางคืนนี้เขาจะปล่อยว่าวไฟจำนวนถึง108 แก่นด้วยกันนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปจะปูจานะธาตุไฟก็เจิญได้ปูจาได้นะจะปล่อยเวลา 20:29 น.คืนนี้เนอะฉะนั้นก็ขอเจิญได้เจริญพรเนอะนิวัดมังตามาแล้วนะอันนี้เปิ้นได้มาถ่ายรูปด่วนได้ศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ก็หาที่นั่งตั้งห่มก่อนแม่
ปฏิทินเนี่ยมาได้ก็หาเดี๋ยวก็มาได้กันทอนดาวทอนเพชรดาวเรืองนะทอนเพชรดาวเรืองไฟแดงบ่ใช่มันเหมือนนักมวยอ่ะ ทอนเพชรดาวเรืองนิตยาอาทิตยานะฮะแสนละมุนบ้าน้องทรายร่วมทำบุญนี้เปิ้นขายผ้าขาวเด้อแต่1 2เนี่ยยินดีผู้ช่วยนรงค์มาแล้วสิริมังคลาจารย์ผู้ช่วยนรงค์นางนุชกุยแก้วนะฮะร่วมทำบุญสิริมังคลาจารย์1 2เนาะอ้าวพี่แม่เข้ามาแล้วเราจะปักยอดธรรมญาตาปักที่นี่เลยโยมเนอะร่วมกินร่วมทานเอาจดชื่อเลยไหมไปข้าได้ของดีมาดังนี้ของฟรีไม่มีในโลก ข้าได้จกข้าได้ลาบมาดังนี้เนาะตุงมีปุ้นเนอะตุงมีที่อาจารย์มาเนอะพอจะบูชาตุงนะเจ้าน้อยตุงใจเบียหมากว่าตุตานตุงอายุยืนนะขอบคุณลุงไทยเอายาลม108มาถวายตัวลุงนะตัวลุงจำได้ก่อนลมขึ้นเพราะเนี่ยลมพิษจะขอด ขอบคุณเนอะลุงไทยเอายาลม108มาถวายตัวลุง1 ขวดขอบคุณผู้หลวงวัชระพรหมเสนใจเปิ้นปูจาตุงเนอะขอบคุณเนอะท่านผู้ช่วยนรงค์ก็ปูจาแล้วมาเลยญาติโยมในวัชระนางรุจิราพรหมผู้หลวงไงเนาะอันนี้ครับอาจารย์โดยร่วมทำบุญสืบชะตา100 บาทอาจารย์เอาไปอธิษฐานใส่ในบาตรมั้งเลยใส่ในบาตรแล้วก็มีพระหลวงวัชระอาจารย์รุจิราพรหมเสนใจอันนี้ทำบุญห้องน้ำเนี่ยเนาะแต่100 บาทเนอะขอบคุณเนอะสาธุอนุโมทนาเนอะว่าใดไอ้แกน ย่องยื้อเอาอย่างมานายนวลนะคอยนวลที่สวนลำไยนายนวลนางแดงสุภานะอันนี้แล้วก็นางสาวจิตสุพัฒสุขานะนายสมพงษ์สุขผากับบ้านสิริมังคลาจารย์ร่วมทำบุญแบบ100 บาทเจ้าสาธุจะเอาอย่างแม่เอามาเลยแม่พ่อบุญรถแม่บัวคำสมบุญสมอันนี้บ้านใหม่พัฒนาเนอะร่วมทำบุญตันไปหน้าตานไปหาพ่อปิ้นโดยแม่ตาคำโดยอาลีโอดแถม100 บาทเจ้าสาธุนโมทนาโอ้มากันหลายได้ยินดีนะแม่เนอะพี่น้องลำปางมาแล้วนะบ้านปงแสนทองนะฮะแม่ปลาณีสายเครือมอยเนาะอันนี้อย่างน่ะร้อยโทดานุเนาะสายเครือมอยแล้วก่อนน้องพัดกาดสายเครือมอยน้องอภิชาติเด็กชายอภิภูสายเครือมอยจำนวนแถม100 บาทเนอะสาธุอันนี้ญาติธรรมของพระมหาสมชาติแม่พ่อศรีนวลแม่บัวลอยเนอะศรีตาบุตรบ้านปงแสนทองจากลำปางแถม50 บาทเนาะป้ออินถาสมจิตนะก็อายุ97 ปีแล้วนะอุ้ยหนานเท่านี้นะพร้อมลูกหลานร่วมทำบุญจากลำปางเนอะปงแสนทองแถม100 บาทเจ้าแล้วก็มีนายณรงค์นางปราณีเขื่อนสุวงศ์ก็ร่วมทำบุญพร้อมลูกเนอะเจ้ากลับในเป็นจากบ้านชมพูอำเภอเมืองลำปางแล้วก็มียายจันสมเส้นทองหลวงเส้นทองหลังนะฮะร่วมทำบุญปงแสนทองทำโดนแถม1 แล้วก็มีอันนี้ร่วมทำบุญวัดดอยหล่อนะก็มีป้อนรัดแม่อิ่มเอิบชมพูศรีนายอาทิตย์บุญนาธาพร้อมลูกสาวลูกแล้วก็หมายมีนายคาชูโมชินางกรกิติยาชมพูศรีร่วมทำบุญเนอะแล้วก็มีนายพรทศพลแล้วก็นางสังวนชมพูศรีในเกลียงไกลเด็กชายบุญพัฒน์ชมพูศรีนะแถม1 ไอ้เบิ้มเนาะอันนี้ไอ้บัญชาโชเฟอร์เดชา
โชเฟอร์ของอาจารย์มหาสมชาติอาจารย์ห้องน้ำแด่มนายบุญนางบุญศรีปาน้อยโอ้พี่บุญศรีปาน้อยเนอะเวียงทองแด่ม100 บาทไอเดชาตินิวันตินะจากลำปางโชเฟอร์ของคนขับรถท่านมหาสมชาติเนอะแถม1 ซองเอามาเลยแม่เขาก็ได้ของดีมาแม่สอนใจเอนะยางคราม100 บาทเนอะแม่สอนเนาะยางครามนะแม่เนาะฮะน้องครอบผู้เขียนยางครามว่ะน้องครอบเนอะอนุโมทนาแม่เย็นศิริลาภาเนอะน้องครอบร่วมทำบุญแถม1 ซองแล้วก็มีชุมพลสมบุญมานะพวกหัวช้างลำปางแถม100 บาทมาเลยพี่นางชายานางสุภาพนายชายานางสุภาพสิริใหม่พี่น้องวังคำป้อมมาแล้วลำดวนเพียงใจนะฮะบ้านหนองครอบพี่น้องหนองครอบมาจะหลาย100 บาทเจ้าไม่เอาซองเมื่อเนาะเอาซองเขียนกรรมการก็พอเนื้อเขียนเนื้อบนกรรมเนาะแล้วก็มีปอกแก้วแม่หลานปัญญาโอ้ไอ้แก่นด้วยนี่นะแก่นศักดิ์สอนนรสิงห์มาแล้วบ้านศิริร่วมทำบุญแถม100 บาทไอ้แก่นนี้เป็นช่างควบคุมเครื่องเสียงเขาตัวเครื่องส่งตัวนะเป็นช่างประจำพ่อซานนะพ่อซานแม่สีนันตาหนองครอบดื้อแถม1 ซองเจ้าอัมภัยอินตะพร้อมครอบครัวหนองครอบ140 บาทโอ้เจริญพรพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาเจริญพรพ่อประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อพ้นมาแล้วของฝากเนาะมากอกคำพ่อกำนันมาถึงก็ร่วมทำบุญเลยนะไม่หนีแบงค์มาขอบคุณพ่อกำนันบุญทรัพย์พ่อแม่กำนันพวงเพชรเนาะปัญญาห้วยทังประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหอมมาแต่1 ซองยาวได้ยันหนาพ่อก็มาแล้วนี่มีห้องน้ำแต่มันนี่หมายในบุญเลือแก้วย้อยนางวนิดาหลวงปางอ้ายบ้านไทรทองบ้านเรือนป่าซางร่วมทำบุญห้องน้ำจำนวน200 บาทเจ้ายินดีนักแล้วก็มีพ่อประจวบแม่แก้วจันทรตันประหาไอทรเรือนรักเราอุ้ยทิพจันทรตัวแถม1 ซองแม่สบายดีก็ปักกันจะเมินนากะโทรมาพ่องแม่รัตดาจันใหม่จันแดงใหม่จันแดงห่วมทำบุญตันไปหาพ่ออุยปุตแม่อุยแก้วใหม่จันแดงเตบุตรเดวดาเจ้ากรรมในเวรตัวพ่อหนอแม่เตรียมแม่เตรียมเนาะบ้านหนอแม่เตรียมใจพรมอันนี้บ้านทุ่งศาลาแม่วางบนร่วมสืบชะตาแถม100 บาทแม่เอาไปใส่ที่อันบาทแกนใหญ่บนโอ้แม่เตรียมนี่ก็เก่าแก่แท้ๆเป็นแฟนประจำแม่รัตดาจันใหม่จันแดงเนาะร่วมรำบุญสืบชะตาทุ่งศาลานะทุ่งศาลามาแล้วในไมตรีนางเอื้องคำศิริลาภาเนาะหนองครอบแม่ร่วมทำบุญมาแถมครอบครัวของนายเจริญพรนายสว่างสุพินสิกิลิตะร่วมทำบุญมาแถม100 บาทอันนี้พ่อโยนแม่มณีคำหมื่นยองสิริมังคลาจารย์พ่อนานมองพ่อจานเขาเนี่ยพ่อนานมองไวสาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาโอ้ทุกคนทุกพี่มาแล้วหลักคังช่วยตุลุงแล้วนะตุพี่เอแล้วก็ท่านเสน่กาหลงมาแล้วเดี๋ยวมาพบปะกับพี่น้องศรัทธากรรม เขาถามหาทุกพี่เขาถามหานิมนต์อนิกรรมนะครับนิมนต์อนิกรรมอันนี้มาละอันนี้คู่เอกถ้าเป็นนักมวยคู่เอกตุลุงนี่เป็นคู่นำรายการคู่รองแล้ววางนักเทศเป็นเพื่อนเป็นนักเทศ2 ธรรมาสนะตุปี้เขาเนี่ยตุปี้เก๋กับตังตุปี้เสน่ห์การหลงตัวพ่อรณพบแม่โสภาปัญญาร่วมทำบุญห้องน้ำแถม100 บาท
แล้วก็ตานไปหานายอานุภาพปัญญาแต่100 บาทเนอะแม่ดวงพรเพ็งศิริตานไปหาตานไปหายังจิตดวงวิญญาณเทพบุตรเทวดาเนาะแต่100 บาทนะเอาเลยเจ้าบ่ชำนาญอวดวงนะฮะตานไปหน้า100 บาทแม่วันดีสิริปาบ้านเจริญนี่ร่วมตำบลตานไปหานางจันดีแก้วมณีแด่ม200 บาทเจ้าสาธุเมแม่อามพรจันชุ่มก็ตานไปถึงพ่อดวงดีนางเกษราพรปัญญาลีนะแด่ม20 บาทเนอะ40 บาทเจ้าแม่คำแปงปทุมธาบ้านสันหินฟ้าหลังลอยหล่อเนอะร่วมทำบุญแด่ม100 บาทแล้วก็เมนนายพานางเด่นละมุนตาเนอะบ้านสองแควร่วมทำบุญมาแด่ม60 บาทเจ้าเอาเลยเจ้ามีเพิ่มเติมแด่มนางสาวคณิศรกันทวงศ์นะร่วมทำบุญเจ้ากรรมนายเวรนางจันดีแก้วมณีตัวเนาะขออนุโมทนาสาธุการตัวนะฮะท่านครับเอาเลยปะยังมาด้วยกันตะกี้ประกาศหลายรอบแล้วนั่นก็ก็เดี๋ยวผู้ช่วยนะก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสสนเรศธรรมรงทิพยคุณสสเชียงใหม่เขต9วันนี้ท่านได้เอานาฬิกาหลวงมาตานโดยนะ แล้วก็เอาโฮงตานมาตานโดยแต่บดเกียมตัวเนอะเปิ้นจักได้มาจำได้โชเฟอร์เมืองฝางร้อยตรีสมบูรณ์ยะวันเนอะโชเฟอร์รถตู้เมืองฝางมาแล้วร่วมทำบุญแด่มซองยาว อนุโมทนาเนอะสำหรับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายแล้วพระเจ้าปูจาตุงมาตอนนี้นะโยมเนอะพระเจ้าปูจาจ้อปูจาตุงปูจาน้ำอบน้ำหอมน้ำขมิ้นส้มปล่อยก็เจริญปอนได้ขอแทรกหน่อยครับเอาเลยครับพี่หนาเจสีเอาเลยรถไผ่ที่จอดบังห้องน้ำเพื่อจะตานห้องน้ำถ้าบรรยายก็จะได้ตานถึงรถเนอะขอความกรุณาเอาขยับรถไปอยู่ที่อื่นเนาะอันนั้นเป็นห้องน้ำที่เขาจะตานในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับพี่นานเพิ่นประกาศไปแล้วเนอะรถไผ่ที่จอดหน้าห้องน้ำขอความกรุณาโชเฟอร์สารติคนขับรถย้ายกรรมถ้าไผ่ปูจาตุงไปห้อยที่หลังหลวงพ่อทันใจนะโยมเนอะแล้วพระจะปูจาน้ำอบน้ำหอมส่งน้ำหลวงพ่อทันใจมาปูจาได้ตามเจตนา10 บาท5 บาท20 บาท แล้วแต่เนาะโอ้ท่านมาแล้วเนาะวันชัยนงลักษ์และร่วมทำบุญฮะมนทาวัดหล่อมนทาทิพย์100 บาทเจ้าแม่มานีชัยยาเลิศตันไปหาพ่อแก้วแม่เขียวโพธิพ่อหลวงใจญาติวงศ์นายนรงค์ชัยยาเลิศนางคำน้อยนางก้อยสุพิมมาศเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรแด่ม100 บาทเจ้ามาแม่เอาอย่างอาจารย์ก็มาแล้วตั้งอาจารย์ธนวันชัยวงศ์เอาจังฟ้อนมาตัวเนาะอันนี้จังฟ้อนพวกเราลงทานรวมมิตรมาด้วยนะลงทานรวมมิตรน้ำใสน้ำแข็งใสลูกชิ้นทอดน้ำชากาแฟขนมของนางสาวจุฑาลักษณ์ศรีวิชัยคุณทิติวิทย์สุวรรณกุลแล้วก็แม่ครูธนกนกพัฒน์กนกรัตน์เนาะลำพูนเนออันนี้เปิ้นแม่อ้อมตัวเองแม่อ้อมตัวเนออันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนามเนาะอาจารย์นะก็ยังมาด้วยครับเมืองฝั่งมาด้วยมาด้วยราชเกณฑ์มาด้วยพ่อสมแม่เสรีปันโนฮะมนทาทิพย์แถม12โอ้แม่กันดาศรีเนตรมาแล้วจ้ะเอาเจริญพรขอบคุณจ้ะสาธุสาธุเนอเอามาเลยญาติโยมไปจะห่วมกินโอ้แม่จันเลื่อนใสดูเอามาเป็นปึกดูโอ้เปิดฝากมาได้700แล้ววะแม่บัวตองกันทิยะเวียงตากการรวมทำบุญปากตั้งเจริญ100 บาทตามนี้เลยตามนี้แหละ
นายถนอมนางสายทองชัยมงคลพร้อมนางสาวทิพย์สุคนนะฮะชัยมงคลร่วมทำบุญห้องน้ำ150 บาทนางมุกดาชัยยะบวกนะพี่น้องบ้านเหล่าเปา100 บาทพอพันอากาศเอกเนาะนัฐกิจศรีมานางสาวยุวดีสุรินตะน้องพักวดีสุรินตะ300 บาททำบุญห้องน้ำมาแม่นวลเปงเมืองนะบ้านเวียงตากการเนอะสืบชะตาแถม100 บาทนาป้อนนัดแม่จันฟองนะแก้วพินิษจากลำปางเนอะทำบุญห้องน้ำแต่200 บาทแล้วติดตามไปด้วยแม่ทองคำมีคำตันพี่น้องร่วมทำบุญเนอะแต่50 บาทโอ้เจริญพรแม่เนอะพ่อจำรัดแม่อุ่นเรือนถาวรมนทาทิพย์เนอะแต่1 ซองโอ้พ่อสะอิ่งก็มาแล้ว แต่ว่าไปครับท่านมหาปุณะแม่ตื่นปุณะยุพินปัญญาศรีแสนบ้าน2 แควกันเนาะบ้านกลาง2 แควเนอะร่วมทำบุญแต่1 ซองมาเลยเจ้ามีเกสรตาเป่งสืบชะตา100 บาทบ้านไซมนตำบลแม่กาเจียงใหม่เนโยมเนอะพญาปูจาตุงนะมาเลยเนโยมเนอะปูจาตุงเขียนชื่อนามสกุลใส่อันนี้เป็นการสืบชะตาไปในถั่วนู่ถ้าไผ่ปูจาตุงแล้วมันต้องฟักการเทศก็ได้การสืบชะตาก็ได้ก็ว่าจะปักถึง2ก็ได้มาอีล่าเอาอย่างมานี่ ก็ได้ของดีมาวันนี้จะแจกนายนิรันดร์นะกันทิอุทิศบุญกุศลไปหาแม่เตี้ยงกันทิแด่ม1 ซองเนอะแล้วพี่น้องมนทาทิพย์มาแล้ว มาฝ่ายข้าได้ของดีมาอนุชาติวอดหลงนะฮะร่วมทำบุญแถม100 บาทเจ้านะเอาเลยแม่ไลเรือนงามนี่มาจากบุญบ้านกลาง2 แควนะแถม1 ซองนะฮะแม่แก้วนินโขงเจ้า9 โมงตรงเนาะเริ่มฟ้อนจาก9 โมงแล้วเตรียมตัวเนอะจังฟ้อนเนอะแถม4 นาทีจะฟ้อนแล้วก็เดี๋ยวจังฟ้อนเตรียมตัวตั้งลำเลยเอาแฮนดี้ไดเอาให้น้องเจลองเอาไปเปิดแล้วมันอ่าน แม่แก้วนินโขงเนอะร่วมทำบุญแถม100 บาทเจ้ารายชื่อรายนามเดียวทุพิเกเขาเพื่อจะมาอ่านเนอะท่านอาจารย์เวียงการหลงเพื่อจะมาอ่านนายนิรันดร์กันทินะร่วมทำบุญตันไปหาป้อพันกันทิเนาะแถม1 ซองเจ้าเอานางอุไลวันลอดหลงร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะเจ้านายนิรันดร์กันทิก่อตันไปหาป้ออุ้ยจันแก้วสมวางนะ1 ซองเนาะตอนนี้พี่นัน74มีอย่างก่อแท็กมาด้วยพี่นันสมเตปินมกนายกจากวัดเจ็ดลินวันนี้ได้รับเกียรติได้รับปูจาเสียงของพี่นันเนอะโตเสียงเพิ่นดีนะพี่นันเอามาตอนนี้ก่อนแม่ก่อนที่จะไปทางหน้านะ เพื่อความแน่นอนมาพยาคาได้อันอย่างมาแม่นางนิพาพรใจตาตันปกเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรตาลลูกที่แท้งไปก่อน100 บาทเนอะและก็นายสลิงคารอุปนันท์300 บาททำบุญห้องน้ำท่านดาบตำรวจทิติศักดิ์นะประจันการการประหารเทพุทธเทวดาเพราะเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรตาลไปหน้าทำบุญห้องน้ำ200 บาทนะในบรรจงนางยุพาบุญวงบุญเรืองนะร่วมทำบุญต้นแห่นน้อยเนาะแม่วางก็60 บาทโอ้ขอบคุณนะวัดป่าอัมพวันท่านพระอาจารย์รัตภพนรินโทแด่ม1 ซองนะครับเนอะวัดสันไคยอมท่านอาจารย์แจ้งสุทธิจิตโตเจ้าของเครื่องเสียงกูแดงมิวสิกแด่ม1 ซองนะครับบัวผิวบุญเรืองนะร่วมทำบุญสืบชะตาจำนวนแด่ม1 ซองนะบุญสมนายบุญสมนางวิจิตบุญสยานะบ้านหนองม่วงยางครามแด่ม1 ซองเจ้าป้าคำมูลสิงห์โทราชนะบ้านปุณเนอร์ปันท่าข้ามแม่เฮียโอ้ถ้าจะมาตัวแม่นั่นก็
จำมาก่อนจะแสนวิจิตรพัฒนาขานวลฮะบ้านทรายทองร่วมทำบุญแถมพ่อแม่คำล่าแก้วประพานะฮะบ้านแสนต่อล่องเคาะลำปางร่วมทำบุญจำนวน200 บาทเน้อมาหลายโอ้แล้วใส่พวกใส่ที่บาทหลวงอ่ะเน้อพ่อถนอมคำพิรพิทักษ์ก็มาจากบ้านวังนิมิตรล่องเคาะวังเหนือลำปางแต่100 บาทเนาะอนุโมทนาสาธุโอ้มาพอดีแล้วเดี๋ยวขอมอบเวรประเคนไม้ไปดังท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงพบปะกับพี่น้องศรัทธาลวดอ่านรายชื่อเลยนะครับเนาะทุกพิเกตตัวนะครับเดี๋ยวขอไม้สักตัวนึงนะครับนะนิมนต์พี่ครับข้าไวสาคงวาอาจารย์สังฆเจ้าจุดโตนจุองค์ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้นี่เสียงเสน่ห์การหลงถ้าเดินทางมาจากวันลำปางอีพออีแมทวันนี้จะได้มาอ่านรายชื่อแตนตุลุงค่ะเอาหลายคณะศรัทธาหลายจองหลายบ้านหลายตีหลายตังเนาะในมาร่วมทำบุญกันไม่มีศรัทธายังปอแดงแม่สุเทียมเตจะสาอุทิศให้ป่อมอนเมตตาเตจะสาอันนี้ส่งผลบุญตานที่ได้ทำบุญด้วยกันขอเป็นพระปัจจัยในสายตามส่งเพื่อได้เกิดบุญญาณในคณะศรัทธาสำนักสงฆ์ถูกมือเนาะถูกมือเนาะสำเนียงการโอและการอ่านอาจจะแตกต่างกันน้อยเนาะมาเป็นยังอีพออีแมนนะสำเนียงเชียงใหม่สำเนียงลำปางอาจจะแตกต่างกันได้มาร่วมทำบุญหลายตื่อหลายน้ำติกองอยู่นี่แม่นถึงนั่นนะกะเปิดเขาจะฟ้อนด้วยนะตุปีเอาทักทายเห็นสักหน่อยนะครับเนอะโอ้ไปก่อนก็ได้นะคณะศรัทธาหลายตีหลายตางเนาะหลายจังหวัดทางลำปางกับมาจะหนักเนอะวันนี้เนอะทางลำปางกับมาหลายตีหลายตางจังฟ้อนกันหลายตีด้วยกันเนาะอีพ่ออีแม่ได้มาร่วมทำบุญวันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันอัตมาภาพได้มาวัดปากทางเจริญปกติก็ไปกับวัดเหล่ามณฑา2 ครั้ง 3 ครั้งวันนี้ได้มาปะมาพบยังคณะศรัทธาคนฟังรายการและก็คณะศรัทธาต่างช่องต่างบ้านที่ได้มาร่วมทำบุญการทำบุญนั่นมันบ่ระหายสูญการทำบุญจากดีไปนาเพิ่นว่าทำบุญไว้เตอะมันบ่สูญหายจังได้สบายต่อเต้าไปนาเพิ่นว่าทำบุญเฮาทำบุญเพิ่นทำบุญบุญก็ย่อมจะส่งให้เกิดเป็นบุญบุญนั่นจะได้จากการสละทานรักษาศีลหรือเมตตาภาวนาสิ่งนั่นก็ย่อมจะได้นี่โยมแม่ยามอดเดอร์มาหอมในแหม100 บาทนะได้ผลมาได้เขียนชื่อมากับมีบางคนก็เขียนชื่อใส่หน้าซองอัตมาภาพก็จะได้อ่านตัวเนาะก็จะมีการฟ้อนด้วยกันเนาะอันนั้นครับถ้าตัวลุงว่าประกาศแสกไปได้อีหลอที่เปิ่นฟ้อนกับฟ้อนอันนี้เทวดาในการฟ้อนการรำมาเป็นสิ่งที่คู่กับวัดกับวาคู่กับประเพณีคู่กับสิ่งที่ได้หันกันหลายตีหลายตาอันนี้กษัตริย์แม่โมกรีสมสิงคำบ้านหนองห้วยสามัคคีขวงเปาที่ถวายกระน้ำกาไฟและการถวายหลวงห้องน้ำโดยคนลงนุดบุญทาบ้านหนองห้วยหมู่13อุทิศไปเพื่อปกเกิดแม่เกิดและเจ้ากรรมนายเวรเนอะวันนี้เจ้าฟ้อนงามตุปีครับพ่นนะเขาโยนแล้วโยนนาร้านพระธาตุพ่นนะครับผมโล1 2จับใจแห้งก็ฮือเน่งใจกาจับใจครูบาหรือจับให้ใจพ่อน้อยจับใจมหอหรือจับให้ใจมตำจับใจยังเหลวจับใจพวกกำนันหรือตำให้พวกแก่บ้านโลกมาจับใจพ่อนามลูกหรือจับให้ใจพ่อน้อยจับใจเบาน้อยหรือจับให้ใจสาวจีครับลูกเปิงเปิ่นครับน้ำก็ย่อมจะต้องปึ่งเหือเสือลุงเสือกับปึ่งโคตกโตลุงตกโตปึ่งขาจักาลุงปึ่งก็ไม่คนเหนือหลงใต้อย่างเฮาเลยลุงปึ่งรถปึ่งรางมันเปิ่งกันนะวันนี้เปิ่งกันแต่เปิ่งรถเปิ่งล้างถ้าเก่งมันจังปึ่งบุญน้ำปลากับบุญเกลือนั่น
เอาใจขี่เปขี่เหือลุง เบิ่งบุญไม่พายไม่ทอ อ๋อจะเปิดปั๊มเปิดน้ำบ่อลุง ก็ต้องเบิ่งบุญกันแห้ว อ๋อเปิดกันมดละเปิดยังเห็น คนเฮาคนฟังจะอยู่ใดคนอูจะอยู่ใดจะยอมเบิ่งพระอาศัยซึ่งบุญคนฟังวันนี้เอาได้มาต่างถิ่นได้มาต่างที่ก็ขอยกมือ10 นิ้วต่างกิ้วไว้สาพระพุทธปฏิมาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าวัดป่าต่างเจริญที่นี่พร้อมกับรถสธรรมเจ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าท่านหลวงพ่อพระครูเจ้าอาวาสรามาธิปติและครูบามหาเถระจุโตนจวนองค์เลยเด็กนี้เปิดมาร่วมทำบุญในทำหลายคนตุปีช่วยกันงานเหมือนก็เป็นปุ๊บเป็นปั๊มป่อสุมินแม่ประทุมกรประทุมพรสิงใจบ้านขนุนหวานสันปัดดองร่วมทำบุญห้องน้ำสาธุตุปีมันฉาเดี๋ยวผมจะเป็นคนบานอันนี่ก็ร่วมทำบุญแม่สมนาคำตุยอุทิศไว้ไปนาอีโลกสาธุอันนี้แหมป้อน้อยสนันแก้วสาวบ้านขนุนหวานมันกันร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำวัดฮอนีหลายตังกองกระลุกตุปีครับผมทำบุญก็ย่อมได้บุญนะตุปีเนาะครับต่อไปนายสกลนางสุวิทย์คิดติยังปอนานป่าแม่บัวคำโพธิ100 บาทเปิดเขียนจานนะ2ไว้เหลือ100นางวิรานัทจันมูลอุทิศไปเฮออาจารย์ซิปตำรวจซีดีหงจันมูลเหมือนกันอันนี้ก็ร่วมทำบุญตุปีด้วยกันอ่านนอกนางอุบลวันทองคำนี่พร้อมครอบครัวอันนี้ก็ร่วมทำบุญนี่เหมือนกันหลายตีหลายตังของขลึกตุปีช่วยกันอ่านนะปอกกำพลแม่คำปันจุมาดีปักทางเจริญอุทิศไหวไปนาร่วมทำบุญป่อวิชัยแม่คำสุขสุดใจบ้านกลางสันปะตองนี่ก็ร่วมทำบุญเหมือนกันแม่พี่กุลวัดเศษบ้านกลางอำเภอสันปะตองเหมือนกันร่วมทำบุญอันนี้ร่วมทำบุญห้องน้ำแม่พี่สมัยวิริยะบ้านกลางสันปะตองอันนี้ร่วมทำบุญแหมท่านหนึ่งกับแม่วันดีแสนปิงอุทิศเฮอนายสาครสีบุญสีบุญส่วนเนาะหรือว่าออดนี่สันปะตองเนี่ยเหมือนกันอันนี้จันทราน้องเจน้องเจนไม่นะครับน้องเจนจีลาคำมุนน่ะอุทิศไปเฮอปอกแก้วโพธินายสุธรรมกองคำมุนเหมือนกันน่ะตัวหนังสือนี่เราเป้าตัวหนังสือบางทีก็อ่านยากเนาะเพราะคนเฒ่าเพิ่นเขียนตัววัดก็มีตัวน้อยก็มีฝ่องเขียนฝ่องอ่านลูกครับอันนี้แม่ตาคำปวงอินไหลอีเนาะทำบุญด้วยไปนาอันนี้สันมันนะเวียงปะเป้านี่นะโดนี่จากจังหวัดที่ไหนเวียงปะเป้าเวียงเจียงไฮ้ว่าเวียงปะเป้าเนี่ยนะนางสาวสุมาลีใจตาบ้านบวกขอนอันนี้วปปเวียงปะเป้าเหมือนกันเนาะตอนนี้ตัวย่อด้วยนะนี่จังไห้เนาะแม่ตาคำพวงอินไหลทำบุญห้องน้ำที่นี่สันบัตรนะเวียงปะเป้าเหมือนกันในช่วยกันอ่านนะตัวปีเนาะช่วยกันกำด้วยนี่บาอ่านคำเตี่ยกองขลืบนี่ช่วยกันว่าว่าคนน้อยอันนี้แหมท่านหนึ่งค่ะจันทราน้องเจนของคำมูลนี่อุทิศไปหายังป่อหวันแม่มิดเหมือนกันของคำมูลบ้านเหล่าเปาตั้งเพกระปอสุมินนะแม่ปทุมพรสิงใจบ้านบักมะขุนอย่างนี้มะขุนหวานนะสันปะตองอันนี้นางบัวคำจาใจตุ้ยพร้อมครอบครัวบันตาล่อโดยหล่ออันนี้ก็ปีไอวิทยาเนอะนะครับนักนักสกุลอันจัดยากดีก่อนดูเราต้องซื้อวัดช่วยกันอ่านกันตึกนะพันธิยะอีกอุทิศไปเฮอแม่อุทิศไปเฮอแม่จ้านี่นะแม่บุญศรีกันทิยะและเพื่อนอีโลจากนั้นก็ปอดฮอนเนอแม่เครือวันครับนี่ถวายตาห้องน้
นี่นายสากลนางสุวิทย์คิติคำอุทิศส่วนบุญไปหายังปอแก้วแม่แดงคิติคำ100 บาทอนุโมทนาด้วยเนอแม่หลวงพัดใจคำเนอบันจำตองหล่องข้อวังเหนือลำปางนี่นางบัวจันทร์ยศไทยร่วมทำบุญถวายไปหน้าเหมือนกันทำบุญในวัดใดทุกส่วนเนอะเป็นจากนั้นกับปวดหาเมตตาใจระวีครับพร้อมกับโดยคุณปีอัมพรนางอัมภัยวิญญาพร้อมครอบครัวนี่ถวายห้องน้ำ100 บาทแล้วก็แม่อัมภัยนะครับรวมทำบุญเข้ามานี่ปหลวงปุหลวงสินใจเนาะนะครับแม่เกี้ยวมาอันนี้นางบุญร่วมทำบุญเสพตาจ๋า40 บาทพ่อกองแก้วแม่เกียงคำแก้วสาวบรรเหล่ามนทารวมทำบุญมาเหมือนกันแล้วจากนั้นก็ได้หมายมีปีไอสมพงษ์นะครับปีสุมารีเตชะคำนี่พ่อสมบูรณ์แม่บัวคำวงศารวมทำบุญห้องน้ำท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวิโลเขียนว่าเย้าเหยียดอ่านเพื่อตามเปิดนะทุกปีเนาะจากนั้นก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาปีไอสมพงษ์ปีสุมารีเตชะนะครับแม่เฮียตาคำตัวเนี่ยเป็นเสน่ห์การหลงอันนี้อาจารย์ดานุพรนะเฮนเนอร์ครับเสน่ห์การหลงกับอยู่เนี้ยงามกับฟอร์ดอันนี้อาจารย์แก้วเก๋ดานุพรอันนี้กูเตรียมมันดีเสื้อเนาะข้างตัวนี้ไหมเป็นนี่จังซ้ออยู่นี่เลยเขี้ยวขาวๆนี่ทีใหญ่ๆยังยักเนี่ยต่อไปกับแม่สุชาดานางสาวกันนิกาจุรากรบานสายหมุนแม่ก้าสันปะตองทัดนั่นลงมาก็ได้หมายมีมูลละชัทหาปาวันเพ็ญยาวิชัยตาข้ามแม่เฮียเนออันนี้แม่คำอนุโมทนาบุญแล้วทำบุญห้องน้ำ100 บาทแม่บัวเรศสีชัยครับตาลองทำบุญห้องน้ำอันนี้ป่อบุญเหลิมแม่บัวรวยแรงจริงห้อมขอบครัวปานป่าค้าหล่องเคาะวังเหนือจังหวัดลำปางถวายทานห้องน้ำ100 บาทจากนั้นก็มีโยมผิงเนอบ้านหนองม่วงสาธุเนอยังแม่เนอนางบุญรับ100 บาทคำหมื่นยองเราเป้าหมู3ถวายทานห้องน้ำเหมือนกันอันนี้อีป่ออีแม่นอกเปิดได้ร่วมทำบุญสิ่งวันนี้คือเป็นจตุปัจจัยใจญาติทานทำบุญแล้วขอให้บุญสมปานกำหลังห่อหน้าเนาะทุกปีเนาะเมื่อได้บุญเหมือนกันสู่คู่โจคนนายสราวุฒิศรีบุญเรืองถวายร่วมห้องน้ำแม่อารีศรีบุญเรืองถวายร่วมห้องน้ำต่อไปกับพ่อทองคำกันทวงแม่บุญศรีกันทวงเราเป้าหมู3 100 บาทร่วมทำบุญห้องน้ำเหมือนกันจากนั้นก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาแม่รวยปัญญาบันห้วยทั้งล้วนทำบุญมานี100 บาทครับนายอุดมนางแตงไทยเครือวิเศษพร้อมครอบครัวถวายสร้างห้องน้ำ500 บาท57 หมู่ 15ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมลูกจากนั้นก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาบุญทรงสวัยประสานเสียงบ้านเราเป้าหมู่3เจียงใหม่พร้อมครอบครัวแม่หลวงดีปวนปันบ้านป่าค้าหล่องข้อวังเหนืออันนี้คุ้นๆเด้อนามสกุลปวนปันนี่นะเอาไปมันนะทุกพี่เนาะจากนั้นก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาปวดหาแม่นงนุดขันแก้วพร้อมโดยครอบครัววัดมนทาบันเหล่าเปาต่อไปกับแม่บัวรวยท่าคลองบ้านต้นพึ่งห้อมขอบครัวถวายห้องน้ำนี่วังเหนือเหมือนกันลำปางจากนั้นก็มีปอประสิทธิ์แม่แสงวันปัญญาถวายตานไว้กับตุนกับตัวในภายภาคหน้านางกัญญาจานะห้อมขอบครัวเด็กชายศิริสิทธิ์มโนสันปาตองนี่ถวาย100 บาทก็ขอเจริญพรตอนรับท่านสสนเรศทำลงทิพคุณสสเชียงใหม่เขตเก่าเนอการนี่ขอเจริญพรตอนรับหนักเหตุตัวจากนั้นได้หมายมีมูลละศรัทธาแม่บันดีศิริพงษ์รวมทำบุญห้องน้ำมา100 บาทครับจากนั้นก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาแม่คำแปงปทุมธา
วันสันหินฝรั่งนะครับโดยรอ100 บาทนายแสวงนางดีวงตาเขียวห้อมโดยขอบครัวอุทิศไปหายังป่อคำแม่นางวงตาเขียว50 บาทก็นางสาวคณิตสอนกันทวงศ์อุทิศไปฮือเจ้ากรรมนายเวรเนอและนางจันดีแก้วมณีครับนายแสวงนางดีเขียวตาวงเหมือนกันอุทิศเฮือปอดีแม่มูลยมซัก50 บาทเอาช่วยกันวาดเนอทุกปีเนี่ยที่เปิดเอามารวมทำบุญนี่เลยนะช่วยกันวาดได้จะได้แล้วโวยนี่โลก จะดูปัจจัยไหลมาอย่างน้ำทุกปีพอหรอพ่องกะโฮงตานพ่องกะทำบุญหลายตีหลายตังป่ออุดมแม่บัวจันดีไอบ้านหนองยาวเวียงป่าเป่าสร้างห้องน้ำวัดปากทางเจริญจดจื่อให้ผลกำเนิดผลมาไว้ห้องน้ำยมแม่อย่างก็แม่สีพันพุทธิยะเจียงใหม่นี่ละแม่อะไรที่ไหนเวียงป่าเป่าเนาะอีแม่ไม่ได้จดมาสกรรมนำเป็นอย่างเนาะจากนั้นก็ได้มีมาบุญละศรัทธาแม่บัวสอนชัยชนะบันหนองยาวร่วมทำบุญมณีสร้างห้องน้ำเนอแม่สายดวงแก้วบริจาคห้องน้ำ50 บาทเนออนุโมทนานายสำรานนางวัฒนาเกียงมะนาร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำปากทางเจริญ200 บาทเวียงป่าเป้าเหมือนกันจากนั้นก็ได้หมายมีบุญละศรัทธาแม่สีใจกันจองนะครับหนองยาวร่วมทำบุญมณีห้องน้ำ100 บาทนางซอนายจันนางอูลายยู่พายุหลักหลอดอิเลปยันกำกับมาอ่านตามนี้เนอะพิจารณาจากนั้นก็ไม่มีบุญละศรัทธาป่อสว่างแม่วันคำน้อยร่วมทำบุญมณีสร้างห้องน้ำจากหนองยาวเวียงเป่าอันนี้นางกอยนางเนลูกน้องกำนันซับไปโลห้วยทั้ง100 บาทเนาะจากนั่นก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาคุณโยมสาครสาทรเนาะนางไพบูลย์กองแสนหนองยาวรวมทำบุญมานี่เลี้ยงเป่าเหมือนกันเนาะก้านี่พ่อวิเศษแม่นวลสายแก้วบานศิริมังคารจารย์รวมทำบุญนี่แหม300 บาทสร้างห้องน้ำเนอะจากนั้นก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาปรนภพแม่โสภาปัญญาถวายรวมตานห้องน้ำ100 บาทเนอะครอบครัวแม่หงอินนพไพบูลย์รวมทำบุญแห่ง100 บาทครอบครัวคุณโยมธานีสุอรมิสัตนะครับเนาะรวมทำบุญคอมมานีแถม100 บาทครับนางทัพทีมอินตาพร้อมครอบครัวถวายห้องน้ำบ้านสันหินเนอะร่วมทำบุญมาเหมือนกันบัดนี้ก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาแม่เตือนตาอินตาบ้านสันหินพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญห้องน้ำมณีแถมนี่ก็เฮียซิวเจ้สมบูรณ์พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญมาแหม100 บาทคุณโยมพ่อบุญชมคุณแม่รำดวนปัญญายศบ้านมันเต่าไหมันเต่าไหนะเต่าไหเรียนเชิญท่านสสนะครับสสหนุ่มนะครับแล้วก็ทีมงานเนอะได้ถวายนะครับทำบุญนางสาวปราณีดีเรียนเชิญเลยครับคิริตะนาฬิกาหลวงนะครับใส่ทานเรียบร้อยเวลาตรงเป๊ะเนอะก็ได้หมายมีมูลละศรัทธาป่อประชันอินตลอบ้านหนองคอกอุทิศไปหาจิตวิญญาณคุณจุรีรัตน์อินตลอ100 บาทเนอะนี่แม่เพียนท่านาวงถวายไหวไปนาตานหาปอเกิดแม่เกิดตานหาเจ้ากรรมนายเวร100 บาทเนอะอ่านไปเลยก่อนถ้าเปิดขี่ย่างเขากันย่างนะตัวปีเนาะแม่อาวรปทุมมาถวายไหวไปนาเนอแม่วรพรปทุมมาอุทิศไปหาปวดซุกแม่ซุกจันคงอันนี้แม่เพียนญาติวงพร้อมครอบครัวตามไปหายังอุ้ยหวันอุ้ยปันจอมแปงตามไปหายังป่อปันแม่ไหลปัญญามงคลและนายอินทรญาติวงรวมเป็น100 บาทเนอจากนั้นก็หมายมีมูลละศรัทธาแม่จันทาศิริลาภาถ
ถวายไปภายภาคหน้าบันหนองกรอบ100 บาทอันนี้แม่มวยขาตาบานหนองคอ กับกราบขอบพระคุณนะครับท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณนะครับหรือว่าทนายนุ่มนะครับท่านสสเชียงใหม่เขตเก้าพร้อมกับทีมงานได้เข้าน้อมถวายนะครับนาฬิกาหลวงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุขอให้มีลามั่นคงนะครับตอนนี้กราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าที่ได้รับเมตตานะครับที่เมตตารับอาราธนามาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตาได้พเดียงส่งนะครับกราบอาราธนาด้วยความเคารพนบนอบทุกรูปนะครับเพราะว่าจะมาจากนะครับตีเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้นะครับแล้วก็จากเจียงใหม่ของเฮาเด้อนะครับกราบอาราธนาทุกรูปนะครับตั้งแต่หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจานันท์นะครับรักษาการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยน้อยหลวงพ่อพระครูสุนทรปัญญารัตน์นะครับหลวงพ่อพระครูวิภาควรคุณหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อพระครูกัลยาณปราโมทนะครับพระอธิการจิตอนารโยนะครับพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมท่านพระครูธรรมธรประทวนอภโยท่านพระครูปิยกิจปรีชานะครับพระอธิการแจ้งสุทจิตโตพระอธิการนิวัตโชติปาโลนะครับท่านพระครูวรธรรมบรรณาถท่านพระครูมานัสสุทธิกรนะครับท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนกับแล้วก็พระอธิการนะครับรัตภพนรินโทพระนาทีกตาปุญโญพระอนุชาทิตาปุญโญพระสมุจำลองอภัสโลพระอภิสิทธิ์ปะพังกโลนะครับอนุโมทนากับแม่ลิตรีโปธาคัมเนอร์นะครับกับพระครูสถิตสารคุณนะครับท่านพระครูธีรกิจจาธิคุณพระครูสังวรยติกิจนะครับพระอาจารย์วรรณชัยชยนันโทพระอาจารย์รังสรรค์ธีรธรรมโมกับนอกจากนั้นก็จากเวียงป่าเป้านะครับพระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาดอยนะครับท่านพระครูพิพิธสุตธรรมนะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์นะครับท่านพระครูปริยัติรัตนโชติท่านพระครูโสพลกิตินิวิทย์นะครับท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกพระอธิการสมานชาณวโรท่านพระปลัดจำนันสุธีโรและท่านพระครูปลัดนัทพงศ์ทิตาวุฒศิรินะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับกับได้กราบอาราธนาเนิดพระเดียงส่งเลยนะครับตอนนี้ใกล้เวลาที่จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงแรกนะครับจะได้สืบโหราจาตาและก็ถวายห้องน้ำนะครับเวชกุฏิกับมีการขยับปรับเปลี่ยนพื้นที่นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะลบความร้อนแรงของแสงพระอาทิตย์แสงสุรีนะครับกับวันนี้เราได้รับเกียรติจากหลายคนหลายท่านเด้อนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับนอกจากท่านสสแล้วท่านปลัดอำเภอท่านนายอำเภอนะครับวันนี้ก็คือเกียรตินะครับมาร่วมงานโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านกับหลายคนหลายท่านกับจากนี้ไปรอแหมสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเหลือเวลาแหม10 นาทีนะครับเอาเรียนเชิญตั้งพูดกันครับอาราธนาตุลุงยองเนอะได้ดำเนินการก่อนนะครับ
อังคารราตนาบาเจริญพระพุทธมนต์สืบโบราณจาตานะครับจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะได้เริ่มประกอบพิธีการทางศาสนานะครับมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจากนั้นจะได้จุดเทียนที่เครื่องสัตพันธ์7 เล่มนะครับเทียนมงคลซ้ายขวานะครับแล้วก็เทียนบาทน้ำมนต์เป็นลำดับไปนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับกับเจ้าภาพปฏิทินนะครับเจ้าภาพปฏิทินปีนี้เราจะแจกกันนะครับกับจะแจกกันในช่วงก่อนที่เราจะได้กล่าวคำแผ่เมตตานะครับวันนี้แม่จันฟองกิ่วแก้วนะครับพร้อมกับครอบครัวบุตรที่เต้าเหล่าหลานบริษัทจำกัดเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตบริษัทจำกัดเขมรัตน์นะครับทรานสปอร์ตนะครับจะได้นะครับเปิดสร้างเจดีย์จำลองสร้างถวายพระพรหมมงคลหลวงพ่อนะครับหลวงปู่เฮาจะมีการแจกปฏิทินเนอะนะครับจะเดินแจกไปทั่วกันนะครับก่อนที่เราจะได้กล่าวคำถวายกับแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้ววันนี้คุณเชิดพงษ์มาเป็นตัวแทนนะครับได้ถวายปฏิทินจำนวน 1,000 แผ่นนะครับจะได้บอกสักการะบอกวันดีวันเสียวันฟ้าตีแสงเศษเต้าใดสมควรจะกระทำมงคลหรือว่านะครับแต่งงานขึ้นบ้านบังหลวงปอยรามปกยกเสาเอกปกเสาโทนะครับมีนี่มดเนอร์นะครับดังนั้นก็เป็นฉบับของวัดธาตุคำครับทางงานสมณเณรตุเจ้าหน้าที่เขาเนาะแต่เดียวหงตาลเพื่อจะหงตาลเพื่อจะตาลว่ะเพื่อจะตาลหงตาลเดี๋ยวไปฮับปอนไปปั่นปอนด้วยเปิ้นกรรมขอเวลาพี่นันบุญสมแป๊บเดียวเนอะตอนนี้ท่านมหาสมชาตินะท่านธรรมยาตราเดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนึกแล้วเปิ้นมีของดีแจกโดยไผ่จะมาฮับของดีที่เปิ้นเป็นนั้นของดีอย่างก็มาพอชมบารมีได้ในตอนนี้เดี๋ยวปัจจัยนี้จะมอบให้กับทางวัดหมดเลยนะฮะขอบคุณเด้อทางไผ่จะมาร่วมทำบุญใส่บาตรถ้าทำบุญ100แจกของดีโดยวักนะออกจากบาตรพุทธาภิเษกมาหลายรอบแล้วนะหลายวันละนี่คุณแม่ก็ได้รับไปพี่น้องที่กองประชาสัมพันธ์พี่น้องดังท่านพระอาจารย์สมชาติชาตปัญโยศรัทธาญาติโยมเนอเดินทางมาถึงแล้วศรัทธามาแต่เจ้ามาถึงวันนี้อาตมาออกเดินทางจากลำปางวันที่28มาถึงพร้อมกันเหมือนกันเนาะ28เดินเตียวมาย่างมาคนเดียวใช้เวลา10 กว่าวัน12 วันศรัทธาญาติโยมมาถึงอีพ่ออีแม่มา2 ชั่วโมงมาถึงวัดปากทางเจริญเนาะแต่อาตมาต้องใช้เวลาหลายวันสมาทานธุดงควัตรได้เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายก็เดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีแต่สำหรับว่าใครอยากจะร่วมบุญกับอาตมาภาพที่โครงการที่อาตมาเป็นเจ้าภาพห้องน้ำคือกับครูบาอาจารย์ก็สามารถมาใส่บาตรที่ของอำนวยการนี้ได้เนอะปัจจัยทุกอย่างอาตมาจะเอาปักตนสตังที่หันอยู่ตั้งหน้ากองอำนวยการนี่คือกับศรัทธาตัวหันตัวจริงคำนี้เนาะสาธุเจ้าโยมแม่อนุโมทนาบุญเนอะครับขออนุญาตเนอะนะครับท่านพระคุณเจ้าที่มาแล้วครับนิมนต์พระเดียงส่งเลยนะครับกับนิมนต์พระเดียงส่งเนอะหลวงพ่อสาธุกิจจานันท์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตัวนะครับนิมนต์เลยนะครับกับพรครูบาดอยแป๊บเดียวนะครับถ้าถึงเวลา9:30 นาทีนะครับจะขอได้นำท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาในวันนี้นะครับเป็นพิธีส่งน้ำพระเจ้าทันใจสวดอิติปิโส108 จบเมื่อคืนเพิ่นเนอนะครับสำหรับในภาคเจ้านี้ก็จะเป็นการสืบโหราจาตานะครับวันนี้กับคณะสงฆ์นะครับพระมหาเถรานุเถระ
เจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับครูบาอาจารย์สังฆเถระมาจากหลายที่หลายต่างนะครับเมตตามารับทายทานนะครับทายธรรมสืบโบราณตาในวันนี้เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับเราจะได้นะครับรับการนะครับฟังการเจริญพระพุทธมนต์โดยครูบาสังฆเถระนะครับเอาตามฮีตหอยจารีตประเพณีอันดีงามนะครับของล้านนาไทยมีไม้กำน้อยไม้กำใหญ่นะครับเพื่อที่จะได้เอากำไม้สลีมีขวดไตนะครับบอกน้ำบอกทรายนะครับลวดเงินลวดคำหมากเมี่ยงนะครับมีพร้อมเสียงจ่อน้อยตุงใจตุงก้ากิงไกวกวัดแกว่งหน่อกล้วยหน่ออ้อยตกแต่งตามตำราบุพาราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ขันตั้งใหญ่เอาตามครูนะครับหมากกล้วยหมากอ้อยดูงามล้ำเลิศสตวงปูจาจาตานะครับเราได้กำเนิดนพพระเคราะห์ก็เกิดตามพิธีนะครับส้มสุกลูกไม้มีหลายอย่างนะครับที่เป็นหมู่เฮาตั้งหลายได้นำมาถวายการต้อนรับนะครับหลวงพ่อพระครูปฏิภาณนะครับธรรมทินหรือว่าครูบาดอยได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับหลวงพ่ออรัญญวิเวกคีรีนิมนต์เนอหลวงพ่อเนอครูบาหลวงปู่ครูบาจะได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์นะครับมาถึงแล้วไหวสานิมนต์นะครับนิมนต์เนอตั้งปุ่นเลยครับแปลงตางให้หลวงปู่น้อยหลวงปู่จะได้ขึ้นไปนั่งเป็นประธานสงฆ์นะครับจะตานอยู่เนาะครับนิมนต์มนต์เป็นประธานแล้วครับหลวงปู่ครับก็เดียวก้อยตานก็ได้ให้ครูบาได้นะครับไปนั่งเป็นประธานสงฆ์เป็นประธานสวดในวันนี้นะครับจากนี้ไปขอนำท่านทั้งหลายนะครับเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาในช่วงเจ้านี้นะครับในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พนักงานเทียนชนวนท่านร้อยเอกสายันสมบัตินันได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วก้าวกระผมขอกราบไหว้สารัตนาเมตตาบารมีธรรมในท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับเจ้าวาดวัดปากทางเจริญรักษาการแทนเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1เลขานุการรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะครับได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนาโดยความเคารพนบนอบครับทุกคนทุกท่านอยู่ในการสงบกายสงบวาจาสงบใจได้ประนมมือขึ้นนะครับหลวงพ่อจะได้จุดเทียนเล่มซ้ายหมายถึงซึ่งพระธรรมเลิศสุดประเสริฐบรรเจิดยิ่งกว่าสิ่งไหนเทียนขวาว่าด้วยพระวินัยเป็นธงชัยฮือเคียงอยู่คงคู่กันธูป3 ดอกพระวิสุทธิคุณพระปัญญาที่คุณและพระมหากรุณาที่คุณดอกไม้ในแจกันอันสวยสดเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ากราบนะครับนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของหลวงพ่อท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวัดวัดปากทางเจริญเป็นอย่างยิ่งครับจากนั้นจะเป็นการจุดเทียนสัตพันธ์7 เล่มในท่านไอสายันเนอร์นะครับจะได้รับเกียรติจากท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกนะครับท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณสสเชียงใหม่พรรคพลังประชารัฐนะครับเขต9นะครับท่านที่2นะครับคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วท่านที่3นะครับนางวาสนาบุญธรรมช่วยนายอำเภอดอยหล่อนะครับจะได้เรียนเชิญนะครับท่านปลัดอำเภอดอยหล่อนะครับนายประสิทธิ์สรัญพงษ์เลิกพฤกษ์นะครับเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ
ครับจากนั้นท่านที่4นะครับกำนันบุญทรัพย์ปัญญาท่านกำนันตำบลดอยลอนะครับท่านที่5ว่าที่นะครับร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยลอนะครับท่านเตรียมตัวเลยนะครับท่านที่6นะครับแม่ตุ่นแก้วแดงเรืองกับแม่ตุ่นแก้วแดงเรืองส่วนเล่มที่7ท่านที่7นะครับแม่จันเรือนใสอันนี้จากบ้านท่าการเมืองเก่าสันป่าตองนะครับครับสำหรับจุดเทียนมงคลซ้ายนะครับเตรียมตัวเลยครับเทียนมงคลซ้ายนะครับคุณกนกพิษนายนาครับจากร้านชัยนานะครับจากร้านนานาพันธ์อำเภอฝางนะครับและก็จุดเทียนมงคลขวาแม่กองคำทองคำบ้านสันสลีเวียงป่าเป้าและก็จุดเทียนพระอุปคุตนะครับคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วกลับไปที่พระอุปคุต1ท่านนะครับคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วนะครับจะได้นะครับจุดเทียนบูชาพระอุปคุตปราศจากโรคปราศจากภัยมารนะครับและก็ขอเรียนเชิญนะครับนายสิงคารนะครับนายสิงคารอุปนันท์นะครับท่านนายกท่านปลัดนะครับองค์การบริหารตำบลนะครับส่วนตำบลดอยลอได้ประเคนขันศีลนะครับครับเรียนเชิญเลยครับท่านสิงคารอุปนันท์นะครับแล้วก็จุดเทียนบาทน้ำมนต์ขันธสาครนะครับขอเรียนเชิญนายสุวิทย์เหลืองทองผู้อำนวยการโรงเรียนสองแควนะครับวิทยาคมนะครับสองแคววิทยาคมท่านผู้อำนวยการสุวิทย์เหลืองทองครับเรียนเชิญครับถ้ามาก็ขอผู้แทนคุณครูก็ได้เนอร์นะครับจากโรงเรียนสองแคววิทยาคมนะครับกับคุณบุญทรัพย์ปัญญานะครับเรียนเชิญนะครับจุดเทียนบาทน้ำมนต์นะครับมาแล้วเนาะครับอันนี้เป็นตัวแทนส่งมาแล้วครับกับจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้อยู่ในอาการสงบกายสงบวาจาสงบใจได้ประนมมือขึ้นแล้วก็กราบพระพร้อมกันณบัดนี้กราบ1กราบ2กราบ3กล่าวกรรมปูชาดอกไม้ไหว้พระสมทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิครับสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิครับสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับมะยังพันเตวิสุงรักขันธายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขันธายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขันธายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะกัมนังนิทิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุจากนี้ไปเรียนเชิญทุกท่านได้เอาสายศีลลงมาพันเด้อที่ศีรษะหรือเอาลงมาที่ข้อมือนะครับจะได้อาราธนาพระปริตนะครับเพื่อพระคุณอุคเจ้าจะได้คัดสักเอก็เจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไปเวปติปติภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังพลูทะมังคลังวิปติปติภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปริตังโคทะมังคลังวิปติปติภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายาปริตังครูทะมังคลังตังวะนันโตสักเคกาเมจะลูเพกิลิสิกลตเตจันทะลิเขวิมานเนทีเปลเทจะคเมตาลุวะนะคาเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมมาจะยันตุเทวาสลทะลวิสเมยกะคัตถบนาคาติทันตาจันติเกยังมุนิวะละวะจันนังสาทโมเมสุนันตุธัมมัสสวนาวัตถุอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาทัสสะกัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังจะมีทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังทวันติงสาวาราลกาโนตันหังกาโลมหาวิโรเมทังกาโลอายาโสสารนังกาโลโลกายิโตทิปังกาโลสุตินทาโลโกนทัญโยชนะปะโมโคมังคาโลปุลิสาสะโบสุมาโนสุมาโนทิโรเลวะโตระติวันทานโนโสภิโตคุณาสัมปันโนวาโนมาทัสสิชานุตตโมโลกาปัญโชโทนาราโทวาราสารถิปัทุมุนตาโลสัตตาสาโลสุเมโทอากาปุคาโลสุสาโทสัมภารโรกังโคปิยาทัสสินะลาสะโพอัตถาทัสสิกาลุนิโกธรรมาทัสสิธัมโมนุโทสิทธันโทอาสโมโลเกติโสชาวาทาตังวาโรปุโสชาวาราโทพุทโธวิปัสสิจานุปโมสิกิสัตตาเวชาปุสุขากายโกสันโทสัทธาวาโหโกนาคมโนรันนัญชาโหกัสสะโพสิริสัมปันโนโคตโมสักกายภูคาโวอัตถวิสติสังฆาตาอิเมพุทธามาหิติกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพโลกาภิมุจิตาเอเตทัสสะภราพุทธาอุตตมาอังคาภุคาลาเตปิสังฆคุณาอาสุงปิติเยอมาตังบาทังกาลาตวิสาติเมพุเทอะหังวันทามิสัพพะทาเตสัญญาเนนะสิเรนะติเมตตาภาเรนะจะเตปิโนอนุรักขันตุอโรคาเยนะสุเขนะอัตถวิสติเมพุทเทโยนะโรสารนังคาโตกัปปานิสัตตสหัสสานิทุกขติงโสนาคัจฉติอัตถวิสติพุทธปาลิตานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตเสวะเตนิตานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีลาทิทิโนนะโมอุมัตตยารัตถัสสะรัตนาตยาสัสะทุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสัพพินะโมการัมปะภาเวนะวิกัจจันตุปัตถวานะโมการะจุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการัญจเตเจนะวิธิ
มิโหมิเตชะวาเทวันนาจะพาลานังปันติตานัญญาเสวนาปูชาจะปูชานิยานาเอตัมมังคาลามุตตะมังปฏิโลปะเทสาวะโสจะปุเปจะคาตาปุญญาตาตาสัมมาปานิติจาเอตัมมังคาลามุตตะมังภาวุสัจจัญจาสิปัญญาวินัยโยจะสุสิงคิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคาลามุตตะมังมาตาปิโตปัฏฐานังบุตตาธาราสสังฆาโออานาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคาลามุตตะมังทานัญจธรรมจาริยาจายาตกานัญจสังฆาโออานาวัชานิกัมมานิเอตัมมังคาลามุตตะมังอาลาติวิราติปาปามาจาปานาจาสัญญาโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคาลามุตตะมังคาลาโวจานิวาโตจะสันตุติจากาตัญยุตตากาเลนะธรรมสาวานังเอตัมมังคาลามุตตะมังคันติจะโสวาจัสสัตตะสัมมานานัญจตัสสะนังกาเลนะธรรมสังกัจฉาเอตัมมังคาลามุตตะมังตะโพจะพรหมจาริยัญจาริยสัจจานังทัสสะนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคาลามุตตะมังพุทธัสสะโลกะธัมเมจิตตังยาสนากัมปติอาสุขังวิราชังเขมังเอตัมมังคาลามุตตะมังเอตาทิสานิกัตวนาสัพพธรรมาปราชิตาสัพพันธโสทิงกัจฉันติสันเทสังมังคาลามุตตะมันติมหามังคาลาสุตตังกินจิวิตตังนิทาวาหุรังวาสักเคสุวายรัตนังปานิตังนันโนสัมมังอติตาราคาเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุขยังวิราคังมันตังปานิตังยะทัชฌะคาสักกายมุนิสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังวานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุยัมพุทธเสโทปาลิวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนาวิชาติธัมปิธัมเมรัตนังวานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุเยปุคลาอัตถสะตังปัสสัตตาจัตตาลิเอตานิโยคานิหนติเตกินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปารานิธัมปิเกรัตนังบานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุเยสุปโยตตมานัสสะทันเนนะนิคามิโนโกตมัสสะสัตนัมปิเตปฏิปตาอามาตังวิไคอารัตถมุตตานิพุนติงกุญจมานาหิธัมปิสังเกรัตนังปานิตั
ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีดังโพลานังนาวังนาทิสัมภวังวิรัตจินทายาติเกภวัสสมิงเตกินาปิจาวิรุณิฉันทาริปันติทิลายะรายัมปฏิโปหิธัมปิสังเขรัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภวะเยอปาริมาณังอุทธังอโทจติริยัญจะสัมปทังวิลังสัมปทังทิทัญจลังนิสิโนวาสยโนวายาวาตัสสาวิคตาเมโทเอตังสันติงาติไตยะปัมมาเมตังวิหาลังอิตามาหุติทินจานุปะคัมมศีลาวาทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเขทังนาหิชาตุคัมปัสสยังปุณาเลติติกาลนิยาเมตังสุตตาภิโลเกศิลาคุณโนสัจจังโสจยานุทายาเตนะสัจเจนะกะหามิสัจจกิริยามนาสะสันติปะกะวัญจนาสันติปะกะวัญจนามาตาปิตาจานิขันตาชาตังเวทังปฏิกรรมสหัสเจกาเตไมหังมหาปัจจาริโตสิกิวัชเชสิโสรัสสะกาลิสามิอุตตะกังปันตัวยาตาสิกิสัจเจนะเมสะโมดัติเอสะเมสัจจปาลามิอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆปะมานาวันตานิสิริงสัพพานิอาหิวิชิกาสัตตปฏิอุณนานาภิสาระโพโมสิกากตาเมรังกากตาเมปาริตาปฏิกัมมันโตพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอัตตาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตาจัตตาลิปุริสโยคานิอัตตาปุริสปุคคลาสัพพังคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติภาหุงสหัสสมาภินิมิตัสสะวุทันตังหิเมกะรังมุติตาโครัสเสนะมาลาธานาทิธรรมวิตินาชิตาวามุนินโตตันเตชัสสะภวันตุเตชะยามังคลานิมาลาติเลกัมมาพิโยชิตาสัพพาราติงโกลัมปนา
วะกะมะคัมมาทัทายังขังคันติสุทันตาวิทินาชิตาวามุนินโดตันเตจะสะปะวันตุเตชัยยามังคลานินาลาคิริงกาจาวารังอติปันตาภูตังทาวังกิจังกามัสสนิวาสุทาลุนันตเมตัมโมเสกาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตจะสะปะวันตุเตชัยยามังคลานิโอคิตังคะคามาติอัตตาสุทาลุนันตังทาวันติโยตนะปะทังกุลิมาลาวันตังอิติปิสังขันธามโนชิตาวามุนินโทตันเตจะสะภะวันตุเตชัยยามังคลานิกัตถนาคันธามุทารังอิวะคัมปินิยาคินชยาทุตาวาจานังชายากายามัจเจสันเตนะโสมาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตจะสะภะวันตุเตชัยยามังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจังกวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตามานังอติอันทะโพตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตตาวามุนินโทตันเตจะสะภะวันตุเตชัยยามังคลานิสันโทปานันดาโพจักขังวิพุทธังมาหิติงกุณเตนะเทระพุจักเขนะธรรมปะยันโตอิทุปะเตสะวิตินาชิตาวามุนินโทตันเตจะสะภะวันตุเตชัยยามังคลานิทุกขาติติปุจักเขนะสุตตะทังพมังเวสุทิโชติมิติภากาพิธานังยานาคาเทนะวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตจะสะภะวันตุเตชัยยามังคลานิเอตาปิปุณฑาชัยยามังคลาอัตตากาทายโยวัจโนทินาทินเนสละเตมะตันเตเยตวานาเนกาวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอติกามายานะโลสะปัญโยสัทธาสุเขนะรักขันโตพุทธาสันติกาลาตุวังเตหิตวังลักขิโตสันโตมนโตสัพพะพายเยนะจะสัมภะโลกาวินิโมตโตสัมภะสันตาภวาจิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุตโตจะตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภะโลกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสานิจังมุตตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังพุทธังโฆจติสังฆโตธัมมานังวิจัยโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจันตถาปะเรสัมมาทุเปกาโพชังคาสัตเตสัพพะทัสสินามุนีนาสัมมาทังคันตาภาวิตาภาหุริกาตาสังวตันติอาภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโทโมคคลานัญจกัสสะพังคิลาเนทุกิเตติสวะโพชังเขสันทาเทสยิเทจะตังอาภิดันทิตวโลกามุจิงสุตังคันเนเตนะสัจจวะเชนะโส
สุติเตหุนตุสัมปทาเอกทาธรรมราชาภิเคลันเยนะปิลิลิโตจุนทัตเตเนนะตัญเยวะปานาเปตวนาสาธาลังสัมโมทิตวจาอาภาธาธัมมาวุนทาสิธานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัมปทายันทุนนิมิตังอาวามังคารัญจโยจะมานาโพสักขุนาสัสสัทโธปะปังคาโหตุสุปินากันตังมุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอาวามังคารัญจโยจะมานาโพสักขุนาสัสสัทโธปะปังคาโหตุสุปินังกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอาวามังคารัญจโยจะมานาโพสักขุนาสัสสัทโธปะปังคาโหตุสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุมหากาลุนิโกนาโทหิตายาสัพพปานินังโพเรตัวปาลามิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยะมังคาลังจยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังทิวัฒโนเอวังตังวิจัยโยโหหิจัยยามังกาเลอปาลาชิตาปัลลังเกสีเสปะวิโปคันเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอังคัมปันโตปะโมทาติสุนักขันตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขานุสุโมโหตุจะสุยิตังบัมมาจาริสุปาตากินังกายะกัมมังวาจากัมมังปาทากินังปาทากินังมโนกัมมังปานิทิเตปาทากินาปาทากินานิกัปปนาลพันตาเทปาทากิเนนัตถิเมสาละนังอัญญังพุทโธเมสาละนังวาลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตจยะมังคาลังนัตถิเมสาละนังอัญญังธัมโมเมสาละนังวาลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตจยะมังคาลังนัตถิเมละนังอัญญังสังโฆเมสาละนังวาลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตจยะมังคาลังยังกินเจลัตตานังโลเกวิชาติวิเวทังโพธุรัตตานังพุทธัสสะมังนาทิตัสสะมาโสทิภาวันตุเตยังกินเจลัตตานังโลเกวิชาติวิเวทังโพธุรัตตานังธัมมัสสะมังนาทิตัสสะมาโสทิภาวันตุเตยังกินเจลัตตานังโลเกวิชาติวิเวทังโพธุรัตตานังสังสมังนาทิตัสสะมาโสทิภาวันตุเตลิโอตตัมปะสัมปันนาสัพพะธรรมะสัมมาหิตาสันโตสัพพุลิสาโลเกเทวะธรรมเทวุจเลสันติปังคาปัตตานาสันติปังคาวันจนามาตาปิตาเนกตาชาตาเวทังปฏิกามาสยสนากตาพุทธาเจตวามาลังสวะอันนังจตุสัจจังมาตาลาสังเยปิวิสุนาลาสัพพตา
ตันหังคาราทายโยพุทธาทาวิสัตถินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมันได้เกเตมุนิสัลลสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากาโลราทะเยเมอนุโลโทจาลิบุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิธิภาคัสสามิโมกขันลาโนจาวามาทักขิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทาลาหูลาคัสสะโพจะมหานาโมปะสุงวามาโสตาเกเกสันเตปิติภาคัสสามิสุริโยวะปะพังกาโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคาโวกุมาลาคัสสะโพเทโลมาเหสิจิตาวาทาโสโสไมหังวาทาเนนิจังปฏิทานิคุณากาโลตังโดอังกุลิมาโลจะอุปาลีนันทสิวาลีอิเมปัญจมหาเทระนัลลาเทลิรากามะเสสะสิติมหาเทระชิตาวันตาชิโนลาสาชารันตาศิลาเตเจนะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโทอาสิทักขิเนเมตาสุตะกันทัชังคังปัญจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลังคังคันธโมลาปาลิตัญจาอัตานาติยาสุตตะกังอากาเสชาทานังอาสิเสสะปังคาลาสันทินาชินานังภาราสังยุตเตธรรมะปะกาละรังกาเทวาสัตโตเมสังกัญเจนะสัมมาสัมพุทธปัญชเลมัตตาปิตาทิละชาตาภาหิละจันตุปัตตวาเสสะปินายังยันตุอานันตาคุณาเตชะสะชินาปัญชลามัญชันเบวิหาลัตตังมหิตาเลสัทธาปาเลนโตมังสัมเพเตมหาปุริสัสสะภาอิเจวะเมโตละโคสุระโคพุทธานุภาเวนะชิตุปัฏฐโวธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยจารามิธัมมานุภาวะปาลิโตติสยาปัญจระปานาราสาคาธานิทิตาทิหุนนาสาวิจัยโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพสัตตาหิตาทายะตังตวังคันหาหิเทวะเทปาริวัชเชราชะทันเทอามานุเสหิปวังเกปัญญเคนะเควิเศพุนเตอังคาระมารันเอนะจะสัมปัสสะมามารันนามุตโตทาเปตัวกาลามาลิตังตัสเสวะอนุภาเวนะหุนตุเทโวสุขิสัทธาสุทธาสีลังสัมมาดายะธัมมังสุนจาลิตังจาเลตัสเสวะอนุภาเวนะหุนตุเทโวสุขิสัทธาลิกิตังจินติตังผู้ชังกาลานังวาจานังคาลุงปาเลสังเทส
นังสุตตตัสสะอายุปวัตตติสักกัตวาพุทธาลัตตานังโอสัตถังมุตตะมังวัลลังหิตังเทวามนุสสานังพุทธาเทเสนาโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปสัมเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตตานังโอสัตถังมุตตะมังวัลลังภาลิลาอุปสัมมานังธัมมเทเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพปยาอุปสัมเมนตุเตสักกัตวาสังขารัตตานังโอสัตถังอุตตมังวัลลังอาหุนายยังปะหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลกาอุปสัมเมนตุเตเพสัจจังเทวามนุสสานังคาตุกังทินติกังละสังอัมพิลังละวานันเจวะสัพพพยาธิมิสันตุเอกทวิติจตุปัญจชัสสัตตทินังตัทธายาวะทุกขวินาสันตุชีวิธานังทัทันตุเตชีวิธานังทันตัสสะอายุวันนังสุขังพลังชีวิธานานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธาชีวิธานังชโยทัตตวะโอสัตถังอุตตมังวะลังสารีรังทุกขังนาเสติเพสัจฉังธานามุตตมังตัสสะมากัลยากัลยานังนิจจยังสัมปารายังนังปุญญานิปัลลโลกัสสมิงปฏิทาหุนติปานินังอิมินาชีวิธาเนนาตุภากังกิงบาเวสติทิกายโยกาสันตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทายโยโสทาทาทิสังขัญจังศีลาวันเตสุตาทิสุนานาทานังวารังทัตตัวชีวิตทานังมหัพพลังเอวังอิติกาเอสายาทิทังปุญญาสัมปทาตัสสมาธิลาปัสสังสันติปันติตังกตาปุญญาตันติอาทิอุณาสาวิจโยนิทิโตอินทจาตาเทวาจาตาพรหมจาตามหาพรหมจาตาอิสิจาตามหาอิสิจาตามุนีจาตามหามุนีจาตาปุริสจาตามหาปุริสจาตาจักรวติจาตามหาจักรวติจาตาพุทธจาตาปัญเจกพุทธจาตาอรหันตจาตาสัพพสิทธิวิชาทาลานังจาตาสัพพโลกาจาริยานังจาตาสัพพโลกาทิปติยานังจาตาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตตุสัพพโยโสทาติสักกาจังศีลาวันเตสุตาทิสุนานาทานังวาลาทัตตัวชีวิธานังทาหักพลังเอวังมหิติกาสยาทิทังปุญญาสัมปทาตัสสมาธิราปัสสังสันติปันติตากตาปุญญาตันติอันติอุณาสาวิจโยนิทิโตอินทจาตาเทวาจาตาพรหมจาตามหาพรหมจาตาอิสิจาตามหาอิสิจาตามุนิจาตามหามุนิจาตาปุริสจาตามหาปุริสจาตาจักรวติจาตามหาจักรวติจาตาพุทธจาตาปัจเจ
ตาพุทธชาตาอรหันตาชาตาสัพพสิทธิวิชาธารานังชาตาสัพพโลกาจริยานังชาตาสัพพโลกาทิปติยานังชาตาเอเตนะสัจวะเชนะสุหังสุวัติหนตุตุยหังสวหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังคัสสะไสยะทิทังโหโลโหโลสวหายะยะตาเทวชาตาพัมมาชาตามหาพัมมาชาตาอิสิชาตามหาอิสิชาตามุนิชาตามหามุนิชาตาปุริสัจจตามหาปุริสัจจตาจักรวัติชาตามหาจักรวัติชาตาพุทธชาตาปัญเจกพุทธชาตาอรหันตชาตาสัพพสิทธิวิชาธารานังชาตาสัพพโลกาจริยานังชาตาสัพพโลกาทิปติยานังชาตาเอเตนะสัจวะเชนะตุยหังสุวัติหนตุตุยหังสวหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังคัสสะไสยะทิทังโหโลโหโลสวหายะทิทิติมาติเตโชชัยสิทธิมาหิทธิมหาคุณาภริมิตาปุญญาณิกาสัพพสัมพันตารายานิวารณะสัมมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวะติงสามหาปุริสารคันนาทาเวนะอาสิตายานุภายัญชนะนุภาเวนะอัตถุตาราสัตตมังคลานุภาเวนะจัปพันนาลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามันทาปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพาลานุภาเวนะยยะธัมมานุภาเวนะจตุรสิทธิสหัสสะธัมมคันธานุภาเวนะนาวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกัมมังคานุภาเวนะอัตถสัมมาปฏิญานุภาเวนะชาระพิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานานุภาเวนะทัสสะภารายานานุภาเวนะสัพพัญโยตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนาตายาสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกาโสกุปทาวาทุกขโทมานัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปะตุยหังสมินจันตุทิคายุกาตุยหังโหนตุสัตตวัสสะชีเวนะสัมมังคิโกโหนตุสัพพทาอากาสะปัปปตาวันนาภูมิขังคามหาสมุทธาอารักขากาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุขปัตตาจานิทุกขพยัมพันตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกหุนโตสัมเปปิปาทิโนเอตาวาตาจาอัมเม
หิสัมปัตังปุญญาสัมปัตังสัมเพเทวานุโมทันโตสัมปะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันโตสัทธายาสีรังรักขันโตสัพพะทาภาวันนาวิรตาหุนตุสัจจันตุเทวตากาตาสัพเพพุทธาภัลลปัตตาปัจเจกันัญจยังพลังอระหันตังเจนารักขังพันธามิสัพพะโสโอมังกาลาสัมพุทโตสัมพุทโตติปัฏฐุตโมพุทธมังกาลามาคัมมาสัมปะตุงขาปะมุญชะเลธัมโมมังกาลาสัมพุทโตกัมพิโลตุตัสโสอนุธัมมะมังกาลามาคัมมาสัพพะพยาปะมุญชะเลสังโฆมังกาลาสัมพุทโตขินายโยอนุตตโลสังฆมังคลามาคัมมาสัพพะโรคาปะมุญจเลโลกยาปะลามาลาภาสันตุทิมปะลามังคานังวิสัสสะปะลามายาตินิพพานังปะลามังสุขังสาธุสาธุสาธุครับก่อนที่ในช่วงเวรตาลนี่นะครับ จะได้ขออนุญาตนะพร้อมกันเลยนะครับแม่เพื่อจะแจกปฏิทิน 1,000 แผ่นนะครับโดยแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมครอบครัวนะครับขอน้องๆจากรอดอช่วยแจกตัวพี่น้องก็อยู่ที่เก่าบ่ต้องลุกไปไหนนะครับแล้วผมจะได้โอกาสส่งมาขวดตาลแล้วก็โอกาสเวนตาลก็ม้วนได้เก็บไว้ก่อนนะครับต้องไปฟ้องดึงเตื้อนะครับเสร็จแล้วเขาก็เอาดึงนะครับช่วงนี้ก็จะได้นะครับแจกปฏิทินรอดอน้องๆรอดอรักษาดินแดงนะครับรักษาดินแดนก็ช่วยแจกปฏิทินจำนวน 1,000 แผ่นโดยแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วนะครับจากนี้ไปจะได้สุมาโคตะและโอกาสเวนตาลตามกาลเวลาเหมาะสมเป็นลำดับต่อไปนะครับอะหังวันตามิสัพพะวัตถุตานังสัพพังโตสังคัมมาธัมเมพันเตสาธุสาธุโอกาสกัดแด่สัพพัญเยื่องเครื่องครัวตานพร้อมสหบริวารมนมากตัวทุกภาคนานาอันสมัณนะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขานตั้งหลายตั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีสวาตุเจ้าท่านพระโกอัภิวัฒนาวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญรักษาการแทนเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1และเลขานุการรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อพร้อมโดยอันเตว่าสิกเนนพระภิกษุสามบันเดนจุตนจัวระองค์โหนภายนอกหมายเมท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณสสเชียงใหม่เขตเก่าและคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วตลอดถึงคุณวาสนาบุญธรรมช่วยท่านในอำเภอดอยหล่อพร้อมโดยพ่อกำนันพ่อหลวงบานและคณะศรัทธากุโรอุปถากพ่อน้อยพ่อนานพ่ออาจารย์กรรมการแก่วัดและคณะศรัทธาจุผู้จุคนใดคนควายมาตกแต่งสัพพะแห่งตานาอันแหมาได้โดยจบประกอบโดยเจตนาแย้มเมื่อดาแต่งห่างเกิดร่ำสร้างของตานได้กระทำการเฝ้าฟังยืนเดินนั่งข้ามกายของตานตั้งหลายตกต่ำได้ข้ามย่ำและติเตียน
ได้เจียนจากกล่าวโอประมาทยังหมู่ของตาลจึงได้หาบุพผาบานดวงดอกเข้าตอกและลำเตียนมาจำเนียนไว้เหนือคันน้ำจวดจันสุขันโททากะเขามินสมปล่อยหอมชื่นจ้อยนานนาขอสมมายังสัพพะปาริวาราลายเยื่องอันเป็นเครื่องของตานขอเครื่องวิเศษนาตานเจ้าได้เมตตาภายโพดโปรดเนอเป็นนัตติวิปโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันเกณฑ์กาอันมาจากมหามาลามเสียนยังหนทางขึ้นสู่สวรรค์จะละฟ้าและโมกะนิพพานเสียแก่สมณะศรัทธาและโมลศรัทธาผู้การต่างหลายจุตนจุวระองค์จุผู้จุคนจุน้อยใหญ่ใจยิ่งนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีกาญะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจัตโตสังอสันจิจัตโตสังอติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปันนะโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนสุนันตุพลโตเทวานาการาจาอินโทจะยามราชากับอาระราชาธรณีจะสิริมาคุตตาพิธานาอาวาสาราคาปุพพการาเทวาโมทันตุปุญญังโนวรตาดะเศรษฐีตัดสมาโตมเหอนุโมตะมานาพลโตเทวสังขารโยฟังโดราฟุงเทพเต่าอันอยู่ดันดาวเขตคงไขอันอยู่ไกลและอยู่ไกลตั้งนางนาถไทยทรณีนุชนาถสลีกุตตาอมาตในหนังสือ32 ตนจำบุญและจำบาปตนจือจำนับญาติอันหมายตานขอจงบาไข่พระตูติพญาทวารยอยองเยี่ยมกับวันตีขอมาอนุโมทนายินดีกับสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายตามความเป็นจริงขอนำเอาจื่อแห่งใจยิงตัวนาเมื่อถวายองค์อินนาเจ้าฟ้าว่าวันนี้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้การต่างหลายได้น้อมนาพัมเป่งตาเนื่องในงานพระพีนีส่งน้ำพระเจ้าตันใจสวดอิติปิโส108 จบและตาลห้องน้ำในปี2566ว่าสันนิเตดิลีโยสันนิสินโนวะระโพธิมูเลมารังสะเสนังมหติวิจัยโยสัมโพธิมากัจจิอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปะนามามิพุทธังตังปะนามามิธัมมังตังปะนามามิสังฆังติรัตนังอันว่าพระแก้วเจ้าตั้ง3 ประการอันโอฬารเลิศแล้วเป็นแก้วมิ่งมงคลแก้วในสากลโลก
ลาก็ยังบ่เต้าแก้วแป้งกาสามดวงแก้วตั้งหลายต้องปวงวิเศษวิตุลเตศมรกตใสสีมหานินดีดำปลอดนินพักตกยอดแสงเรืองบอกมุงเมืองกำแก่วิทุนนามเพิงแต่เหลืองสายก็ยังบ่ปอเรื่องร้ายสะอาดเต้ารัตนะมณีจาดแสงดีสามดวงปีผ่านแผ่วปนห้องแล้วว่าพระแก้วเจ้าตั้งสามประการจื่นเจียงคานบ่อเศร้าผู้ขานบน้อมเก่ากราบย่อคุณว่าสนีแต่ดีลีสาธุสาธุโอกาสสิริวิสุทธิมกุฏตภวโรสโสดอุดมพระบรมธิตรัยรัตนะพันแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการในตีคากาละวันนี้ยามนี้ก็เป็นวันอติเรกราภาลักขณาภิรุบาทศาสนาโกดมพระบรมติโลกาจารย์ยังพงครีบานสะเตืองเรื่องเรือกวนเพื่อใดกระทำอย่างตาหน้าปารมีศีละปาลมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปทุกภาวะนุภาวะจาดใจตราบต่อใดจุจอดรอดถึงเติงแก่โลกิญญาโลกุตระมีมัคคภระนิพพานเจ้าเป็นเขตเหตุว่าอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันเดือนยี่เหนือแหม14 คำจุลศักราชานับได้1,385 ตัวบ่มองมืดเศร้ามาตรงกับวันจันทร์ที่11นั่นเล่าเดือนธันวาคมพุทธศักราชาจม2566มาตกเป็นวันดีเป็นวันที่ท่านพระคุณเจ้าพระครูอภิวัฒนะวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญรักษาการแทนเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1เลขานุการรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อหลวงพ่อนินอก็มาทำตามประเพณีได้นิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาหลายวันหลายรอบวันนี้ในช่วงเจ้าก็ได้นิมนต์ท่านพระคุณเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตามโบราณแบบเบาเพื่อให้เกิดใจยะมงคลนั้นเล่าได้สืบอายุตัวเก่าเฮือเตี้ยงเต้าตีคาสืบเข้าของสมบัตินานนะฮือมังมุนตุ้นเต้าสืบกาญาอินทรีย์ของเฮานี่เล่าฮือหายจากโรคภัยสืบชีวิตจิตใจฮือมีความสุขนานไปยิ่งโยดฮือได้พ้นจากทุกโทษกังวลอนตรายเป็นดังพระมุนีนายได้เคยพายโพดไว้เป็นสิ่งที่เฮาปฏิบัติกันได้มานานปางเมื่อโพดอายุวัฒนะกุมารหนุ่มเนาอันเป็นลูกเต่าของท่านพราหมณ์โดยในขณะยามนั้นเรายังมียักษ์เท่าตั้งหลายพร้อมเสนาก็มีใจหานกล้าอยากจะฆ่าก็เลยไปรอทานยับเอาตัวพราหมณ์ก็กลัวลูกเต่าของตนจักตายจากจึงเอาพระพุทธเจ้าหากตีปึ้งตีป่ายามนั้นพระพุทธาตนปิ่นเก่าก็เลยฮือพราหมณ์นั้นเราสร้างมนดบคงจะตา
แล้วไปอาราธนาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามานั่งสวดมนต์แวดล้อมเล่าได้7 วันโดยพระปริตอันวิเศษก็เป็นเหตุที่ยักษ์ทั้งหลายได้มีใจหายหยาบจ้าบ่ได้กึดขายังกุมารลวดเป็นเก้าเหตุการณ์ของการสืบจาตาโบราณมาแต่ก่อนเก่าบัดนี้เราท่านพระคุณเจ้าและหมู่ข้าทั้งหลายก็ได้ทำตามจารีตโบราณก่อนเก่าบ่ฮือพิษแบบเบาเอาตามที่พระพุทธเจ้าเคยได้พายโพดมาเพื่อให้อยู่ตีคาเตี้ยงเต้าอายุเรายืนนานไปจึงได้มีเครื่องครัวต่างหลายมีไม้กำน้อยใหญ่อันงามดีเพื่อจะเอากำไม้สลีและแบบมีขวดไตเพื่อที่จะเอามาตั้งไว้ตั้งบอกน้ำบอกทรายยอดวางตำลวดเงินลวดคำหมากเมียงมีพร้อมเสียงจึงจ้อน้อยและตุงใจตุงก้ากิ่งไกวกวาดแกงหนออ้อยหนอกลอยแต่งตามตำลาบุกผ่าลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ขันตั้งใหญ่ก็เอาตามครูหนอกลอยหนออ้อยดูดีล้ำเลิศสตวงปูจาจาตากำเนิดนกพระเคาะก็เกิดตามพิธีสมสุขลูกไม้มีหลายหลากตัวทุกภาคหากนำมาเป็นของสืบโบสืบจาตาแบบเบาตามแต่เก่าโบราณบ่เต้าแต่นั้นก็จะได้ถวายทานเวชกุฏิหรือว่าห้องน้ำเพื่อถวายแก่ท่านพระคุณเจ้าพระภิกษุที่มาจากทิศทั้งสี่ที่มาแล้วก็ดีที่ยังบ่มาแล้วก็ดีคือเป็นที่บรรเทาทุกข์บาดนี้การประกอบพิธีต่างๆนานาก็เป็นอันบริบูรณ์ครบถ้วนแล้วขอบมหากุศลอิเมหิปุญญาทาเนหิโดยพระผลอย่างนี้มีมากหลายขอพายแผ่ไปรอดแก่แดนสุดไปถึงแก่เทวบุตรตนยศโยธพญาอินตาเจ้าฟ้าโพธิ์ทรงสวรรค์พญาเวสสุวรรณและเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่คือเท้าทัตรสปุริมาทิสาสุสวัสดีเท้าวิรุฬหกทักขินาสี่องค์อาจเท้าปัจฉิมราชทักเกียธาเท้าปัจฉิมาทิขศักษินราชราชาและเท้ากุเวราอุตรทิสาพับควายขอบุญน้อยใหญ่พลาผลขอจงโดนไปถึงแก่เทวดาตัวตังกลมจตุทิสาพรหมเป็นขนาดจนได้เงี่ยงน้ำญาติปัตถพีไปถึงแก่นางธรณีตนจื้อเต้าลือโลกนางน้อยโศกกรรมทะลวงภริยาปวงทุรีบุตตาบุตรีน้อยนาดบ่ฮือขาดสูญหายขอเทวดาต่างหลายได้พร่ำหูเมื่อหยาดน้ำและหมายตาลมระบุญกุศลมหาศาลแผ่กว้างจักผ่ายแผ่ไปรอดไปถึงแต่พญาป่าประเคาะเจ้าตั้ง8อันพัดเตวแวดไปมาในทวาทศะ12ราศีมีตนว่าติดจันการพุทธพัดสุขเสาลาหูเกตจตุโลกตั้งสี่นพคาตตั้งเก่าตั้งนคตฤกษ์เจ้าสาว7ตัวใดได้เสด็จมาถูกต้องปองลัคนาจาตาจันตนจันกลางจันปลายถูกลักและลักถูกจันและจันตัวด้อยเป็นป่าประคอขอหือยกย้ายคล้ายกับเกิดเป็นโสมะตัวใดคือเป็นโสมะตัวนั้นจุงนำมายังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจก
กานั้นจุงจักมีแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายจุโตนจุระองค์จุผู้จุคนแด่เติดดังผู้ค้าจักได้วางเวรเกณฑ์ถวายตามมคตภาษาบาลีวาสาธุโอกาสอิมังมะยังพันเตอคิมาตุภะปุภาราชาตานังโอตนาภิกหาราตันนังอายุวัตตาธนาจาตาตานังวัจจะกุติตานังสักกัจจังเตมาปูเจมาทุติยัมปิตติยัมปีวัจจะกุติตานังอายุวัฒนาจาตาตานังสักกัจจังเตมาปุเจมาพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนคารวะนะโมวิสุทธังติปเวกะนาทังสวากาตังวิมลังภักขินาหัตถังสัปปะสัปปังโตสังฆมันตุโนจากนี้ไปจะได้กล่าวคำถวายห้องน้ำเนอะนะครับตั้งนะโม3จบนะครับพร้อมกันแล้วก็ว่าตัวพ่ออาจารย์เนอะขยับตัวเห็นด้วยสุริโยมาติ๊กเนาะตั้งใจกล่าวนะโม3จบพร้อมกันแล้วก็ว่าตามพ่ออาจารย์เนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆอิมังวัจจกุติงอาคตานาคตัสสะจาตุทิสัสสะภิกขุสังคัสสะนิยาเทมะสาธุโนพันเตสังโฆอะยังอาคตานาคตัสสะจาตุทิสัสสะภิกขุสังคัสสะวัจจกุติยาทานัสสะอานิสังโสอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะปิยะชนานังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะวัฒนายะโชติกายะจะสังวัตตุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงรับทราบข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบถวายห้องน้ำพร้อมกับบริวารนี้แด่พระภิกษุผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและทั้งที่ยังไม่มาขออานิสงส์แห่งการถวายห้องน้ำและบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเพื่อความมั่นคงไพบูรณ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทินสาธุ
ครับท่านพระคุณเจ้าได้ส่งสาธุสัทธาสัญญาณบอกว่าดีละครับจากนี้ไปจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์เจ้าตามแบบโบราณจะได้ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนะครับโอกาสนี้กล่าวขอกราบปรารถนาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับท่านอาจารย์บรรยงเจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญเข้าน้อมถวายกันพระพุทธพระธรรมเนอหมู่เฮาสาธุกันดังๆนะครับสาธุสาธุสาธุกับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับได้กลับมานั่งที่รับรองเขาจะได้เรียนเชิญรายชื่อเจ้าภาพที่จะถวายตั้งแต่พระสงฆ์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาโดยเป็นต้นไปหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตัวเองเป็นต้นนะครับตามรายชื่อเนอะนะครับท่านแรกเขาได้รับเกียรติจากคุณนเรศนะครับธรรมรงทิพยคุณท่านสสเชียงใหม่เขตเก้านะครับท่านที่สองนะครับคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วนะครับท่านหุ้นส่วนจำกัดเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตและหุ้นส่วนจำกัดเขมรัฐทรานสปอร์ตนะครับท่านที่สามนะครับขอเรียนเชิญคุณวัฒนาบุญธรรมช่วยนะครับท่านในอำเภอท่าเปิ้ลบางกอกขอเรียนเชิญท่านปลัดนะครับท่านกำนันบุญทรัพย์ปัญญานะครับกำนันตำบลดอยลอนะครับว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยลอแม่ตุ่นแก้วแดงเรืองจากบ้านบวกครกนะครับบวกครกในบวกหูเนาะเชียงใหม่นะครับ3ชุดนะครับมันมีบวกครกเหนือบวกครกใต้บวกครกหลวงบวกครกน้อยนะครับแล้วก็แม่ครูสว่างจิตประทุมวันนะครับแม่จันเรือนใสบ้านท่าการสันปะตองแม่เดือนเพ็ญนะครับทิมวางบ้านหนองห้าสันปะตองแม่การดาศรีเนตรบ้านกำแพงงามอำเภอหางดงแม่อัมบราวงแหวนนะครับอันนี้บ้านพระนอนขอนม่วงอำเภอแม่ริมขอนตาลศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็คุณสมพรรัตนังนะครับบ้านป่าเมือดเนาะสันทรายนะครับคุณบุญเพียรสิริวันบ้านแม่แก้ดน้อยสันทรายนะครับคุณประสิทธิ์นะครับคุณยุพินทิพย์แก้วนะครับบ้านใหม่พัฒนาคุณกนกพิษชัยนาอันนี้ร้านนานาพันธ์อำเภอฝางพุ่นมาไกลนะครับบนรับ3ชุดก่อนนะครับแม่นางดวงสุวรรณนะครับบ้านป่าจันเนาะเชียงรายนะครับแล้วก็ร้อยตำรวจตรีสุจักรพรหมเสนนะครับพร้อมครอบครัวนะครับคุณโอเวอร์คุณอ่อนแก้ววอกเกอร์นะครับแม่กองคำทองคำอันนี้สันสลีเวียงป่าเป้านะครับคุณพ่อบุญธรรมแม่รัตสังคำแม่รัตนานะครับสังคำฟั่นนะครับจากปุ่งหนองเนาะนะครับบ้านปุ่งหนองเวียงป่าเป้าอันนี้เพิ่นฟังรายการดีขนาดนะครับแล้วก็คุณวิไลพรนะครับมณีวันนะครับบ้านร่องกูเวียงป่าเป้านะครับคุณแม่พัฒนันวิจิตรไพศาลนะครับจากคูเมืองเชียงใหม่นะครับคุณพันนิตราพรมมินแม่แต่งนะครับจ่อนะครับที่ปักเป็นถวายพระคุณเจ้าเป็นตัวเงินเนี่ยครับฝีมือของพันนิตราเนาะอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับแล้วก็ป้าศรีดานะครับพร้อมกัลยาณมิตรจากเวียงป่าเป้านะครับพ่อครูเสนอแม่โสภากองสิงห์บ้านบะคุณวานสันปะตองนะครับแม่นวลแซ่หยีอันนี้บ้านสามหลังดอยโลแม่อำพรโลทานนะครับบ้านหนองผาขาวป่าซางละปูนนะครับแล้วก็คุณจันฟองจันจีคุณมุกดาชัยปอกนะครับชัยปอกเนาะบ้านใหม่พัฒนาดอยโลนะครับป้อสะอิ่งแม่สาครพลละกลางนะครับบ้านลายแก้วบ้านห้องละปูนนะบ้านห้องนี้มีคนอายุยืน110 กว่าปีนะแม่อุ้ยอย่าลืมชื่อไปละนะครับแล้วก็แม่เบานันตาบ้านป่าไผ่แจ้จ้างสันกำแพงคุณแม่ศรีนวลสุรินมงคลบ้านหนองยาวจังหวัดลำปางนะครับอยู่ลำพูนหนาวจังแต่อยู่ลำปางหนาวกว่าเพื่อนว่านะครับแล้วก็คุณบุญที่ราโยธานะครับเนาะโยธาบ้านหนองยาวลำปางนะครับท่านดาบตำรวจรู้ใจกะ
อ๋อแม่ผัดนะครับแม่ผัดวงพรมสายบ้านหนองยาวลำปางเช่นเดียวกันครับนี่คือรายชื่อของท่านนะครับที่ได้มาสังฆทานถวายสังฆทานเนอะไอ้สายันข้ามกี่คนไปทางพูดครับต่างที่ท่านร้อยเอกสายันนะครับที่ท่านร้อยเอกสายันเลยครับแล้วก็แม่คุณจันทรากองขมูลแม่บุกดาชัยหมูพ่อสมัยแม่เพ็ญศรีปัญญาเลิศพ่อตุ้ยแม่มานีแก้วสมวางพ่อสมพงษ์แม่สุนทาญาติวงนะครับโอเคครับครับจากนี้ไปก่อนที่พระสงฆ์ข้าเจ้าจะได้นะครับที่จะได้ฮือปอนนะครับขอขอเรียนเชิญท่านสสนะครับนเรศทิพยรัตน์นะครับทิพยคุณนะครับอู้คำเดียวแป๊บหนึ่งอู้คำเดียวก่อนที่จะบินไปประชุมสภานะครับครับทางนี้ครับทางห้องมิเนอร์ท่านเนอะครับหรือว่าทนายหนุ่มคนใจของหมู่เฮานะครับนี่ครับเจเลยครับครับก็กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับพระครูสาธุกิจจานันท์รักษาการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเฮานะครับพระเถราทุกรูปครับคณะศรัทธานะครับตัวแทนท่านนายอำเภอนะครับคุณสุรพงษ์กาบวังนายกตำบลดอยหล่อนะครับพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมนะครับพี่น้องศรัทธาทุกท่านนะครับกับก็คงเวลามันน้อยนะครับก็อย่างมันก็เดี๋ยวตู้เจ้าจะฉันเพลแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เราได้มาร่วมถวายห้องน้ำวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้มีงานส่งน้ำพระธาตุด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสำหรับพี่น้องอำเภอดอยหล่อนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้แทนเขต9เฮานะครับก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่นะครับก็ทำงานต่อเนื่องจากที่ผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีมานะครับ2 เดือนปลาย3 เดือนนะครับที่เป็นรัฐบาลมาก็ได้ประสานโครงการมาลงหลายโครงการละนะครับที่จะพัฒนาเขต9เฮานะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับขอทุกท่านโชคดีมีใจนะครับที่พี่น้องที่มาจากเชียงรายก็เดินทางสุขภาพนะครับขอบุญทักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านครับขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับเสียงของผู้มือดังๆคือท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณนะครับกลับจากนี้ไปนะครับเรียนเชิญนะครับท่านนะครับว่าที่100 ตรีสุรพงษ์กาบวังท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อได้เข้ามาถวายเงินนะครับจำนวน3 บาทเพื่อสนับสนุนกิจกรรมครับ30,000 บาทท้วนนะครับท่านเอาท่านเซอร์ไพรส์ท่านนายกหน่อยนะครับถวายแด่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับกับท่านนายกนะครับสุรพงษ์กาบวังนะครับรู้จักกันมาเมื่อนะครับหมู่เฮาสาธุด้วยกันดังๆเนอะสาธุสาธุสาธุอนุโมทนากับท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อนะครับท่านว่าที่100 ตรีสุรพงษ์กาบวังสนับสนุนนะครับเงินจำนวน 30,000 บาทครับทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับจากนี้ไปนะครับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวาดวัดปากทางเจริญนะครับจะได้กล่าวสัมโมทนีกถานะครับเป็นลำดับต่อไปกราบพระธนาครับขอกราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นงานประเพณีประจำปีของวัดปากทางเจริญซึ่งปีนี้ก็จัดเป็นปีที่14ปีนี้ได้โอกาสพิเศษเอาทั้งหลายจะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองได้ตานห้องน้ำเสร็จสัดเรียบร้อยก็ขออนุโมทนากับศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพลงทานทุกลงทานญาติโยมที่ถวายทานพระทหารเพลพระคุณเจ้าตัวญาติโยมถ้าบ่ฟังไปที่ไหนค่ำคืนนี้เวลา1 ทุ่มก็ขอเจริญพรเชิญทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมการสวดอิติปิโส108 จบพระคุณเจ้าแถม300 รูปในคืนนี้เวลา1 ทุ่มก็ขออนุโมทนาทุกท่านบุญกุศลที่ทุกท่านทุกคนได้เสียสละเวลาตลอดจนถึงปัจจัยได้
อนุโมทนาวันนี้ขอให้บุญกุศลนั้นจงเป็นพลวะเตชะให้ทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขภาระเหมือนกันทุกคนทุกท่านอายุวันโนสุขังปะลังนิมนต์หลวงพ่อตั้งยาถาเลยครับ เดี๋ยวก่อนมาตั้งเตือนเวลาเหลือเยอะแยะขอเรียนท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับ ขอเจริญพุกเจริญสุขเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทคลื่นสีขาวทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เขามาในวันนี้ด้วยความตั้งอกตั้งใจเขาได้รับปอน4ประการก็คือประเภทที่1ก็คืออายุวันนะสุขภาระเขาได้จากการที่เขาได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือได้มาร่วมทำบุญสืบชะตาได้มาไหว้สาพระธาตุได้มานมัสการพระเจ้าตันใจได้มาร่วมจิตร่วมใจสร้างห้องปลดทุกข์ตั้งนี้ต่อไปบ่มีไผจะมีความทุกข์โศกโรคภัยไข้พยาธิอาพาธต่างๆจะผ่อนหายไม้แควนและจะดับสูญไปในที่สุดสมกับที่เขาจะได้ปอนอันประเสริฐแถม4ประการแถมประเภทหนึ่งก็คืออโรคยาปรมาลาภาความบ่มีโรคบ่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโจบเป็นลาภอันประเสริฐของเราทั้งหลายที่เราอยู่นี่บ่มีภัยเป็นโรคภัยไข้เจ็บถ้าเป็นก็มาบ่ได้นี่เป็นลาภอันประเสริฐได้มาร่วมกิจกรรมกันสันตุถีปรมังทนังความสันโดษโดยทรัพย์สมบัติสิ่งของเครื่องใจที่มีอยู่บากระเสือกกระสนกระวนกระวายเป็นลาภอันประเสริฐเป็นทรัพย์อันประเสริฐสันตุถีปรมังทนังความสันโดษพอใจยินดีเป็นทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐข้อนี้น่าเป็นห่วงญาติโยมเขาทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุผู้เกษียณได้ข่าวมาว่าขณะนี้หมู่มิจฉาชีพทั้งหลายกำลังหาช่องทางเจาะเข้ามาล่วงเอากระเป๋าล่วงเอาสตางค์ล่วงเอาสมบัติที่เขาสะสมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาจนถึงเวลานี้มาจนถึงในวัยปลดเกษียณในวัยสูงอายุแล้วก็ในวัยที่กำลังตั้งเนื้อตั้งตัวเสาะว่าหากินไปกู้ไปยืมเป็นมาลงทุนลงหอนคนประเภทนี้มิจฉาชีพเจาะเข้ามาหมู่เฮาทั้งหลายก็ขอให้มีสติอย่างที่อาจารย์บรรยมเป็นว่าไว้กูเจ้ากูคำขอให้มีสติสันตุถีปรมังทนังขอให้มีความสันโดษยินดีในทรัพย์สมบัติในเข้าของเงินทองในฐานะความเป็นอยู่เต่าตีมีในปัจจุบันนี้ไม่ต้องไปคิดที่จะโลภไม่ต้องไปหวังว่าจะได้เงินได้ทองที่ไหนแทนบอกว่ามันจะมาด้วยวิธีใดๆก็แล้วแต่นึกคิดง่ายๆว่านั่นแหละเขากำลังจะเดินเข้าไปสู่วงจรของมิจฉาชีพ
เตือนแล้วนะบอกแล้วนะถ้าไผยังขี้โลภอยู่บะมีอย่างในสันตุถีปรมังทนางนะอันนี้ปอนสี่ความประเสริฐอันที่สองเนาะหนึ่งอโรคยาปรมาลาภาสองสันตุถีปรมังทนางเป็นทรัพย์อันประเสริฐสามวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยสนิทสนมเป็นญาติอย่างยิ่งเป็นญาติอันประเสริฐเฮามาในวันนี้มาด้วยญาติธรรมเครือข่ายของคลื่นสีขาวและนอกเครือข่ายที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับหมู่เฮาทั้งหลายหลายจังหวัดมาร่วมกันเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแม่ฮ่องสอนก็ได้มาร่วมกันกิจกรรมในวันนี้เรียกว่าเขาเป็นญาติกันโสญาติธรรมโมเป็นญาติกันในทางธรรมมีความสุขที่ได้มาหู้มาหารได้มารับประทานอาหารลงทมลงทานกันเป็นญาติอันอย่างยิ่งเนาะเป็นความสุขเป็นญาติโสญาติธรรมโมนิพพานังปรมังสุขังอันนี้ข้อสุดท้ายนิพพานังปรมังสุขังความดับได้เย็นได้เป็นสุขอย่างยิ่งดับมันอย่างดับความกังวลกวายกระเสือกกระสนไขว่คว้าซอกหามีแล้วบ่ฮู้จักพอดับมันลงความเย็นอกเย็นใจบ่ฮ้อนอกบ่ฮ้อนใจเลยมาเดี๋ยวนี้เอาง่ายๆตัวลุงก็ยังมาอู้อยู่ติ๊กๆแต่เวลากินข้าวแล้วมันเจกะนั่นน่ะคือความฮ้อนกระวนกระวายดับลงสิถ้าดับลงได้ถ้าบักเกิดในเรื่องนี้สบายมันเรื่องของเปิ้นหู้เวลาของเปิ้นเขาเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ความดับความเย็นเมื่อเย็นได้ก็เป็นสุขนิพพานอยู่ตรงนี้นิพพานอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหายใจก็ได้ยินเนี่ยเป็นว่าเพราะฉะนั้นอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐสันตุถีปรมังทนังความยินดีสันโดษพอใจในทรัพย์สมบัติในเข้าของเงินทองที่เรามีอยู่เท่าใดยินดีเท่านั้นบัคิโลภเป็นทรัพย์อันประเสริฐวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยกันสนิทสนมกันเป็นญาติอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุขังความสงบเย็นดับอย่างได้เป็นสุขอย่างยิ่งขอขอบคุณท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ครับขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมเอาไอติมมาหั่นน้อยเนอะได้ปันกันกินคนนี้ก็น้อยจะไปลู่กันเนอะเอามาบันนักวันนี้ไผ่เอาอย่างมากก็ไปเอากันได้กินได้เต็มที่นะที่โรงทานตั้งไว้ถ้ามหาเสาแก้วเอาน้ำเป้ามาเสียงแล้วก็ข้าวจีเกือบลืมฮะเนี่ยเอาข้าวจีเรียงเป้าก็เอามามีแหมหลายอย่างเนอะเดี๋ยวก็ไปซ่อพอเด้อเฮ้ยเปิ้นจริงมันน่าจะขึ้นป้ายนะอ๋อขอนิมนต์ขอลืมไปครับศรัทธาญาติโยมตุลุงได้รับเป็นเจ้าภาพห้องน้ำห้องสุขาห้องปลดทุกข์ไป1 ห้องจำนวน 25,000 บาทจะเอามาตานวันนี้ตุลุงมีเงินอีกมีทางห้าไปแล้วแต่เอาไปแจกพี่น้องศรัทธาญาติโยมขึ้นสีขาวเวียงปะเป้าแล้วก็ขึ้นสีขาวนครเมืองฝางได้ร่วมกันสมทบแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาตานตอนได้แต่พระครูเพนแล้วเนาะเพนแล้วเนอะพี่น้องเมืองฝางพี่น้องเวียงปะเป้าไผ่ที่ยังไม่ได้หอมกำเตือมาหอมติตุลุงเนี่ยเนอะจังหวัดอื่นหอมติทำพระครูอาจารย์บรรยงอันนี้จะได้เปาะกันให้มันนักๆเมื่อเดี๋ยวนี้เต็มแล้วนะ
แต่ว่ายังข้างยอดตาลเขาย่อมมีเตือจะมาเก็บเอาตะมูในเนี่ยใครจะเป็นยอดตาลก็เอามาเนอะเอามาหอมด้วยกันยะถาวารีวะหาปุราปาริปุเรนติสากะรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายโยโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏฏโกธนาวัฏฏโกลิวัฏฏโกยัสสวัฏฏโกภาลวัฏฏโกวันนวัฏฏโกสุขวัฏฏโกโหตุสัพพทาตุคารโรคพยาเวราโสกาตุโจปัตถวาอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุจเตจัสสะสยสิทธิทานังลาภังโสทิภกยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยัสสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทตัสสะภะพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุข้าเพื่อครบถ้วนบุญกิริยาวัตถุทั้ง3ประการขับจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ทำจิตให้เป็นสมาธิสำเร็จเป็นภาวนามัยต่อจากทานนามัยศีลมัยที่เขาได้ประพฤติปฏิบัติไว้ณเบื้องต้นกราบอาราธนาปฏิบัติและเรียนเชิญปฏิบัติได้ณบัดนี้ กับกราบนมัสการขอบพระคุณและก็กราบขอบพระคุณครับจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้กล่าวคำแผ่เมตตาเป็นกำเป็นเมืองว่าตัวกันดังๆเนิบ8 จังหวัดล้านนาภาคเหนือของเขานะครับ
อิตังตานากัมมังเนปานาปัจจายโยโหตุโนเนจังเอตังศีลากัมมังนาปัจจายโยโหตุโนเนจังเอตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจายโยโหตุโนยังกินเจโกสาลังกาตาพังกัมมังสาเพหิอัมเหหิกาตังปุญญังโนอนุโมนสุนันโตพลโตเยเตวาอัสสมิงทาเนอาติคาตาติคาโยกาสะทาโอนโตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันโตมาตาเปตาสุกิตาโหนโตทุกขาปโมดจันโตสัพเพยาตากาสุกิตาทุกขาปโมดจันโตสัพเพอะยาตากาโสเกตาโหนโตทุกขาปโมดจันโตปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาโสเกตาโหนโตทุกขาปโมดจันโตสัพเพนักขตาโหนโตโตกาปโมจันโตสัพเพเตวาสุเกตาโหนโตโตกาปโมจันโตสัพเพอาจารย์ปัจจายาสุเกตาโหนโตโตกาปโมจันโตสัพพะสัมปตินังมิจันตุโววัดตาหลวงเอาไว้แห่มบุญปุ่นเนอร์อิติปิโส108แล้ววันนี้หอมวันตาน้อยหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาดอยเลยเนอร์กายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอโหสิกัมมังสปะปะปังวินาสันตุก้มหัวลงสักเล็กน้อยกล่าวคำวันตาน้อยพร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสะปังอาปาราตังกามาทะเมพันเตตังปุญญังสามินาอนุโมเตตาพังสามินากะตังปุญญังไมหังพังสาตุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุนิมนต์พระสงฆ์ก็เจ้าได้ไปฉันภัตตาหารเพลที่หอฉันเนอกับที่ศาลาการประเรียนนะครับทางด้านตะวันออกเนาะกับแล้วก็เชิญพี่น้องเขาฟังไปกินข้าวเถอะเด้อพี่น้องเขาไปส่งน้ำพระธาตุขณะที่พระคุณเจ้าจะไปฉันภัตตาหารเพลนะครับหมู่เฮาพระธาตุเจดีย์เพเนอร์ขับขึ้นไปตำบลเลยครับขึ้นตำบลทุกคนทุกท่านเลยเนอร์กับเรียนเชิญนะครับส่งน้ำพระธาตุเจดีย์คอนเนอร์นะครับเดี๋ยวก็ไปกินข้าวเนอร์จะเย็นๆนะครับข้าวกินมะใดก็ได้เนอร์ขอบคุณท่านสสขอบคุณท่านนายกนะครับ30,000นะท่านนายกเนาะโอเคครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเด้อขอให้มีสัพพะสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลอุดมผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยืนนานเจโตปณิธานการงานการเงินการดำเนินชีวิตการประกอบธุรกิจต่างๆนานาขอให้สำเร็จนะครับผลเหมือนกันทุกคนทุกท่านเนอะเอาไปส่งน้ำพระธาตุก่อนนะครับขับส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ก่อนนะครับขับขึ้นไปได้เลยนะครับบอกว่าไม่ยิงพ่อใจเนอะกับห้องน้ำสามารถใจได้และกล่าวคำถวายเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ปลดทุกข์ได้แล้วบนห้องกรุณานะครับ1ในพรหมวิหารทั้ง4
กรุณามีห้องอาหารและก็ห้องน้ำขอบคุณวิวัฒน์มังตาเด้อนะครับเรียบร้อยสำหรับพิธีทางศาสนาศรัทธาญาติโยมตอนนี้ส่งน้ำพระธาตุเหี่ยก่อนเนอะตอนนี้ตอนเจ้าอยู่นิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้ไปศรัทธาญาติโยมตะกี้หลวงปู่เพิ่นประกาศกับเวียงปะเป้ากับเมืองฝางพี่น้องลำปางมาเพเนอร์มาใส่บาตรกับตู้เจ้าสมชาติเวเอาปักตนสตังนี่เลยเดี๋ยวถวายตอนบ่ายเนี่ยทุดงจากลำปางมาตั้งแต่วันที่28ต้นนี้เนอะต้นของอันเวียงปะเป้ามาปักเปาะเพกอะไรเนอะของหลวงปู่เจ็บปอหลวงปู่เต็มแล้วเอามาปักเพเอาลำปางมาปักด้วยกันแม่หมอแก้วเดียวทกหัวจ้างร่วมบุญห้องน้ำมาแหม100 บาทแล้วก็โอ้ท่านอาจารย์เอาอาจารย์ปักเลยครับปักเลยครับแล้วก็คุณยอมท่านสิริพรธัญพรเหมวัฒกิจพร้อมครอบครัวห้วยงูในร่วมบุญมาแหม200 บาทเนอะศรัทธาญาติโยมเอานี้มาแหมไผ่บอกว่ามาแหม100 ปลายท่านอาจารย์เอาใส่นี้ก็ได้ครับเอาอายุวันโนสุขังพลังท่านอาจารย์มาแหมโอ้พี่โมหันก็มาใส่บาตร พี่โมหันมาใส่บาตรพี่โมหันมาใส่บาตรจ้าเอพี่โมหันมาใส่บาตรเอาใส่บาตรกับหลวงตาหลวงปู่ลูกหลวงปู่จะเอาไปถวายสร้างห้องน้ำนะกุญแจไผ่หายเนอะกุญแจรถยี่ห้อไอ้อย่างโตโยต้ฮะนิสสันเนอะมีกุญแจไผ่หายงมพอกระเป๋ากำกุญแจบ้านกุญแจอยู่นี่มดเนอะออกมาได้แน่นอนมาที่กองอำนวยการด่วนใครจะใส่บาตรเพิ่มเติมเนอะใส่เลยลูกใส่เลยใส่เลยเนอะแกะใส่อันนี้ถวายหมดเนอะเอาสาธุพี่โมหันเอาพี่โมหันใส่เยอะเลยใส่ไปเนอะโอ้ได้แหมลายเนอะต้นนี้เนอะอันต้นนั่นก็แม่นของลำปางล่ะแม่นโอ้ลำปางหลายต้นเนอะเวียงปะเป้าซูมได้ละ เดี๋ยวฉันแล้วก็จะได้โอ้แม่สมคิดลาดบุรุษแม่บัวเงินแม่ปักต้นเฮานี้อันนี้อีแม่หอมห้องน้ำหมุนเนาะเอาตัดเลยอีแม่เปิ้นจะกินก็เอาช่วยกันปักเลยแขนช่วยกันปักเลยปักถึง2นั้นก็ได้เอาถวายครูบาอาจารย์เมื่อเดียวเอาถวายถึงบาทปัตเตอร์ในกระเป๋ามีไผ่บาดแผลที่ไหนฮะเอาไผ่มีปัตเตอร์ขอน้อยที่กองด้วยการเนอะติดกระเป๋ามาเอามาเลยเนอะเอาศรัทธาญาติโยมไผ่ที่จะร่วมบุญครับอาตมาภาพเนาะโอ้วันนั้นเอิญใส่กันว่าอีแม่จะไปหอมปุ้นเนอะขจายมาปักเหี่ยก็เดียวฉันเพลแล้วเดี๋ยวจะได้ยกยอตานถวายกับครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะน้องเจ้าขุนก็มาเนอะวันนี้นะน้องเจ้าขุนก็เดี๋ยวติดต่อกันแต่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้เปิ้นประชาสัมพันธ์สำหรับรายชื่อติดโต๊ะค้างยังบ่ได้ประกาศเตื้อเนาะเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์แล้วก็น้องเจ้าขุนเดี๋ยวมาติดต่อกับลุงหมวดนี่เนอะเพื่อนจะเอาอันนี้มาจากทางใดนางสาวสนองนายสนองนางสุกัญญาเจริญใส่คำพร้อมครอบครัวถวายทานเอาไว้ไปนาร่วมบุญห้องน้ำแห่ม100 บาทร่วมบุญเนาะนายคณิตนางบุญยนุชเด็กชายธนทิศเจริญใส่คำร่วมบุญแห่ม100 บาทเอาปักเลยปักต่ำไปเลยนายสนองนางสุกัญญาเจริญใส่คำอุทิศไปหาป้อนนรงแห่ม100 บาทถวายสวดไม่คืนล่ะเก็บไว้ก่อนอีแม่อยู่ต่อก็เอาไว้ใส่บาตรฮะเดี๋ยวจะถวายอาจารย์นายวิสุทธ์นางพิจิตรานางสาวนัชชาแก้วใจชื่นอุทิศไปหาป้อนตาแห่ม100 บาทเอาใส่เลยเด้อเอาปักเลยอันนี้เดี๋ยวจะถวายถึงบาทนี่ละถวายท่านอาจารย์ถึงบาทใครเอาศรัทธาเนอะไผ่จะให้หอมร่วมบุญกับธรรมยาตาปูจาคุณครูบาอาจารย์สร้างห้องน้ำเจริญปอดีแม่ร่วมบุญใดเนอะอันนี้ตนสตังจากลำปางมัน กับโยมน้องพันนิตราเนาะ
ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอีพ่ออีแม่ทั้งหลายจะร่วมบุญร่วมกุศลกับอาตมาภาพที่สร้างห้องน้ำให้ท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอาตมาเป็นเจ้าภาพ1 ห้องหลวงปู่ดอย1 ห้องของอาตมาภาพนั้นส่วนหนึ่งเพิ่นได้โอนเข้าบัญชีของท่านอาจารย์ไปแล้วเนาะอีกส่วนหนึ่งที่อีแม่หอมตัวเนาะเอาสาธุบุญรักษาแม่เนอะเอาปักให้อีแม่ปุญจิมครับสาธุโยมแม่เดี๋ยวเขาจะไปฉันเข้าก่อนเนอะอันนี้ทางพ่ออาจารย์พ่อท่านท่านผู้หมวดเพื่อนจะได้ประชาสัมพันธ์อย่างต่างๆอันนี้อย่างแม่เอาจอมป้าป่าตัวให้พี่ไอ้ปักเลยเนอะเอาท่านพ่ออาจารย์ครับขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกองค์ทุกรูปนะครับขอกราบสวัสดีกับคณะศรัทธาญาติธรรมทุกท่านนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาที่วัดปากทางเจริญกันทั่วทุกสารทิศนะครับหลายๆจังหวัดด้วยกันนะครับวันนี้ทางวัดปากทางเจริญนะครับก็จัดงานประเพณีประจำปีซึ่งจัดทุกปีนะครับปีนี้เป็นปีที่14แล้วในภาคเช้าที่ผ่านมาก็เป็นพิธีส่งน้ำพระเจ้าทันใจนะครับก็รถนิสสันนะครับจะรถนิสสันน่าจะเป็นรถยนต์นะป้อนอรถยนต์แน่นอนนะครับแล้วก็มีพวงกุญแจอีกหลายดอกด้วยกันกระแจบ้านกระแจตู้เซฟกระแจทุกอย่างนะครับอยู่ที่อีป้อนอที่กองอำนวยการแล้วกันนะครับก็ลองเช็คดูนะครับกุญแจรถนิสสันนะครับก็ว่าต่อนะครับก็ขอกราบสวัสดีกับทางท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับตอนนี้มีการกระจายเสียงออกอากาศไปหลายจังหวัดนะครับเพื่อที่จะให้คณะศรัทธาที่อยู่ที่บ้านนะครับได้รับอานิสงส์ผลบุญโดยพร้อมเพรียงกันนะครับท่านไม่ได้มาแต่ท่านก็ฝากนะครับปัจจัยมาร่วมบุญก็คงจะได้พร้อมเพรียงกันขณะนี้คณะสงฆ์นะครับพระคุณเจ้าเข้าประจำหอฉันนะครับที่จะฉันเพลกันในช่วงนี้นะครับผมก็ขออนุญาตมารับหน้าที่นะครับขั้นรายการนะครับประชาสัมพันธ์งานในวันนี้นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ท่านที่อยากจะร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินะครับท่านตั้งบาทไว้ที่นี่นะครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่จะร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์นะครับจะได้ตานในวันนี้นะครับกับการตานห้องน้ำนะครับห้องสุขาที่ทางวัดปากทางเจริญนะครับได้ก่อสร้างขึ้นสวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะรองรับให้ท่านได้มาใช้บริการณห้องสุขานี้เป็นห้องสำคัญนะครับทางด้านบนที่พระเจ้าทางพระเจ้าทันใจนะครับทางด้านบนคณะศรัทธาก็ส่งน้ำได้นะครับหรือถ้าจะเข้าไปกราบนะครับพระธาตุเจดีย์สมปรารถนานะครับด้านบนก็ยินดีนะครับก็ตามอัธยาศัยหรือท่านจะรับประทานอาหารเพลนะครับรับประทานกลางวันตอนนี้ทางคณะนะครับโรงทานนะครับต้องขอบพระคุณทุกโรงนะครับท่านได้ร่วมนะครับนำอาหารน้ำดื่มนะครับกาแฟชานะครับทุกอย่างนะครับมาไว้ที่วัดปากทางเจริญต้องขอบพระคุณทุกท่านที่นำอาหารเข้ามานะครับคณะศรัทธาก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยในภาคเช้านะครับพระสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับในภาคเช้าพิธีเสร็จแล้วนะครับในช่วงค่ำน้อมเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงค่ำจะมีพิธีสวดอิติปิโส108จบนะครับเป็นปีที่14อีแม่เอาอย่างครับครับสลุงครับสลุงอีแม่หายเหรอครับโอ้ยะใดดีแม่ขอมาคืนตัวนะครับสลุงที่วางที่ไหนครับข้าวผัดเนาะวางที่ข้าวผัดนะครับใครหยิบสลุงอาจจะหยิบผิดไปนะแม่เนาะเพิ่นอาจจะไม่ได้เจตนาพอดีหยิบผิดไปก็ขอสุมาได้เอามาคืนตัวนะครับท่านที่ได้หยิบขันสลุงคือผิดนะครับผิดขันที่ท่านเอามาก็นำมาคืนที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ประกาศหาแม่
ให้มารับถ้าหากว่าได้คืนแล้วนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันนะครับมีคณะศรัทธาจำนวนมากนะครับได้ร่วมกันถวายปัจจัยนะครับตอนนี้มีซองอยู่เยอะเลยเพื่อให้แล้วจิตแล้วใจนะครับจะได้อนุโมทนากับคณะศรัทธานะครับที่ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็เต็มใจมาถวายแล้วนะครับก็จะได้ใช้เวลานี้ตรงนี้นะครับได้ร่วมประกาศรายชื่อของท่านนะครับหมายมีนางรัตนาสุจริตนะครับนายพลชิดพงศ์สุจริตคุณสุวิทย์จักรสุจริตนะครับแล้วก็นางสาวสรัญญาเป่งสุวรรณนะครับอันนี้1ซองนะครับหมายมีนายวาดนางอนงนะครับตันสถาพรพร้อมบุตรนะครับ1ซองนายวาดนะครับนางอนงอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลบ่ได้บอกที่อยู่เนอะผมประกาศแค่รายชื่อนะครับถ้าหากว่าท่านใส่ที่อยู่มาก็จะได้อนุโมทนาด้วยนะครับนางสิริพรงางามตาลไปหาเจ้ากรรมนายเวรและตาลไปหน้านะครับจำนวน1ซองนะครับร่วมทำบุญนางบัวจันทร์อนันตะนะครับนางสาวมารีวันอนันตะบ้านปากร้องนะครับอันนี้บ้านปากร้องพ่อบุญส่งแม่หน่อสุกแก้วนะครับบ้านดอยน้อยนะครับแม่ฟองจันเขียวหน่อเมืองนะครับบ้านดอยน้อยนะครับใครที่ยังไม่ตามจะร่วมตามในวันนี้สวัสดีครับพ่อดวงนะครับครับก็เรียนเชิญนะขอดีครับคุณแม่ครับอันนี้คุณแม่ของท่านพระอาจารย์นะครับหมายมีคุณชัยสิทธิ์นะครับอโรศรีนะครับดวงปัญญาคุณอโรศิลป์นะครับถ้าอ่านไม่ถูกต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับบ้านดอยน้อยนะครับแม่พินกุ่งยะนะครับบ้านฝางนะครับในอยู่อำเภอฝางหมายมีนางแม่จันสมนะครับแม่จันสมคำแสนถวายไปยังอุ้ยตุ๊บนะครับอุ้ยผัดคำแสนนะครับนางนีในดมนางปั่นลักดีนะครับ1ซองด้วยกันนะครับแม่นางดวงสุวรรณบ้านป่าจันนะครับร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดปากทางเจริญนะครับแม่นางดวงสุวรรณวัดป่าจันร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำวัดปากทางเจริญนะครับก็ป่าจันก็มากันนักกันหลายนะครับวันนี้แม่คำมูลพร้อมบุตรหลานนะครับทุกคนนะครับนามสกุลสุกันทาบ้านป่าจันนะครับเบียงป่าเป้าทำบุญห้องน้ำจำนวน100 บาทแม่คำมูลสุกันทานะครับบ้านป่าจันนะครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟสถานีจำนวน100 บาทหมายมีนะครับพ่อน้อยมูลแม่ป้อนะครับแสนโวหารนะครับบ้านห้วยก้องห้วยกอดนะครับถ้าอ่านผิดขอสุมาอภัยจากอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับร่วมสร้างห้องน้ำวัดปากในเจริญจำนวน200 บาทนะครับแม่จันสมคำแสนนะครับถวายทานไปยังถวายทานไปยังนายบุญนางดีทองมูลนะครับ1ซองแม่จันสมคำแสนนะครับอุทิศไปหาพ่อแก้วแม่ปันตุ่มเขียวนะครับนายอินนางคำมูลใจชื่นนะครับอุ้ยฤทธิ์คำแสนนายเจมวังมูลนะครับจำนวน1ซองด้วยกันนะครับหมายมีแม่คำปันจันตานะครับจากอำเภอฝางนะครับ1ซองพ่อระนองแม่แก้วพานะครับแก้วชัยยานะครับพร้อมลูกหลานทุกคนทำบุญสร้างห้องน้ำจำนวน100 บาทนะครับบ้าน2 แควไดหล่อนะครับอันนี้อยู่ที่2 แควหมู่ 5นี่เองนะครับนางมาเรือนรักเราอุทิศไปหาพ่อพูดแม่คำเรือนรักเราจำนวน1ซองนะครับนายมาเรือนรักเรานะครับอุทิศไปหาพ่อแม่เกิดพ่อเกิดแม่เกิดนะครับจำนวน1ซองนะครับนะครับนางมาเรือนรักเราอุทิศไปหานายก้อนเรือนรักเราจำนวน1ซองนะครับขอสุมาภัยเดี๋ยวหมายมีนะครับนายอนุรักษ์เงาคำนะครับนางวิศราชัยยา
เลิศนะครับอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองนะครับในนางมาเรือนรักเราอุทิศไปหาเทวบุตรเทวดาจำนวน1 ซองนะครับพ่ออินสอนแม่อัญชันนะครับบ้านยั้งตอนนะครับหนองแก้วนะครับหนองแก้วนี่อยู่หางดงจำนวน1 ซองด้วยกันนะครับแม่บุญเรืองชัยเงินนะครับร่วมทำบุญห้องน้ำนะครับจากอำเภอฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับครับผมขอบพระคุณครับร่วมทำบุญนะครับแม่วิเชียนกันทนารีบ้านยั้งตอนนะครับตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงนะครับหมายมีพ่อหนานเพชรแม่จันมณีนะครับจักแก้วร่วมทำบุญห้องน้ำจำนวน300 บาทนะครับพ่อปัญญาแม่บัวจันบ้านปากทางเจริญถวายไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับคุณรัญชัยวงศาฟั่นนะครับสัญชัยน่าจะสัญชัยนะครับวงศาฟั่นบ้านปากทางเจริญจำนวน100 บาทนะครับหมายมีนายปกรณ์นางเกษลินพร้อมครอบครัวนะครับบ้านมะขุนหวานสันป่าตองจำนวน1 ซองด้วยกันนะครับพ่อแก้วแม่ยุพินสุริยานะครับบ้านมะขุนหวานสันป่าตองนะครับร่วมทำบุญห้องน้ำจำนวน100 บาทนะครับแม่แก้วสุนทรเรือนนะครับแม่แก้วสุนทรนะสุนทรเรืองนะครับบ้านป่าจันนะครับตำบลเวียงกาหลงเวียงป่าเป้าสุนทรชื่นสุมาเลยครับแม่แก้วสุนทรชื่นนะครับจากอำเภอเวียงป่าเป้าจำนวน1 ซองนะครับพ่อสมแม่เรือนนะครับมูลตันแก้วบ้านเหล่าเป้านะครับหมายมีนะครับนายชมจันทร์มายชุนจันทร์นะครับพร้อมครอบครัวถวายทานไปหน้าจำนวน1 ซองนะครับนางเจยรุงสุขร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อเหลาเทพสุวรรณนะครับบ้านเหล่าเป้าวัดใหม่มนทาทิพย์ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่จันสมอินตานะครับบัลลังเลขที่7 หมู่ 3นะครับบ้านแดนศาลาตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญ100 บาทนะครับแม่ประมวลกันกล่องร่วมทำบุญนะครับห้องน้ำจากเวียงป่าเป้าจำนวน100 บาทนะครับนายวิรัตนางคำบางคำเปี้ยนะครับตานไปยังพระอุ้ยเหมยนะครับอุ้ยแก้วนะครับนาย3นายมูลนายอ้ายปันตะนะครับบ้านเจริญจำนวน100 บาทนะครับแม่ป้านมณีชัยนะครับบ้านใหม่เจริญหมู่ที่14ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจำนวน100 บาทนะครับแม่อุ้ยชัยคำแม่อุ้ยขันคำมณีชัยนะครับอันนี้เป็นเขียนตัวน้อยก็สุมาภัยตัวนะครับจากด้านบ้านเวียงกาหลงเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจำนวน1 ซองนะครับแม่ล่าพิสอนนะครับอยู่บ้านดงนะครับตำบลเวียงกาหลงร่วมทำบุญจำนวน50 บาทนะครับร่วมทำบุญห้องน้ำนะครับคุณชนนครนัชชานะครับคุณนิชามณีชัยบ้านดงเวียงกาหลงนะครับเวียงป่าเป้าจำนวน100 บาทนะครับแม่น้อยแก้วประภานะครับขันหอมแม่ขจารนะครับร่วมทำบุญสังฆทานห้องน้ำนะครับตานห้องน้ำจำนวน200 บาทนะครับนางแสงจันทร์นะครับทาแก้วนะขอชุมานะครับนางแสงจันทาแก้วนะครับบ้านใหม่เจริญหมู่ที่14นะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนางมาเรือนรักเราอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองแม่พันนีนะครับมโนเปงนะครับบ้านต้นพึ่งอำเภอฝางร่วมทำบุญห้องน้ำจำนวน1 ซองนะครับศรัทธาพ่อป๋าแม่ศรีพันธ์คำจันทร์พร้อมลูกหลานทุกคนนะครับอันนี้บ้าน2 แควนะครับโดยหล่อร่วมทำบุญจำนวน500 บาทนะครับ2 แควหมู่5ตำบล2 แควโดยหล่อของเรานี่เองนะครับนายณรงค์นางสายทองแสงพึ่งพร้อมนายนครแสงพึ่ง
ตาลลงทานนะครับตาลไว้ไปหน้าแล้วกันจำนวน1 ซองตัวกันนะครับหมายมีนายจิตตินางกรกฎนะครับเรือนรักเรานะครับตาลให้เจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองนะครับนายเกตนางสุมิตราเรือนรักเรานะครับตาลไปหาป้าหมูแม่แก้วนะครับและก็นายสุเทพปัญจะนะครับจำนวน1 ซองนายเกตนางสุมัตรานะครับเรือนรักเราอุทิศไปหาพ่อปุดแม่บัวคำนายก้อนเรือนรักเราจำนวน1 ซองนะครับนายเกตนางสุมิตราเรือนรักเราอุทิศทานไปหน้าจำนวน1 ซองนางสาวเกตกนกเรือนรักเราก็อุทิศไปหน้านะครับพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองนายจิตตินางกรกฎเรือนรักเราถวายทานไปหน้าจำนวน1 ซองนะครับเด็กชายพานุวิทย์นะครับพานุวิทย์ชมพูยืนถวายทานไปหน้าจำนวน1 ซองเด็กหญิงพานัดดาชมพูยืนพานิดาภูมิชูยืนนะครับอุทิศทานไปหน้าจำนวน1 ซองนะครับแม่พ่อเร่งนะครับแม่ลำดวนนะครับแก้วสาวนะครับบ้านทุกเสือนะครับถวายห้องน้ำจำนวน100 บาทนะครับนางอัมภัยคำจันทร์พร้อมครอบครัวนะครับบ้าน2 แควนะครับบ้าน2 แควจำนวน1 ซองนะครับคุณหยดอนงแก้วแสงนะครับร่วมทำบุญนะครับอันนี้ไปอยู่2 แควจำนวน1 ซองนะครับป้าหมูแม่แก้วปัญจะนะครับร่วมทำบุญ40 บาทนายสุเทพปัญจะ20 บาทนะครับอุทิศไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเห็น20 บาทนะครับแล้วก็อุทิศไปหาเทวุตเทวดาเจ้ากรรมนายเวร20 บาทอุทิศไปหาไปภายหน้าจำนวน20 บาทนะครับอันนี้เป็นรายชื่อนะครับที่คณะศรัทธานะครับได้ให้หอมไว้นะครับเป็นรายชื่อตกค้างนะครับก่อนที่จะเข้าพิธีทางศาสนาเราจึงหยุดนะครับประชาสัมพันธ์ในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ให้ทางพิธีนะครับทางในด้านพิธีสงฆ์นะครับได้ดำเนินการไปนะครับส่วนรายชื่อที่ยังตกค้างอยู่ถ้ามีก็สามารถนะครับนำมานะครับหรือท่านที่ยังไม่ได้ให้หอมอยากจะร่วมทำบุญนะครับพระอาจารย์สมชาติท่านมีบาตรอยู่ตรงนี้นะครับใครจะใส่บาตรปัจจัยนะครับเพื่อที่จะร่วมตานห้องน้ำณวัดปากทางเจริญนะครับท่านก็สามารถมาตานร่วมกับท่านพระมหาสมชาตินะครับพระนักประชาสัมพันธ์ของเรานะครับท่านมีความสามารถนะครับในด้านประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับบอกกล่าวบอกบุญกันไปกับสถานีทุกที่ทุกแห่งนะครับวันนี้ท่านก็มาที่นี่ด้วยนะครับเย็นนี้นะครับน้อมเรียนเชิญนะครับสวดอิติปิโส108 จบวันนี้จะมีคณะสงฆ์นะครับที่มาเข้ากรรมนะครับจำนวน300 กว่ารูปด้วยกันนะครับจะได้ร่วมพิธีกับเราเหมือนทุกปีนะครับบรรยากาศที่เราได้เห็นนะครับก็จะมีพระสงฆ์ท่านก็จะได้เดินนะครับเข้าไปยังบริเวณพื้นที่พระธาตุเจดีย์สมปรารถนานะครับท่านจะอยู่ด้านในส่วนคณะศรัทธาเราจะอยู่ด้านนอกนะครับทางวัดปักทางเจริญได้จัดเตรียมอาศัยเลยครับมีแม่บาทของท่านพระมหาสมชาติแม่เปิดใส่เลยครับเดี๋ยวท่านบอกว่าร่วมทำบุญกับท่านนะครับท่านจะได้ถวายปัจจัยที่ได้รับในครั้งนี้ในวันนี้เนี่ยถวายทั้งหมดเลยนะครับถวายให้กับวัดปักทางเจริญเพื่อที่จะได้ทนุบำรุงนะครับห้องน้ำนะครับซึ่งได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหลายทั้งมวลนะครับสิ่งใดที่จะสำเร็จได้อยู่ที่คณะศรัทธาได้ร่วมนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจได้น้อมถวายปัจจัยนะครับทางวัดก็ได้ดำเนินการเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของวัดปักทางเจริญนะครับหลังจากที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านได้เข้ามาเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานที่ร่มรื่นสะดวกสบายนะครับได้จัดเตรียมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไว้รองรับกับคณะศรัทธานะครับค่ำคืนนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเศษๆนะครับจนถึงเวลา 19 นาฬิกาก็จะมีพิธีสวดอิติปิโสจำนวน108 จบ
ผมเคยจับเวลาแล้วนะครับ108จบนี่ใช้เวลาประมาณ45นาทีนะครับถ้าเราสวดแล้วก็คณะสงฆ์ทั้งนั้นนะครับก็จะได้นำคณะศรัทธาได้สวดอิติปิโสนะครับสวดบูชาคุณพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าก็ทุกท่านสวดได้อยู่แล้วนะครับใครที่อยู่ในคลื่นของเราหรือว่าเป็นญาติธรรมของคลื่นสีขาวของเรานะครับแน่นอนนะครับก็เดินทางกันเข้ามานะครับเดินทางกันเข้ามาท่านที่เสร็จภารกิจตอนเช้าแล้วอยากจะอยู่นะครับอยู่ที่นี่จนถึงพิธีในช่วงเย็นก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเราก็จะได้พูดคุยกันนะครับเดี๋ยวสักครู่ท่านพระนักประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพระมหาสมชาติหรือท่านพระสมุชัยวัดนะครับพระอาจารย์สมุชัยวัดแห่งวัดพระธาตุดอยน้อยนะครับเดี๋ยวท่านก็จะเข้ามาพบปะนะครับเข้ามาให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมตอนนี้ผมเข้ามาเพียงเพื่อให้ท่านได้ฉันเพลนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็ท่านก็คงฉันเพลเสร็จแล้วก็จะกลับเข้ามาประจำที่นี่นะครับต้องถือว่าท่านนอกจากจะเผยแผ่ธรรมะแล้วนะครับท่านยังได้ให้ข้อมูลดีๆอีกมากมายนะครับเวลามีงานบุญนะครับซึ่งทางสถานีเราจัดเนี่ยเราเดินทางไปหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นงานหล่อเทียนงานถวายเทียนงานกฐินงานผ้าป่านะครับไม่เคยขาดสำหรับพระสงฆ์นักประชาสัมพันธ์สองรูปนี้สองท่านนี้นะครับตอนนี้ก็ท่านได้เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมก็จะได้กราบนิมนต์นะครับท่านพระอาจารย์สมุชัยวัฒน์ได้พบกับคณะศรัทธาต่อไปตอนนี้เราถ่ายทอดสดออกไปยังสถานีวิทยุทั่วภาคเหนือเพราะฉะนั้นจะเงียบไม่ได้นะครับเราต้องพูดกันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำปางอันนี้ก็ถ่ายทอดสดไปโดยเฉพาะพี่น้องสองฝั่งปิงนะครับหลายวัดนะครับได้เชื่อมต่อสัญญาณหลายสถานีคุณพี่นะครับรวมทำบุญนะครับนางฤดีอยู่สมบุญอุทิศไปหานายสุเทพพ่อหมูแม่แก้วนะครับบ้านปัญจะบ้านเจริญนะครับจำนวน100 บาทนะครับหมายมีนางฤดีอยู่สมบุญอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดจำนวนอีก50 บาทนะครับขออนุญาตกราบนมัสการกราบนิมนต์นะครับท่านพระอาจารย์สมุชัยวัฒน์นะครับตู้ลุงยองเนาะ ตู้ลุงยองในเวอร์ชั่นของกำเมืองเนาะตู้ลุงยองขอกราบนิมนต์ครับขอบคุณท่านผู้กองชัยพรพิมพ์สมุดเนอร์เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ประชาสัมพันธ์ต่างครูบาอาจารย์ได้ไปฉันเพลเนาะตอนนี้ท่านจะไปรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็เดี๋ยวก็ตึ้งไปไหนอยู่ช่วยกันถึงค่ำพุ่นนะเป็นกรณีพิเศษนะถึงมาพบปะกันไม่มีงานมีการประชาสัมพันธ์เพิ่นอ่านหนังสือง่ายเพิ่นเป็นผู้กอง นักจัดรายการแถมท่านหนึ่งเนาะตอนนี้ญาติโยมร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลกันเดี๋ยวลุงมานั่งนี่กันเพราะฉะนั้นก็คณะสัตว์เดี๋ยวนิมนต์สมณเณรเอาลักปั่นยนต์นันเนอะเดี๋ยวนิมนต์มาตอนนี้กรรมโอ้พี่น้องตังหลายที่หลายต่างเนาะคนมากินมาทานกันต้องขอบคุณตังพี่นัน74พี่นานอินสมเตปินโดยมาทำหน้าที่เป็นมัคคณายกมากันหลายวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสสนเรศธรรมรงทิพยคุณเนาะได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพประธานร่วมกันท่านนายกท่านนายอำเภอวัฒนาบุญธรรมช่วยตลอดถึงท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กาบวังแล้วก็ท่านกำนันบุญทรัพย์ปัญญาก็หลวงกำนันก็หลายเนาะแม่เกี้ยวดีเนอะแดงใหม่พี่น้องบ้านดอนเปาแม่วางนึห่วมทำบุญมาเดี๋ยวประกาศรถเก่งเนี่ยโตโยต้าเนาะ
หมายเลขทะเบียนนะงอทอทงงองูทอทง4323เชียงใหม่ก็ย้ายกำนึกมาลังรถแม่กายก้าฮะเดี๋ยวฟังไปไหนงองูทอทง4323เชียงใหม่ขอความกรุณานะรถเก่งโตโยต้าขยับขยื่นเคลื่อนกำเนาะตอนนี้ทางท่านมหามาแล้วนิมนต์กันนะครับมาแหม1-2เนาะร่วมกับพระป่าธรรมยตาทางสร้างห้องน้ำเนอะเอาปักต้นเลยไผ่ยังมาได้ปักกำเตือนเนอะกินข้าวน้ำจำข้อตอนข้าใจมาปักเหี่ยก็เดียวกี่โมงตุลุงเปิ่นจัดตาลแล้วอีวะโอ้แหมเหมือนอยู่กะ ไออิดกินข้าวแล้วยังไออิดอยู่ตังใดมาเพกรรมเนอะเรียนเชิญไออิดมาตังเพกรรมเนาะไออิดอยู่ตังใดมาหาตังเพกรรมไออิดเนอะก็เดียวน้องเจ้าขุนเนาะวันนี้ได้มาร่วมบุญเอาต้นผ้าป่ามาตานกับตุลุงโดยจะเป็นเจ้าภาพห้องน้ำตอนนี้น้องเจ้าขุนจะร้องเพลงสมทบทุนสร้างห้องน้ำเนอะจะให้เพื่อนร้องสัก2 เพลงขอไออิดมาคุมเครื่องให้ทุกปีกรรมช่วงนี้ที่กำลังรอไออิดเนอะก็ขอศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมบุญธรรมยตราสร้างห้องน้ำนี่เนอะอยู่ที่กองอำนวยการต้นสีทองนี่เนอะเดี๋ยวจะยกถวายท่านอาจารย์หมดเลยอาตมาภาพเดินมาตั้งแต่วันที่28ถึงวันนี้เป็นเวลา12 วันศรัทธาญาติโยมปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เอามาร่วมบุญสร้างห้องน้ำเป็นเจ้าภาพเฮือเปิ้ล1 ห้อง 25,000 บาทเนาะเอาละตอนนี้สามเณรเอาลักเปิ้ลมาแล้วก็จะได้เฮือได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมแฟนคลับของท่านอาจารย์เนอะนิมนต์ครับขอกราบไหว้สาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปทุกองค์ขอเจริญปอนคณะศรัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านวันนี้ก็เอาเนาะศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมกินร่วมตาลบอกว่าจะเป็นภาคเจ้านี่ก็เปิ้นก็มีการสืบโหราชตาสลงน้ำพระเจ้าตันใจตาลห้องน้ำนะสุขาโยโหนใดเนี่ยเนาะ สุขาโยโหนใดเหตุที่อาตมาว่านะไปที่ไหนกระจ้างลงวัดลงวาแล้วขอถึงพอโลกโอ้วิหารนี่งามแต่โฮงนี่งามขอถึงว่าดูมันมุ่งพุ่นอะห้องน้ำพุ่นอะสลายญาติโยมเนาะ ถึงมุ่งห้องน้ำก่อนละห้องน้ำนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งลงรถมันถึงปุ่งไปปุ่นละจังแต่คนหูตาลนี่นะ คนหูตาลนี่นะเนาะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็โอ้เนาะม่วนอกม่วนใจกันเนาะก็ยังมีรอบแถมบื้นแถมเนอะเพื่อจะสวด108 จบอิติปิโส108 จบนะเพิ่นก็มีแถมรูปหนึ่งแถมบื้นก่อนเมื่อค่ำยามคืนปุ่นเพื่อจะมีการสวดอิติปิโส108 จบฉะนั้นศรัทธาญาติโยมก็มาร่วมกินร่วมทานกันก็มามากหน้าหลายตาหลายบ้านหลายจองอย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปหือนะเอานี่ออกกำลังเบาออกก็มาได้ศรัทธาญาติโยมมันเฮาเบาออกก็บ่ออกคำละเฮาแมดออกก็ยังแควนหน่อยมันไม่กล้ามันนั่นน่ะมันหายใจไม่ได้เลยกันมันหายใจไม่ได้ไงมาก้านะกะเนี่ยใดมาเนาะศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็มาร่วมกินร่วมทานกันม่วนอกม่วนใจกันเนาะวันนี้คือได้บุญกันนักเนอะแล้วศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นบ่ได้มาจะว่าด้วยประการใดๆก็ตามเป็นเหตุที่เปิ้นบ่ได้มาฟังเปิ้นจะฟังการนั้นก็ถ่ายทอดทางวิทยุเนอะ
ตีวัดกองคาราวานแห่งวัดฝ่ายหินเนาะโอ้ยก็มาอู้บ่ออกขอกินข้าวกัดแกกินข้าว กินข้าวกัดแล้วอู้บ่ได้ สดาญาติโยมยุ่งขนาดแต่กองคาราวานถ่ายทอดจากวัดฝ่ายหินตุปีนมตุปีตะวันแล้วก็คาราวานเจ้าหน้าที่ทุกท่านเปิ้นก็ อ้อมแล้วกว่าไฟมาหย่อมเงาเฮาเนี่ยมันเดี๋ยวนี้ปีนานทีนเนาะเปิ้นก็มาห่วมเปิ้นก็นำคาราวานถ่ายทอดวัดไฟหินเขาเปิ้นก็มาห่วมกินห่วมตาลด้วยกันเนาะจะไปว่ามักง่ายเนอะอาตมาก็ลวดประชาสัมพันธ์งานบ้านอาตมาเนอะ31 มีนาแล้วก็วันที่1 เมษายน 67เนอะงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุวัดอาตมาเหมือนกันวัดสันเมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงล่องจังหวัดลำพูนนี้ก็จะมีงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุพระธาตุเจดีย์พบโชคทวีสรีสันเมืองวันที่31 มีนาแล้วก็1 เมษายน 67ก็แจ้งกับสถานญาติโยมเนอะนี้มันยังไกลอยู่แหม3 เดือนก่อนแต่ก็บอกไว้ก่อนนะเพราะเขาขี้ลืมเปิ้นฝากประกาศมาเขาขี้ลืมที่เปิ้นฝากมาห่วมทำบุญกับอาตมาเนอะเปิ้นฝากห่วมทำบุญกับอาตมามากระเดียอาตมาจัดถวายท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะกระเดียอาตมาจะเอาไปถวายประกาศรายชื่อให้เปิ้นก่อนเนอะที่เปิ้นหอมมาก็แม่วันนาอุทัยเนอะแม่วันนาอุทัยบ้านต้งโป่งตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนอันนี้เปิ้นก็ขอห่วมทำบุญงานประเพณีวัดปากตังเจริญ200 บาทอนุโมทนาบุญเนอะแล้วก็ตนตัวอาตมาภาพสามเณรรักปัญโยนันอันนี้ก็อาตมาภาพก็ทำบุญ200 บาทแล้วก็พ่อเมืองแก้วแม่มาลีนางสาวใส่ฝนกันทาส้มบ้านต้งโป่งตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนนี่เปิ้นก็ทำบุญมาแถม50 บาทอันนี้เปิ้นฝากทำบุญมาก็เดี๋ยวอาตมาจะเอาไปถวายเปิ้นเนาะตึงปัจจัยเดี๋ยวจะไปถวายเปิ้นตึงของแม่วันนาอุทัยแม่วันนาอุทัยนี่เปิ้นก็ฝากมาขอทำบุญให้แม่กำเนิดหอมให้แม่กำเนิดหอมแล้วเนอะแม่เนอะตัวเปิ้นฟังอยู่อะไรชื่อแม่อย่าบอกออกเลยนะออกแล้วเนอะถ้าฟังวิทยุนะถ้าว่าแม่ฟังวิทยุก็ประกาศขึ้นแล้วเนอะคือแม่วันนาอุทัยแล้วก็พ่อเมืองแก้วแม่มาลีนางสาวใส่ฝนกันทาส้มต้งโป่งเหมือนกันอาตมาภาพก็ห่วมทำบุญ ห่วมทำบุญทำทานกันเนาะ เอาเห็นละเอาเห็นละแต่กี้มันยังบอกมีปัญหาเพราะก่อไม่เก่าว่ามีปัญหาแหมลักไว้ ยุ่งแต่ สุมาเฮียเตอะกันพี่ไอครับเฮ้ยสวัสดีครับพี่ไอโบเว้ไอคำไออีกอะโอ้บางยี่บอกหูจีจอมจีฉุงแกโอ้ครับสวัสดีครับพี่คำไอโบครับโอ้ไม่ก็ยังเก่ายังบอกเฮ้ยเอาจำใจชิงว่าเจ้าโอ้อย่างลุงไอโอ้มาจึงขายหน้าขายจ่าแกโอ้ไอ้คำไอ้อีกอะโอ้ยกแควเนื้อกระยุสวัสดีครับไอ้กอนโบครับนั่นฮาลบอยู่ตั้งหลังนี่นะฮานอยู่ครับครับสวัสดีครับพี่ไอ้โบครับโอ้ยี่จางเรื่องมึงเจ้าบ่เฮ้ยโอ้ว่าแย่ก็ว่าเจ้าบ่เฮ้ยกูขี้ค้างชูขิงเพราะกูเช่าเดียวกำเดียวอาตมาภาพจะได้ขอนิมนต์หลวงลุงก่อนเนอะเพราะว่าเสียงอาตมาภาพเอาละชัดจะยุ่งละมันฉันน้ำหวานไปสุมาเนอะ
เมื่อเฮาบะเก่ามันก็บ่เป็นหยังพอเฮาใจใหม่แล้วเอาเรื่องละก็เดี๋ยวจะขอกับอาราธนาหลวงลุงได้ประชาสัมพันธ์ต่อไปขอกับอาราธนาหลวงลุงครับผมขอบคุณสมณเณรเอาลักษ์ปัญโยนันท์ได้มาแจมไปจะร่วมรำบุญกับเปิ้นก่อเจิญเปิ้นนั่งอยู่ที่นี่แล้วนะธรรมะแล้วก็เปิ้นมาออกธรรมะออกวิทยุตัวประกาศกุญแจรถของคุณโยมสมพรรัตนังบ้านป่าเมือดตกหล่นแถวนี้ถ้าไปเก็บได้เอามาส่งกันแต่เจ้าก็มือถือนักเรียนหายก็ได้ละนะตกหล่นแถวนี้ถ้าหากว่าไปเก็บได้กุญแจรถเนาะของโยมสมพรรัตนังก็เอามาส่งกรรมนะครับสาธุเนอะน้องเจ้าขุนเตรียมตัวมีเวลาให้2 เพลงก็เดี๋ยวจัดตานพระป่าเนอะเอาไผ่จะร่วมบุญกับเจ้าขุนเนอะเจ้าขุนน้องเจ้าขุนเด็กชายรัฐกิจป้อศรีลาเนาะเป็นคนที่จิตใจดีงามศรัทธาญาติโยมเปิ้นบ่มีแขนเนาะเปิ้นบ่มีแขนแต่ว่าจิตใจเปิ้นสู้จิตใจนี่ต่อสู้ทำบุญทำกุศลอาตมาไปที่ไหนนะถ้าเจ้าขุนโรงเรียนเปิ้นปิดเปิ้นจะไปร่วมบุญตัววันนี้เปิ้นเอาต้นผ้าป่ามาตัวหรอเอาเปิดเพลงให้เปิ้นกำแล้วมาเอาไม้ติดตุลุงเว้ไม้มีแหมอันอยู่ตังปุ้นก้าในกล่องอำนวยการเปิ้นเด้อเอาอีแม่หอมครับธรรมยาตราเนาะกันน้ำกาไฟเนาะโอ้อันนี้เก็บเลยเนาะตุลุงยองอยู่เนี้ยตั้งหลังเขาเนี้ยอีแม่ตุลุงยองปุ้นได้ไหมตุลุงอยู่ปุ้นได้ไหมท่านพระครูบ่ได้มาเตรียมงานอยู่อีแม่เหมือนเขาจะไปหาเปิ้นอยู่อีแม่จะไปก่อนถ้าได้ไปก็ฝากเดี๋ยวก่อนน้องเจ้าขุนถ้าเพลงขึ้นก่อนมาเอาไหมน้องเจ้าขุนอยู่ปุ้นน้องเจ้าขุนมาร้องเพศนั้นมันไกลไหมมาร้องนากล่อมในการเพศตั้งปุ้นมันไกลลำโพงมันหอนใช่กันมาตังเพศลูกมาตังเพศยืนนาตุลงนี้ทาอยู่นี่เลยน้องเจ้าขุนเด็กชายรัฐกิจป.ศิลาศรัทธาไผ่อยากจะหันหันหน้ามาตังอาตมาภาพเพนี่อันนี้ลูกบ่าวอีกคนหนึ่งที่อาตมาอุปถัมภ์อยู่ที่ชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือเปิ้นเอาต้นสตังมาร่วมครับอาตมาจะทอดถวายสักกำลำกำเดียวนี่นะพระป่าสามัคคีสมทบสร้างห้องน้ำเพลงพร้อมแล้วขึ้นได้เลยเพลงพร้อมหรือยังเอาต้นสตังน้องเจ้าขุนมาถ้าจะปักห้องน้ำเอาต้นสตังปักน้องเจ้าขุนปักเนอะแต่ว่าถ้าจะมอบให้น้องเจ้าขุนเป็นการใช้ส่วนตัวเอาใส่กระเป๋าให้เปิ้นกระเป๋าน้องเจ้าขุนมีไหนล่ะเอาถงตู้ลุงหลวงปู่บ่เอาเพลงมาบอกให้ส่งให้ทันวันพุ่งทำไม่ไหวหนูแม่ไม่มีแล้วจะเขียนให้ดียังไงเป็นห่วงก็ไม่รู้ดูแลก็ไม่คุ้นกอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหมพร้อมหน้ากันทานอาหาร
ลงเขาไหนเขาไหนไม่ฟังหมดดิเสียงหวานเสียงหวานเสียงหวานนะมีเพลงแล้วก็เจ้าเอาเพลงอย่างเพลงอย่างอะไรเพลงคอมเพลงครับอย่าได้เห็นกันอีกเลยหน้าตาเฉยแบบนี้ทำกันได้ทุกวันนี้พี่อยู่กับความช้ำใจเจ็บอย่างนี้ไม่ก็ทนต่อไปคุณหน้าตาซื่อที่ดูจริงใจอยู่มาอยู่ไปเปลี่ยนไปได้นะคนเราอย่าได้เจอกันอีกเลยพี่ขอทำใจนะไม่คนหลายใจแต่เมื่อวันนี้พี่เห็นกับตาเพราะว่าพี่ยืนอยู่ที่หน้าบรรยายเห็นอยู่ว่าเธอจะรักหรือไปจึงขอตัดใจหมดเย้ยๆก็แล้วกันมันไม่โอเคจับปลาทะเลไปเสียดีกว่าคืนอยู่ต้องเก็บเลยมาต้องฉีกสัญญาจบปัญหาโนเวมันไม่โอเคขอจบสายเปย์ตั้งแต่บัดนี้คืนอยู่ต้องเจ็บตัวฟรีจากคนแบบนี้บอกอีกทีมันไม่โอเคอย่าได้เจอกันอีกเลยพี่ขอทำเฉยนะไม่คนหลายใจก็เมื่อวันนี้พี่เห็นกับตาเพราะว่าพี่ยืนอยู่ที่หน้าบรรยายเห็นอยู่เธอจะรักไปจึงขอตัดใจหมดเย้ยๆกันแล้วกันมันไม่โอเคจะปล่อยทะเลไปเสียดีกว่าคืนอยู่ยังเจ็บเลยมาต้องฉีกสัญญาจบปัญหาโนเวมันไม่โอเคขอจบสายเปย์ตั้งแต่บัดนี้คืนอยู่ต้องเจ็บตัวฟรีเจะคุณแบบนี้บอกอีกทีมันไม่โอเคมันไม่โอเคมันไม่โอเคก็มันไม่โอเคขอบคุณครับ ถ่ายรูปหน่อย พอละเป็นนู่นนี่จะถ่ายรูปยิ้มหน่อยเพื่อนๆมาอย่างเมื่อก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต่อด้วยเพลงน้องเจ้าขุนขอเพลงน้องเจ้าขุนหน่อยครับขึ้นเลยครับ เป็นเพลงที่คุณแต่งขึ้นมาเองนะครับ
กาลตลอดไปขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับเอาใครอยากจะเจอน้องเจ้าขุนเนอะศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมทานผ้าป่าโดยอาตมาภาพแล้วก็หลวงปู่เนอะกระเดียวถ้าท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเสร็จสิ้นภารกิจตอนรับดูแลครูบาอาจารย์แล้วท่านอาจารย์ลงมาที่ประลัมพิธีนี้ก็เดี๋ยวจะได้ทานผ้าป่าเนาะซึ่งตอนนี้มีผ้าป่าอยู่2 กองด้วยกันก็คือผ้าป่าของท่านหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินและผ้าป่าของอาตมาภาพที่เขาได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำเนาะอาตมาภาพรับเป็นเจ้าภาพ1 ห้องแล้วก็หลวงปู่ก็รับเป็นเจ้าภาพ1 ห้องคณะนี้ท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านมาที่ศาลาบริเวณประลัมพิธีแล้วเนอะศรัทธาพี่น้องท่านเจ้าทั้งหลายแต่เจ้าอาจจะบัดสะดวกที่เข้าไปพบปะครูบาอาจารย์ตอนนี้ท่านอาจารย์มาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เข้าไปหาเพื่อนได้เนอะสำหรับพี่น้องลำปางกำเดียวถ้าทานผ้าป่าแล้วอาตมาจะพาศรัทธาญาติโยมไปไปแอวที่วัดไปแสวงบุญที่วัดพระธาตุดอยน้อยแล้วก็จะไปที่วัดม่อนห้วยแก้วของท่านอาจารย์พระครูกัลยาณประโมทจากนั้นก็จะพาศรัทธาไปที่วัดม่อนฤาษี3 วัดด้วยกันเนอะไผ่ที่จะอยู่สวดอิติปิโสเขาไปแอวกลับมาแล้วเขาก็จะได้มาสวดอิติปิโสต่ออันนี้ก็ประกาศให้กับพี่น้องลำปางได้รับทราบเนอะตึงของแม่ปตาปิ๋วแม่ยายเย็นคณะของเฮาเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเซตตานพระป่าด้วยกันลูกจะกลับแล้วกลับหรือยังลูกสาธุสาธุลูกสาธุเดี๋ยวจะปาไปแอวด้วยกันเนอะปาศรัทธาญาติโยมไปแสวงบุญหลายคนอยากจะหันวัดวัดพระธาตุดอยน้อยติตุลุงยองเพิ่นอยู่เป็นอย่างใดอีพ่อจะกลับแล้วกะพระธาตุดอยน้อยจะกลับแล้วโอเคกลับใจเย็นๆพ่อสะอื้นกะพ่อสะอิ่งไปให้เพิ่นสะอื้นนี่อย่างดีแล้วบุญรักษาอันนี้ปอทอนอายุ28เนอะสถาปินจะลินคนเดียวนะอายุ28อันนี้มหาสมชาติจะปาไปส่งอยู่ศรัทธาลำปางเนอะหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็เดียวจะมานี่เนาะศรัทธาปากะปะศรัทธาที่จะขึ้นไปแอวเนอะจะไปแอวพระธาตุดอยน้อยที่วัดที่อาจารย์ท่านตุลุงยองนะท่านอาจารย์พระสมุชัยวัดนาคเสโนได้จำพรรษาปฏิบัติธรรมอยู่นั้นเดี๋ยวเขาไปแอวด้วยกันอาตมาจะพาพี่น้องลำปางไปแอวศรัทธาที่อื่นจะไปแอวโดยบักคิดตังเนอะโดยกลไปรถไผ่รถมัน เขาจะไปแอวกันที่วัดพระธาตุดอยน้อยจากนั้นจะไปวัดม่อนห้วยแก้วจากวัดม่อนห้วยแก้วก็ไปม่อนฤาษีม่อนห้วยแก้วก็ม่อนฤาษีอันใดถึงก่อนตุลุงเลยไปเนาะเลยไปจะไปม่อนห้วยแก้วแล้วก็จะปิกมาวัดม่อนฤาษีศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมบุญหอมกะอาหารเนอะศรัทธาที่จะหอมกะอาหารที่วัดม่อนฤาษีเก็บสตังค์ไว้หันก่อนบัดต้องเอามาฮือที่อาตมาก็เดี๋ยวเขาไปถวายพร้อมกันเลยที่วัดม่อนฤาษีเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบตามนี้ตังลำปางแม่ยายเย็นเนอะแม่ยายเย็นเดี๋ยวเขาทานพระป่าด้วยกันเรียบร้อยแล้วก็จะปาศรัทธาไปแอวที่วัดพระธาตุดอยน้อยวัดม่อนห้วยแก้วแล้วก็วัดม่อนฤาษีวัดม่อนห้วยแก้วท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์เนาะท่านอาจารย์เป็นสมภารเจ้าอาวาสอยู่ที่หันอันนี้พ่อโสมแม่วันดีเทพพนม
บ้านลังกาทำบุญค่าน้ำมันรถท่านมหาสมชาติได้ค่าน้ำมันแล้วถวายค่าน้ำมันมาเก็บไว้ก่อนเอาเป็นค่าน้ำมันให้ขยมสาธุเจริญพรโยมแม่ศรีนวลฮะน้องเจ้าขุนอยู่ทางใดเหี่ยตะกี้อีแม่เสาะหานี่น้องเจ้าขุนแม่ย่าศรีนวลมาเสาะหานี่นะน้องเจ้าขุนอยู่ทางใดแม่ย่าศรีนวลเอาไปเข้าห้องน้ำกะเดี๋ยวมานี่แม่จันเรียนสายอยู่ที่ไหนมาหาญาติด่วนแม่จันเรียนสายสัตุอีแม่แม่ศรีนวลสุรินทร์มงคลพร้อมลูกหลานบ้านหนองยางลำปางร่วมบุญเนาะอันนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าสาธุเนาะสาธุเห็นโทรศัพท์หนูเอาไปไว้ที่ไหนหลวงตาไม่เห็นโทรศัพท์อยู่ไหนเอาไปหายตรงไหนเอ่ยใครได้โทรศัพท์เอามาคืนจิมหน้าประเวิร์ดเมื่อนี่รุ่น vivo y อยู่ตรงไหนสักแห่งไผ่เก็บได้เนอะใกล้ๆต้นเจ้าแม่เดี๋ยวเขาจะไปแอวด้วยกันมาแหมแล้วกะน้ำมันเนอะหลวงปู่มาแล้วศรัทธาพี่น้องหมู่เฮามาช่วยกันยกต้นพระป่าน้องพันนิตาอิละพันนิตาพรหมินทร์เจ้าของต้นสตังนี่มานี้น้องพันนิตาอีหลานน้อย 2-3 คนมาช่วยกันยกนี้ไปเดี๋ยวไปตานด้วยกันไปพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายโยมน้องพันนิตาพรหมินทร์เนอะมาเอาต้นไปอันนี้เปิดเป็นคนปักคือตั้งแต่แรกเนาะน้องพันนิตาก็เดี๋ยวพระป่าชุดนี้เขาจะเอาไปทอดถวายตอนนี้เลยเต้ากันสหายกันอันนี้มีครอบครัวแล้วอันนี้โสดคบกันได้คบกันมาได้คบกันได้อันน่ะรุ่มหลานน้อยหนุ่มหลานน้อยแม่ย่าศรีนวลน้องขุนมานี่ละแม่ย่าศรีนวลอยู่ทางใดตะกี้แม่ศรีนวลมาหาเจ้าขุนมาอยู่มาเดียวแม่ศรีนวลอยู่ไหนแม่ย่าศรีนวลแม่อมรวันไปตานอันนี้ด้วยกันปะยกนี้ไปยกอันนี้ไปเอาต้นหมู่นี้ไปตานก่อนยกต้นไปแม่ยกไปคนที่แข็งแรงแม่ยกต้นนี้ไปก่อนป้าช่วยกันยกมายกนี้เอาต้นนี้ไปน้องเจ้าคุณไม่ยานี่ลูกปุ่นไปเลยไปหาที่อาจารย์เลยไปหาที่ท่านอาจารย์เลยต้นนั้นก็แม่นยกไปเลยไปตานก่อนไปตานก่อนตัวลุงอูกันตัวลุงอูด้วยตอนนี้นะต้นธรรมยตราของอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโยก็กำลังจัดตานไปจัดตานห่มเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเวลาอยู่ตอนนี้นะฮะก็กำลังเอาต้นไปทางปุ่นขอบคุณพี่น้องทางบวกกลางโดยบวกกลางสันกำแพงคุณแม่เปิ่นมาพร้อมกับคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเอามาเลยศรัทธาตอนนี้ถ้าว่าไผ่ไปเอาทางใดก่อนม่วนกันนี่วันค่ำตอนเย็นนี่มันเย็นดีเฮ้ยตะกี้มันฮ้อนไปหน่อยสืบจัตตาแล้ววันนี้ปีไหลน้องนักแม่บอลลันจำปาอิ่มก่อนในตังสันกำแพงก็มากำลุนนี่เนาะได้ปะได้กินได้ตานด้วยกันนมโมทนาอันนี้เนาะสายบุญหลวงปู่เพิ่นให้คำธรรมะตะกี้จะมาเน้นออนรักนิมนต์ตอนนี้ก่อนนะครับแต่โยมต้องการปะน้องเจมานี่ก่อนเพิ่นตานครัวเรียบร้อยแล้วนิมนต์ตอนนี้เลยขอบคุณคณะทางศรัทธาจังเวียงป่าเป้าเนาะยินดีอ่านอะไรดูไข่แว่นตาเดินปั้นปลายหอมไม่เช้า ไปฟังปิก40 บาทเนาะเดี๋ยวด้วยเบอร์300มีไหมหมายแว่นตาเบอร์300มีไหมมา1 อัน
20 บาทเท่าไหร่ฮะเก็บหมดแล้วเอาไว้โอกาสหน้าเนาะโอกาสหน้าพี่น้องศรัทธาเดียวฮับปอนด้วยกันเตียนธรรมยัตตาขอบคุณทางคณะนักเรียนฮะนักเรียนจากโรงเรียนสงฆ์แขววิทยาคมก็เดี๋ยวนิมนต์สมณเณรเอาลักษ์ต่อดำกรรมครับก็ขออนุโมทนาขอบคุณศรัทธาญาติโยมคำว่าขอบคุณนั่นมันหาที่ประมาณบ่ได้ ขอบคุณที่ศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมกินร่วมทานในงานประเพณีประจำปีของวัดปากตังเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้อาตมาภาพในนามของนักจัดรายการเจ้าหน้าที่เสียบได้เลยศรัทธาญาติโยมหันหน้ามาทางเพศเนอะที่ประลำพิธีตอนนี้หลวงปู่ประธานใหญ่ หลวงปู่พร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมจากตังเมืองฝางโดยเวียงปะเป้าโดยหลายที่หลายแห่งที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นแฟนรายการกับหลวงปู่ได้ฟังรายการจากสถานีวิทยุแล้วก็หลวงปู่ประวารณาว่าจะเป็นเจ้าภาพห้องน้ำ1 ห้องนั่งรถมาด้วยกันอาตมาก็ว่าปู่ผมขอหอมด้วยจิมมือหอม คนลำปางเป็นว่าฮือหอมตัวก่อนเลยว่าหลวงปู่ฮือหอมเขาจะเดินเอาคนเดียวมาเดียวนี้กลายเป็นว่าหลวงปู่ได้2 กองเนอะไอของอาตมาภาพแหมกอง1ของหลวงปู่แหมกอง1ซึ่งก็เป็นตัวแทนของหมู่เฮาคลื่นสีขาวทุกคนนะบ่ได้หมายความว่ากาลำปางกาเวียงปะเป้ากาเมืองฝางแต่ว่าจากทุกที่ทุกแห่งคุณโยมกนกพิษชัยนาเนอะคุณโยมพี่น้องเมืองฝางเรียนเชิญคุณโยมกนกพิษชัยนาตัวพี่น้องบันหุยงูในเนอะคุณโยมกนกพิษนะจะรอเปิ่นกรรมเนอะไผ่จะต่อยอดตอนนี้ได้อยู่ 39,999 ขาดแหมหมื่นแม่จันเลื้อนใสต่อยอดโยมแม่จันเลื้อนใสเจริญปอนคุณโยมกนกพิษเนอะคุณโยมกนกพิษชัยนาเนาะพี่น้องเมืองฝางเอาหงตาลมาศรัทธาเอาผลไม้เอาส้มอย่างดีจากเมืองฝางมาเนอะศรัทธาหลวงปู่ให้หลวงปู่เป็นคนอู้กับศรัทธาตอนนี้หลวงปู่จะได้ถวายในนามตัวแทนของครอบครัวคลื่นสีขาวตึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าและก็ตึงศรัทธาญาติโยมเนาะญาติโยมเนอะตอนนี้เวลามันก็ว่างๆบ่ได้ไปเอี่ยวตั้งใดแต่ผู้ที่เพิ่นจะไปวัดม่อนฤาษีก็ดีไปวัดอย่างต่างๆนั่นจะไปแถมสกรรมนี่ก็ได้แต่ว่ามาแรงเบิดท็อปิกมานี่เนอะเขาจะได้มาสวดอิติปิโส108เวียนเทียนพระบรมสารีริกธาตุเจ้าเจดีย์ที่วัดปากทางเจริญแห่งนี้บัดนี้เขาอดปอนให้กรรมก่อนเนอะเอาปอนยอดตาลห้องน้ำห้องสุขาทันใจนะห้องปลดทุกข์ทันใจนะซึ่งตุลุงก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ขอเชิญช่วยกันให้กันหอมกลัวจะบอกกุ้มจะตายแต่ก็พอดีว่ามีพี่น้องญาติโยมตั้งเมืองฝางเพิ่งก็แม่จงดีเชื่อกันทาบอกว่าโอ้ตุลุงระยะนี้งานจกมันหนักล่ำไปทั้งใดก็ดีจกทั้งใดก็ดีใจจะรับคนเดียวแต่ก็ขอร่วมตัวตุลุงด้วยจะได้ก็ตุลุงก็ว่าโอ้เรื่องบุญเรื่องกุศลบ่ปิดกั้นมาเลยอันที่ประกาศว่าเวียงปะเป้าอันนั้นคือเขาตั้งเป็นหลักไว้บ่ได้เพราะในฐานะที่ว่าตุลุงก็รับไปกลัวว่ามันจะบ่กุ้มบ่ปอก็เลยประชาสัมพันธ์ไป
ตะวานี่คือเขาไปเบิกที่ธนาคารก็ได้ตามนั่นได้อยู่ที่เอามานี่อยู่25,000 บาทอยู่ในถุงยามนี่ก็มีหนึ่งทุลุงมันอีกเดี๋ยวเอาเปิดมาเม่มให้กันเนี่ยอันนี้แม่จินดามหาคำร่วมสร้างห้องน้ำ200 บาทอันไหนมันจะนั่นกะมาได้นะยังมีแหมอยู่นึกตีอันตีได้ตีอันตีในซองในถุงนั้นได้ต่อได้กำเดียวถ้าเขาถวายแล้วก็จะได้ให้เปิดนับพอให้กรรมการขอนับพอแล้วก็อันนี้แม่จิรพันธ์โมป้อถวายสร้างห้องน้ำปากทางเจริญ500 บาทนั่นแหละโอ้บานานรู้นี่ไผ่หอมกี้พลัมเหลือมห่มมาได้จกออกมาเดี๋ยวก่อนตั้งเอาปอนด้วยกันก่อนนึกเดี๋ยวถามพระครูไปจะมีธุระไปทางอื่นไปหูเอาตั้งนะโมพร้อมกันถวายเป็นกิจจาลักษณะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะว่าตัวเนอข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งจตุปัจจัยร่วมสมทบสร้างห้องน้ำห้องสุขาที่วัดว่าอย่างว่าปากทางเจริญเพื่อเป็นประโยชน์แด่ภิกษุสงฆ์และผู้สัญจรไปมาในทิศทั้งสี่เมื่อท่านพระคุณเจ้ารับแล้วโปรดนำจตุปัจจัยไปใช้จ่ายในการสร้างห้องน้ำห้องสุขาในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุเอาประเคนก่อนเด้อประเคนเรียบร้อยแล้วเอาปอยเอาปอนเนาะก็ขอถวายความเคารพหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าอาวาสวัดพระธาตุม่อนจอมพอท่านพระครูวัดเปมารามเมืองน้อยท่านสมชาติชาตะปัญโยพร้อมกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ตั้งกุศลและเจตนาร่วมกันสร้างห้องน้ำปลดทุกข์ทันใจโดยกลุ่มขึ้นสีขาวเวียงป่าเป้านครลำปางลำปูนเมืองฝางแล้วก็ญาติโยมทั่วทุกสารทิศก่อนที่จะฮับปอนนั่นก็ขอได้เท้าความเหี่ยสักเล็กน้อยก็คงจะเป็นการรบกวนเวลาของหลวงปู่และครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมห้องน้ำที่แปลงนี่ใช้เวลาแปลงอยู่1 เดือนพอดีกฐินวัดปากตังเจริญวันที่9 พฤศจิกายนทอดกฐินได้จำนวน 400,500 บาทแล้วก็วันที่9เวลาทอดกฐินตอนแรงก็ห้องช่างมาตกลงราคาแปลงห้องน้ำอยู่10 ห้อง
แล้วก็ช่างก็เอาราคาว่า400,000 บาทก็ตกลงช่างอยู่400,000 บาทก็เหลือเงินกฐินอยู่5,000ก็ตกลงแปลงวันที่10 พฤศจิกายนก็ตามกำหนด10 ธันวาต้องแล้วก็แล้วแต่ว่าแต่สลามาเนี่ยมาทำจนพอ3 ทุ่มก็สลามาแปลงแต่ว่าก็ยังบ่แล้วดีเตื้อมาซ้ำมาเจ้านี่แถมระบบน้ำมันบ่เข้าตีเข้าตางก็ท่านทั้งหลายตาลให้เป็นของสงฆ์สงฆ์ก็อนุญาตให้ศรัทธาได้ใจศรัทธาตาลให้พระเองก็บะล่ำได้ใจถ้าตาลตมาก็ห้องน้ำอาตมาก็มีในกุฏิก็มีที่ตาลนี่ก็คือเพื่อประโยชน์กับศรัทธาญาติโยมเขาทั้งหลายหลายท่านก็อาจจะมีความสงสัยว่ากฐินก็กุ้มแล้วรู้จะไปเป่าไปเอิ้นเจิญหรือเปิ่นมาหอมอย่างแถมญาติโยมข้างหลังยังมีหั่นแหม12 ห้องที่จะต้องปรับปรุงถ้าตั้งหน้ามันใหม่ตั้งหลังมันจะน้อยใจอินดูเปิ้นได้ของใหม่ลืมของเก่าเปิ้นละเฮาอย่ากะว่าอันก็จำเป็นจะต้องเอาปัจจัยที่ท่านทั้งหลายร่วมกันวันนี้ปรับปรุงตัวเก่าห้องเก่านะให้มันดูดีแถมน้อยเพื่อให้ญาติโยมมาใจปีหน้าก็มาพอเอาว่าปรับปรุงแต่ก็จะได้ใจร่วมกันห้องน้ำมีจำนวนน้อยนี่มันเป็นปัญหาสำหรับการจัดงานถ้าห้องน้ำมีนักมีหลายนี่มันก็เบาใจสบายใจคนที่มีตุกเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาก็ยิ้มให้หัวแลดเจตนาแถมอย่างหนึ่งก็หลังจากที่ทอดกฐินแล้วก็รวบรวมปัจจัยได้แหมสักน้อยก็จะเอาปรับปรุงห้องครัวที่หลังเจ้าแม่กวนอิมนี่ตั้งเมื่ออาตมามาอยู่นี่ใหม่ๆปี2548มาอยู่นี่ก็แปลงห้องครัวแล้วก็แปลงห้องน้ำกุฏิตัวเก่าย่ำแปลงกันเอาผมอาตมานี่นอนในศาลาที่ครูบาอาจารย์ฉันเพลแต่ยกันห้องกันศาลา ไว้1 ห้องแล้วก็แปลงห้องครัวประเด็นนี้มัน10 กว่าปีแล้วนะมันก็สุดโทรมไปแทบบ่ได้ใจเอาไว้เป็นที่เก็บครัวเป็นที่อย่างกองก็ไม่หั่นกองหลวงก็ไม่หั่นเก็บครัวเก็บถ้วยเก็บช้อนเก็บสปะที่หั่นน่ะตีตากผ้าก็มีเครื่องซักผ้าก็มีลาวตำราเก็บแผ่วเครื่องอบลำไยปุ่นโรงครัวอเนกประสงค์แท้ๆแล้วงานอิติปิโสนี่สักติดก็จะได้ลงมือโรงครัวแล้วก็ปรับปรุงห้องน้ำที่ยอดศรัทธาเฮาร่วมกันนี่อนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่เข้าอกเข้าใจในเจตนาก็ศรัทธาเฮาทั้งหลายตัวทุกคนทุกท่านได้ตั้งกุศลและเจตนาถ้าตานแล้วก็ปากันไปเจิมเห็นคำเนอะห้องน้ำนะพากันไปใช้ประโยชน์เลยเดี๋ยวปั่นปอนจบก็ปากันไปใจเลยได้ประโยชน์ได้ใจทันทีไม่ใช่ว่าเจิมละนะลาดเถียนี่ไปเจิมละหั่นเป็นบาปเป็นกรรมถ้าไผ่ใครได้บุญนะตานแล้วไปล้างเนอะได้บุญแต่ผิวพรรณผ่องใสร่างกายแข็งแรงยิ่งเขาไปเจอสมบัติเลยเขาต้องล้างทันทีไผ่ปะสมบัติเนี่ยได้บุญนักเด้อแต่เดี๋ยวเอาปอนแล้วไปแยงพอแล้วก็ไปล้างโดยเฉพาะคนที่จะนอนนี่นะไปนอนนี่ล้าง2 เวลาเดี๋ยว
เอาไปล้างแมลงบึกกับไปล้างแถมล้างมันได้ประโยชน์บ่อยๆเนาะเอาละก็จะได้ปั่นปอนคือทุกท่านทุกคนณโอกาสบัดนี้เอวังโหตุเดลาอาจะในวันนี้ก็เป็นวันดีหมายมีหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นประธานพร้อมกับคณะสงฆ์และศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจุผู้จุคนตั้งกุศลและเจตนาบริจาคทานสร้างห้องน้ำปลดทุกข์ไว้วัดปักตังเจริญที่นี่กรรมภาธนาของสมณศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยประกาศฉันใดก็ขอให้สมดังกรรมภาธนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ท่านทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคภัยเหมือนกันกู้โกนกู้ตันมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลไปด้วยความสุขจงตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูรณ์คือมรรคผลและพระนิพพานเหมือนกันทุกคนทุกท่านยะทาวะลิวะหาปุลาปลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังบดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามณิโชติละโสยถาสัพปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทานาสิลิสะนิจจังวุฒาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังกรรมการเนอะสาธุแล้วเก็บ เอาไปจ้อมกันไปเปาะกันหมดเนอะวันนี้ในบาตรติสทาญาติโยมถวายส่วนตัวถวายก้าน้ำมันถวายก้าอย่างมาเนอะอาตมาขออนุญาตนำถวายหมดเลยเนาะที่อยู่ในบาตรที่บิณฑบาตมาทั้งหมดเนอะขอเอาถวายกับครูบาอาจารย์หมดเลยศรัทธาญาติโยมกรรมการเนอะกรรมการอยู่ทั้งปุ้นมาเก็บเอาเลยกรรมการเอาไปนับไปอย่างให้ท่านอาจารย์ได้หูยอดเนาะพวกกรรมการอยู่ปุ้นก็ยกไปอีกป่ะยกไปแจ้งยอดให้อาจารย์จิมเนอะแจ้งยอดมาให้อาจารย์เรียบร้อยเนาะศรัทธาญาติโยมตังปุ้นตุลุงอยู่ปุ้นก็ไม่ตังปุ้นเอาเลยเนอะตอนนี้ก็ตั้งหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินพร้อมด้วยอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยคณะศรัทธาได้ตานนะเนาะธรรมยัตตาห้องน้ำห้องสุขาไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ทำต้นนี่กำลังไปนี่ มีอย่างก็มาตานได้นะโยมเด้อปัจจัยเลือกลากันด้วยนะศรัทธาแต่นี่หลวงปู่ว่าไปแอวที่ไหนก็ไปแล้วปิกมาที่นี่มันกรรมไม่นะ ต้องขอขอบคุณนะพี่น้องบ้านไก่ได้มาร่วมทำบุญกันอีดูละอ่อนทำมือถือตกหล่นเห็นไหมนะมือถือกาอย่างก็กาวันโวลีโวเนาะวีโวY17ดูก็มานั่งให้อยู่เนี่ยอีกละ ไปเก็บได้เอามาส่งกันเด้ออีดูแต่เพราะว่าถ้ามันได้ก็ให้แม่ซื้อทำไมนะ แต่ถ้าไปเก็บได้ก็เอามาแล้วตะกี้ก็กุญแจรถของโยมสมพรรัตนังแถมถ้าได้แล้วก็เนาะไปบ้านนี้ไปบ้านได้ออกแต่พี่น้องจากลำปาง
กำเดียวก็จะไปแอววัดม่อนฤาษีวัดม่อนห้วยแก้ววัดพระธาตุดอยน้อยนะก็เดี๋ยวก็ปิกมาที่เก่าเนอะบุตรเขาจะมานอนนี่อยู่นะเพราะว่าวันผู้เขาจะไปอันสาเข้าแต่ตักบาตรที่วัดม่อนฤาษีเป็นเจ้าแรกผู้นี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยคันนาขึ้นสีขาวได้เป็นเจ้าภาพพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแต่วันพรุ่งนะแล้วก็วันนี้เพิ่นจะมาสวดอิติปิโส108 จบกันที่ติดแวดธาตุเนี่ยเด้อจะปล่อยว่าวไฟแถม108 แก่นเด้อจะปล่อยว่าวไฟแถมแม่ครูธนวันมีลูกศิษย์เอามาฟ้อนแถมเด้อไผ่มีไอ้มาโชพ่อทอนเนี่ยพ่อทอนว่าจะฟ้อนดาบไม่ยามาดอกพ่อทอนพ่อกิ่งมาตบแบบผาบก็ได้วะฟ้อนดาบก็ดีทีมงานของวัดฝ่ายเห็นในวันพูกกันในดอกตุปีทางตุปีหนุ่มว่านะจะอพยพเคลื่อนย้ายไปที่วัดม่อนฤาษีทีมงานวัดฝ่ายเห็นเนาะถ่ายทอดทั้งภาพทั้งเสียงให้พี่น้องได้ชมได้พอได้ฟังกันทางบ้านทางจองพี่น้องเมืองลี่เนาะปดมเขานี่ปิกตะก้าแม่อำพรก็แม่อำพันก็พี่น้องบันไว้พี่น้องบันไว้ก็มากันหลายนี่พี่น้องบันไว้ปูนตำบลมะกอกอำเภอป่าซางเนี่ยปดมเขาเนี่ยกินต้านที่ไหนก็มาถึงหมดอยู่เมืองลี่เมืองลี่ก็ปุ่นตังบ้านนั้นเนี่ยนะบ้านแม่โบเขียวเขาต้องขอบคุณทางคณะพระสงฆ์เฮาปุ้นทางท่านพระครูบวรตัวเนอร์ท่านเจ้าคณะตำบลที่เปิ้นได้เข้ามาร่วมในการมีงานทุกครั้งคราก็บรรละบลืมเดี๋ยวท่านอาจารย์มหาจันนำทีมไปเนาะไปหลายวัดต่อมาติดใจว่าเพลงของน้องน้องเจ้าขุนมูลนายเพราะว่ามีอัลบั้มมีเทปมีซีดีก็ไอ้นะอันนี้เป็นของสดนะเป็นของสดพี่น้องศรัทธาจากลำปางหนาจะได้ขึ้นรถตู้และจะท่านมหาจะนำเที่ยวจะไปแอวไหลวัดอยู่เนาะแต่ที่นี่ก็กรรมการเขาจะไปละเนอะตัวพี่ต้อมก่อนนี่ไม่เนี่ยตัวลุงก็ดื่มไปไหนเด้อว่าจะมาแอววัดตัวแต่ย่ำปิกวัดเด้อว่าจะไปไหว้พระธาตุแม่อำพัญญาณตาลร่วมทำบุญเลยเนาะก็พ่นมีหั่นอะไรกี้มาคือเพิ่นเอาจอมนี่เลยก็ได้เนาะเนี่ยแม่อำพัญญาณตาลบั่นหวายเด้อโฮมทำบุญแถม100 บาทอันนี้เอาฝากตุลุงจอมหีบเลยนี่อันนี้เพิ่นนั้นหอมที่วัดปากตั้งเจริญเนาะยินดีเด้อเพิ่นมีปล่อยโลงให้บั่นหวายจะไปหอมโคเกินฮะเพิ่นแปลงโฮงแมสลาเนาะดีกะจังวันจะไปเอวหาตุปีตุปีนาลินต่างงานอาจารย์มหาล้อกำเด้ออาจารย์มหาก็จะไปนำทีมไปตุลุงก็อยู่ที่นี่ก่อนนะมันเย็นแล้วนี่จากนั้นก็คณะศรัทธาพี่น้องถ้าแบบฟังแบบฟ้าดังใดก็ต้องไปแม่จันก็ไปฟังไปไหนเด้อโยมพนิตาเขาเดียวเพิ่นจะฟ้อนกันอยู่แม่ทองคำก็ไปฟังปิกเตื้อต่างงานจะไปล่าหัวกันเด้อก็เดียวเพิ่นจะมาสมทบตอนเมื่อคืนบุญสำนักนะแต่จะมาปล่อยว่าวกันเนาะปล่อยว่าวฟืนว่าวไฟกันยินดีศรัทธาพี่น้องต่างแม่แจ่มแถมพี่น้องต่างเมืองลี่มาแต่2-3 คนประดมเขานะแม่อำพรเขาทรงกระแสเสียงประตามเมืองลี่ตัวนั้นเพิ่นถ่ายทอดโดยเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธา
ญาติโยมที่ร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วแต่ก็ต้องขออนุโมทนาถ้าหากว่ามีโฮงทานตอนแรงด้วยเนอะญาติโยมโฮงทานตอนเย็นตอนแรงก็มีอยู่ฮะกุญแจรถตกเนอะกุญแจมือถือน้องใช่ไหมไม่เกี่ยวกันเนาะกุญแจรถยนต์เนอะตัวอันนี้มันมีรีโมทคอนโทรลเลยนะรถฮอนด้ารถเก่งแค่เนี่ยเนาะมันจะมีกุญแจเนอะกุญแจรถฮอนด้ารุ่นยามูนาเนี่ย ถ้าไปเป็นงานของไปผู้ใดแต่กองมาฮับที่กองอำนวยการนี่เด้อมาฮับที่กองอำนวยการนี่นะสำหรับกุญแจรถฮอนด้าเด้อถ้าเป็นของไปก็มาเอาได้มาฮับเอาได้เนอะเดี๋ยวฝากไว้ที่คณะกรรมการนะพร้อมกันนั้นก็ต้องขอบคุณทางทีมงานของกูแดงมิวสิกตัวนะกูแดงมิวสิกโดยตุปีต้อมเขาไออีทเขาบริการเครื่องเสียงดังฟังชัดในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการแจ้งสุทธิจิตโตได้เอาเครื่องเสียงมาบริการทั้งหมดตะวาไปแล้วเนาะไม่มีนี่ตัวเดียวนะอีทนะฮัลโหลนี่ตั้งได้ฮัลโหลฮะคารวะครับอันนี้โอ้ตัวเป็นหนึ่งกะครับตัวเป็นหนึ่งนี่อยู่วัดปทุมสลารามตัวเป็นมีหน่อยมาดิอยู่พี่กับวัดปักตางเจริญไปนะเดี๋ยวครูบาเอาหน่อยเดี๋ยวครูบาก็ยังพร้อมเด้อ คือส่งเสียงนะมันออนไลน์แบบมองพูดดูแถวจังพวกแถวเวียงป่าเป้าลำปางเดี๋ยวเพิ่นโทรก่อนตอนนี้พ่อจานเขายังไปไหนเตื้ออยู่ด้วยกันนี่กันเด้อเราประกาศให้น้องกำเนาะมันได้ยังไงล่ะมันนั่งหน้ามนซอกตอกเนี่ยรีโว่วีโว่เนาะมือถือเพิ่นตกหายมันนั่งให้ที่พี่หนานจิตอาสาเนี่ยถ้าไปเก็บได้ก็มาส่งให้กำก็จะไปลืมเนื้อค่ำคืนนี้ตัวเมื่อแรงบึดเนาะเราก็มาจุมาหอมมารวมพระสงฆ์เป็น200ป่าย300เปิ้นจะมาสวดธรรมจักรปวัตนสูตรโดยการนำของท่านพระครูสมเมธธรรมเสวีนี่ทีมงานของพี่น้องตังเวียงป่าเป้าเนาะแม่จิรพันธ์เขาพดประดายแม่ไปแอวเนาะขึ้นดอยแหละเจิญได้ไปไหว้พระธาตุทางทีมงานของแม่จิรพันธ์กับแม่สีดาเขาโหหลายพี่น้องตังเวียงป่าเป้าพี่น้องตังลำปางแม่อำพรขอตังเมืองลีประดมก่อนนี่เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเดินทางก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเดี๋ยวพี่น้องบ้านเขาก็อยู่นี่เขาจะได้จัดระเบียบเก้าอี้ทำไมจะได้เรียงเก้าอี้ทำไมขอบคุณขอบคุณนักเรียนรอดอทุกท่านทุกนายโดยเนรอดอวันนี้มีผลช่วยงานแต๊ะแจกปฏิทินของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วผู้เลี้ยงขจรเก่าเปิ้นออกปฏิทินนะปฏิทินปี67นี่แจกหมดเอามา1,000 ฉบับครับบ้าน1,000 ฉบับเสี่ยงลึงหางทุลุงยังวิทย์ตายอยู่นะครูบาเอาไอ้น้อยยังไปด้วย
พี่น้องศรัทธาญาติโยมค่ำคืนนี้นะมันจับยากอยากกำไหมปุ๊บเขารู้เลยไอเดชานี่วันติอยู่ที่ไหนมานี่กำเข้าใจครับรถไปอ่ะโอ้ยกลับไม่ตัวเดียวผ่อนแวดวัดปากทางเจริญนี่ก็วันนี้ได้มาร่วมงานสวดอิติปิโส108เนาะประจำปีของวัดปากทางเจริญวันนี้เป็นปีที่14เนอะปีที่14ละค่ำคืนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมที่อาจจะได้อยู่ร่วมกันสวดก็ได้พักผ่อนหย่อนใจกันก่อนเนอะอาตมาภาพครูบา40,000ก็มาร่วมปีนี้ได้มานอนตัววันพรุ่งนี้ก็จะไปใส่บาตรพระสงฆ์ตีวัดม่อนฤาษีใส่บาตรเจ้าเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะได้เดินทางกลับกันวันนี้ก็มากมายหลายที่สถานที่มาร่วมงานบุญวันนี้ขอบคุณโมทนามายังโรงทานทุกโรงทานว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนฝางลำปางเวียงกว่าเป้าได้ลงทานมาร่วมกันในวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุอันบุญตานการกุศลทำไปเตอะบะเสียหลายจักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแรงล่าอมตะมหานิลปานสุขเบิกบานอยู่ในโลกมนุษย์เนอะอย่างเจ้าก็อนุโมทนาสาธุเนอะน้องหนูนักเรียนดอทุกท่านทุกคนน้องหนูขอให้อยู่อายุมั่นขวัญยืนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้เป็นเจ้าคนในคนวันหน้าเนิดจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลางได้บุญจากแรงกายแรงใจจากนักเรียนรอดออันนี้ก็ได้มาช่วยนี่เข้าแถวถ่ายรูปกันที่หน้าพระธาตุอนุโมทนาสาธุไปน้ำชากาแฟทุกท่านเนอะวันนี้เปิดเดินเสิร์ฟใครเป็นเศรษฐีก็ตามน้ำเนาะแว่นบีมธรรมทานครูบามีผมก็อนุโมทนาตอนนี้สถานที่วัดประทางเจริญนี่ก็ค่อนข้างจะบางตาไปละแต่แหมบึ้ดเมื่อคืนเพิ่งก็จะมีการสวดอิติปิโส108จบซึ่งเป็นหัวใจพระพุทธเจ้าคณะเมืองฝางไปหน้ากุฏิกำเนิดคณะเมืองฝางไปหน้ากุฏิกรรมพระอาจารย์บรรยงก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกญาติโยมที่มาจากเมืองฝางเนาะเจนาร้านนาพันธ์ก็เชิญไปรวมกันที่หน้ากุฏิกำเนิดตอนนี้นักเรียนรอดอก็ถ่ายรูปกันที่หน้าพระธาตุอนุโมทนาบุญกับน้องหนูเนอะลูกๆหลานทุกท่านทุกคนวันนี้ก็ค่ำคืนเฮามาแผ่กระแสจิตมาอธิษฐานบุญด้วยกันแหมรอบนึงการสวดมนต์นั้นเตวุฒิเตียวดานี่เพิ่นหันแล้วเพิ่นสรรเสริญเพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นสรรเสริญเนอะค่ำคืนนี้ติวัดปากทางเจริญปีนี้ปี14ละครั้งที่14ก็อนุโมทนาบุญตาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองตอนนี้ได้ยินเสียงก็แต่เจ้าคงจะได้อนุโมทนาบุญไปละลาติลืมมาได้ก็ขอบคุณโมทนากับเจ้าภาพที่ถวายปัจจัยสัตว์ประสงค์ดิในพิธีเนอะมากหน้าหลายตาหลายผู้หลายท่านตอนนี้บางท่านก็ได้ไปที่ผู้ถาวรบ่อนฤาษีวันพรุ่งนี้เขาก็จะไปรวมกันใส่บาตรพระสงฆ์ทั้งนั้น300 กว่าลูกเนาะอนุโมทนาบุญขอบคุณศรัทธาญาติโยมพ่อบ้านแม่เฮือนที่มาช่วยกันเก็บขยะเก็บอย่างเนอะอนุโมทนาลงทานน้ำแข็งใสไอ้วันนะปัญญาศรีไอ้มาขี้โก้อีกไงใครหูปวดเขียนวันนี้เขาก็อ่านตามนี้เนอะปวดเขียนเนี่ยอ่านเขาอ่านตามอ่านได้ว่าแค่อ่านสุดเหมาะก็อนุโมทนาเนอะแล้วก็วันนี้เขาได้ฟังเพลงจากน้องขุนเนาะซึ่งพิการทางแขนตั้งแต่กำเนิดก็เป็นรอนที่ฮักดีไฟดีอยู่ที่วังเหนือลำปางก็มาร่วมงานตัว
อนุโมทนาไปยังก็ออกไม่เอาศรัทธาโอ้หลายผู้หลายท่านโอ้วันนี้ถ้าอย่าโอ้วันนี้ก็จบเลยเนาะเพราะว่าหลายตีหลายต่างใครอยากดื่มน้ำกินน้ำก็เจิญตามอัธยาศัยเนอะพี่น้องต่างเพียงเอาเป้าบางผู้บางท่านเปิดกับปิกกันก็มีนอนก็มีแต่ทุกท่านนี้บางท่านนี้บนมาประจำทุกปีหรอมานอนกันทุกปีเนี่ยแต่มาผ่านนี่ปีแรกเนอะว่าปีก่อนที่ผ่านมานั้นบอกเขาจะว่างปีนี้ว่างเลยตั้งใจมานอนเอาศรัทธามานอนมาสวดโยโกห้องตัวตอนนี้ก็ออนแอร์ไปตั้งฝ่ายหินเนอะขอบคุณสถานีวิทยุฝ่ายหินมชที่ได้ออกประกาศทางวิทยุซึ่งญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกันบุญวันนี้นะบุญก็ได้ไส้ก็ติ๋มอาหารก็สัพยะโอ้มากมายหลายอย่างก็เป็นตีนาบุญของศรัทธาญาติโยมขึ้นสีขาวของเฮาที่ได้มาร่วมกิจกรรมกันทุกครั้งทุกคราวบอกว่าจะเป็นบ้านออกเหนือตกใต้ไปกันทุกที่ทุกทางไปกันทุกที่ทุกทางหลังจากการละทานผ่านไปแล้วคือกฐินสลากต้นเงินก็จะมีงานประจำปีจะอีฉะนั้นพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านถ้าท่านได้มีโอกาสได้มาสักครั้งก็จะดีแต่ท่านได้มาได้ก็อนุโมทนาสาธุอยู่ทางบ้านทางจองเนาะสาธุไปว่าดีแล้วสิ่งที่เราคิดดีทำดีมันก็จะเป็นสิ่งดีกับเราอนุโมทนาไปยังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความสะดวกตัวเนื้อตีออกตั้งแต่ปากทางเข้ามานี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนักเรียนรอดอทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งก็ขอบคุณโมทนาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่รับฟังอยู่ตอนนี้ท่านใดบุตรมีใจจะมาสวดอิติปิโส108จบนี่ตีวัดประธานเจริญนี่ก็เจริญพรเนอะคืนนี้เขาจะมากันเข้าดาวก่อนเพราะว่าเข้าดาวลวงหน้าเนาะวันนี้เดือนธันวาแล้วหรอเดือนสิ้นปีละประธานเจริญก็จะเข้าดาวคำก่อนก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเนอะส่วนอิติปิโสหัวใจพระเจ้าเนี่ยโอ้ความสุขความเจริญแล้วก็ค่ำคืนนี้ยังมีการปล่อยว่าวไฟเนอะหรือว่าโคมไฟศรัทธาญาติโยม108 แก่น108 แก่นบนหัวคือนำไปปล่อยในรั้วเจดีย์ก็คือรั้วพระธาตุนี่แหละ108 แก่นเนอะท่านใดมีเจตนาจะบูชาลูกละ100 บาทก็พร้อมลูกเล่นเนาะเขาก็บูชาอย่างบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีที่อยู่บนสวงสวรรค์อันนี้ก็เป็นบนห้องว่าวไฟหรือว่าโคมไฟนั่นแหละเนาะจำนวน108 แก่นเนอะ108 แก่นก็มาติดต่อสอบถามที่คณะกรรมการกองอำนวยการดีๆได้เด้อเพราะว่าบุตรนี่ศูนย์อ่านกันคนหนึ่งก็จะเอาคนหนึ่งก็จะเอาได้เขาต้องมาบูชาจองก่อนบูชาจองก่อนเสร็จแล้วก็ให้มาบุตรพิธีอันควรแล้วคนก็จะเชิญเขาตั้งหลายเนี่ยไปปล่อยกันที่ภายในรั้วพระธาตุเจดีย์เนี่ยของวัดปากทางเจริญเนาะก็แจ้งศรัทธาญาติโยมพี่น้องเขาในส่วนของการได้ทำบุญแล้วก็ถึงใจตั้งมั่นเนาะอย่างพระเกศแก้วจุฬามณีเนี่ยข้าประจำเกิดไขก็บูชาบนสวงสวรรค์เนาะจันดาวดึงมุ่นอันนี้ก็แจ้งพี่น้องศรัทธาญาติโยมเขาตั้งทั้งหลายอาจารย์ตุงดอยไปไหนฮะมาละเขาอยู่นี่คนเดียวเนอะ มีใครสักคนนะกำมาอยู่คนเดียวนี่ก็ญาติโยมที่มาจากเมืองฝางถ้าไปพร้อมกันก็เชิญปุ้นเนอะตีหน้ากุฏิเนอะวันนี้ต่างม่อนวฤาษีก็ตัดเตรียมพระสงฆ์ของข้าเจ้าที่มาเข้าปริวาสกรรมวันพรุ่งนี้เช้าก็จะได้ไปร่วมกันทำบุญตักบาตรทำบุญตักบาตรที่ม่อนฤาษีเนาะพระสงฆ์มาจากทุกสารทิศเนาะมาร่วมเข้าปริวาสกรรมกันเนาะเพราะเขาว่าบ้านเขาว่ากรรมหลวงเข้ากรรมหลวงภาษากลางเขาว่าปริวาสกรรมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนอะพระสงฆ์องค์เจ้าองค์ใดที่ได้เข้าปริวาสนี่ก็จะถือว่าชำระศีลอันบริสุทธิ์อย่างยิ่งในการเข้าปริวาสกรรมมาบอกปาริสุทธิศีลที่สะอาดใสสดเนาะบางครั้งมันก็จะแต่ต้องอาบัตินิดๆหน่อยก็บอกเป็นหยัง
นะก็อนุโมทนาน้องหนูเนอะเอารถพ่วงได้มาขนโต๊ะขนหยังอนุโมทนาในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการพี่น้องทางบ้านเขาก็ช่วยกันดูแลเนอะถุงขยะถุงยางต่างๆนะวันนี้วัดปากทางเจริญนี่เต็นได้เป็นหูกี่10 หลังเนาะนะการพิธีกรรมนะภาคเจ้าก็เสร็จไปแล้วนะภาคกลางคืนเขาก็จะได้มาร่วมสวดโยโกห้องกันแหมนะที่วัดปากทางเจริญที่นี่เนาะเจ้าหน้าที่ถ้าอย่างไรก็เปิดเพลงไว้ก่อนก็ได้เนอะนะเปิดเพลงไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะขอตัวไปทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งเปิดเพลงออกทางสถานีก่อนก็ได้ครับนะ